ตัวปาตุงอาน้ำก็อุณาในคอมนี่นะเจียงนะตัวนี้นะตัวปาหอยนาอีพอขักบังลุงซิมเตียงไงสุนีนะตัวปาหอยนาลุงดำก็คอมง่ายดีเฮียงมาสเปนเป็นนี่นะไปที่นาอีตุนที่นาเดียงมุนตั้มปีเลยตุงเป็นซามะมาเนะเนสวิลซองอาซามะมาฮีนะตัวกรมการละกะตัวปานอเบียกบุกปีซับปัดเล่ของไอ้ที่ยัยไปมั่วเลยตุงเป็นไตตั้มปีพละกะตัวเต็งละกังกายคอมนะฮิตหลายมุนสนะตัวปานอามาเบียกบุกสวงส่วนสักเทจีเป็นลำดังมาฮีตามนะตัวปานตัวดำก็ดีเฮียงตัวนี้หลายมุนสนะเอเตโตขบังใจยังผัดองคอมโลฮีสังกัมปัสสุดโนซงเมมพิสปานินังตุ้งเทมันคุปยะตามวงง่ายดีนี่สุนโนอเมลงหอยเซมมอกจานนี้บางส่งหุ่นสังเสียเจนะทากิงะมาฮีตัวปานัตปาทุปังเปียสังยาตาเห็นนักยาเตนนะฮูปีเดียวลมนะไม้ไตนันก็ยังไม้ไตสักเวอนะจิสินวาลมน้อมก็ไล่ใส่อาเมนอาเมนอาเมนลายเสียงโทมุนขัดสิมนี่ตัวป้าหอยนาสินุนละหอยฮีจีนเทยุนอามาอาเบลมีเตมิลุงดำมาฮีตัวบันตุปังเปียสักตายมังเป้านะ Oh taste and see that the Lord is good มังเป้าอินจิสินดีนี่มั้ง Oh taste and see จิสินว่าเล็บปีนาโต Oh taste and see that the Lord is good that the Lord is good นั่นสิล่ะเป็นมังเป้าเป็นเป้าเขาเป้าที่ตายมั้งเขาเป้าเขาละไม่เขาเป้าเตะหินวนลอยนะมังเป้าเป็นเขาเป้าที่ตายจังตัวของตรงนี้ที่กูเลยมั้ง Oh taste and see that the Lord is good Amen Hallelujah กิสไตสักเบียนดิ่งเงินมั้งอีกกิลปีตัวเปล่าดิ่งไงมั้งอุ่นสักเบียนแล้วเช่นอาตานปีเสี้ยวมังเป้าเป็นมั้งอุ่นเบียนแล้วตันปีเสี้ยว Oh taste and see that the Lord is good ข้าพเจ้าดีนี่ Oh taste and see that the Lord is good นั่นสิล่ะข้าพเจ้าดีนี่ลุงเสียขัดเวลา Oh taste and see that the Lord is good นุ่งอาบังมานี่นะอัดรามาวะมังเป้าเป่าเสียเสียนเกี่ยบังน่าเสียสลวกไอ้เว้ยฮาเลลูยามังเป้าเสียมดินตัวปันทุบังไปตาเห็นอีเด็กมินาลุงดำกูนั่นเองง่ายที่นี่ตัวปันตุงะกิสวกแค่น่ะอีลุงดำซาปุลักเสียสวยที่นี่อีกยาเตมังมิลดีเฮียงอีมายาเตมังมิลพนนี่อีนุ่งอาเตมังมิลพนนี่ละตัวปันมีส่วนดีเฮียงฮาเลลูยาอาเมน Oh thank you Lord thank you Lord thank you Jesus ลุงดำมาซิวมอตัวป่า Oh hallelujah amen hallelujah amen ตัวป่าเฮร์กันได้โฟไลชันได้โฟอีกันสาย Oh hallelujah amen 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 Oh ตัวป่านังมันหอย Thank you Jesus thank you Jesus เซซูนังมาตัวลุงดำนังปัวกุ้งไอตัวป่านังมาตัวลุงดำนักเข้มปงปัวกุ้งไอพัดทิ้งอาคิลอมนังมันฮีบาทอยทิ้งอาคิลอมนังมันฮีโอ้หอยเข้มเปลโตอาคิลอมนังมันฮีอ่ะหอยเข้มเปลบุลปีนังมันฮี Praise the Lord Amen Amen อากิสมินะโอ้อิสยาเตตุกากอลกัมปนาปิวายคอมปิซิมดิ้งอิสยาเตงาเตลำกาลังไปตาฮีจานีนะตุยิงสังของอินะเฟซบุ๊กไอเจียงอินะไทยไปยงตุงตาฮีตุไลตักวันเลงตัวอมดิ้งฮีตุนิตักในกัวโปลินะเอเลยงตุงดิจิเกลนักกินฮีมันนะตัวป้าอินะโอ้นวมตะกินะเนสวิลงตุนนาดิ้งอินะทุงอินะในดียังซิงเจียงอินะจงซิงจังซิงสังอินะเอเลปันินะเนสวิลงดิ้งแค่ดิ้งเนสวิลเป็นนิตักในดีลังตุงดิมันนะเสียเตนวมตะกินังตุนยันนาดิ้งอินะทุงเอสักคอมดียังทุงเอนี่ฮาเลลูยาเมนตัวป้าเปเซียนโอ้ตัวป้าโกกัมปานินะกำลังปีเบกปานินะตัวป้าไปกับเสียเตวดีสานลงเปียกสักมันนน้องกงโกหิโตปาโอ้นักข้าเมย์เตโตปาองโตกวางกินลาองกวางสักินลาโอ้นักซาเดนาจิเลซาเดนาเดงกังกุงสักินลานักมาเดนาโตปากิบุลปุ่งยานาเดงินะบ้านตัวนี้นาจินมาบังงินะเลยตุงหิกันุนตังนาเตวังตุงองตานันเดนากิจิงสักินโมโตปาเสียเตโตปาโอ้บ้านเลงกวนตัวทุบังเปียสักินบ้านเลงตัวทุบังเปียสักินลาเอเลนวมตะกันตุงเทนะเนสฟิลจงสิงจังนะโอ้นวมตังตุงเทนะทุบังเปียสังยาไลตายินPraise the Lord, Amen. Hallelujah, Hallelujah. Aki somina, ipi waya kompi nilini tuang pai ding nili nipi khawang nilini ni takina zin ki tung sia sia dinga to lai mun sana biak biak na nai sagia ompa ding hi manina
tua thungen na nei di hiang nili ninga sani ni pi dong om to sia sia dingi hom pia lungul te song pai sia sia dinga ha revival lian pi to ban ngom sang na ding ina sun ten tan tu bang pia sang na ding nita ki khop te to pan sa thau nil sakina hilai mun sana khang ki buak sia sia na ding kha me kwang kwan sia sia na ding ina thungen na to na kia pin thungen na to ma pang khom ni thungen sia sia lai ni hallelujah amen hallelujah to pa oh hallelujah amen amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, oh hallelujah, amen. Thank you Jesus topa, hallelujah sa Isuo. Tunin na topa ng mahangin na topa, itsang atong hiyo nga topa, nalian ping sem sa kinla, o topa ikompiso nga topa, miya lunggol tampidak tayong puak kinla, sakpan kang panong kay komin la topa, hihangin na topa, nagama akikek akisay, sakniding na tupang piyak sang yalay tayin, atom na tunin na service nga, na hunte mok bay loading ihunte mok bay loading ina topa kamal te topa hoy na to achia ki ding ina mazwan ngia ding ina kiap di hiang hun pi ding hun jang di te sung ina hunuk ding tele atom tom la sak na le atom tom te topa nom pi nya na ding ina thungen na to mabang khom lai di hiang hallelujah amen topa basian tuni oh hi hunte sunga topa ka hunte amok be yung sakil la topa oh hun pi te tubang bias sakin hunuk di te tubang bias sangya din la topa hallelujah topa nang mahoy na o tong diain la ang court sakin la topa nang masunganom sang nateng luang sakmiat tayin hallelujah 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 topa in ate kip takang len deni hallelujah haksan na sakle khang ipay lai takina topan kip takina ida hunchiang inuam hunchiang ina topan akutte ong san khia ina ong len den hi amen. Kada chang nong lung dam sa kiki kasum chang nong mai tai sa kiki asapin ka tua hun chang zong hoi na to nong zo pi hi lei tung bu bin ke hong tel khia song ke hong tel khia ngei lo ka to pa buk thei nang ling lak swang lak pa kip takin ke nong le bit takin nong ke Dain kapin sumin bualeo sing te bulban kakiat jang hina ku to kay nong tom hi alawai thao tang sung le yang te in ki hong nai hun cha na ku sunga nong hum bi ti Cả cha nong lung dam sa kiki cả sum cha nong mai tai sa kiki asepen cả tua hun chan zo hồi na to nong zo pi cùng bu bin cây hồn tel cha zo cây ong tel cha ngei lâu cả tàu pa bu thấy nang ling lạc xoang lạc pa bị ta kín cây nong lên takin nong ke oh thank you Jesus dain kapin sumin kwala sikte bulbang kakecha inakuto kay nong tom hi alawai thao tang sung le yang te alawai thao tang sung le yang te in cây hong nai hun cha naku sunga nong hum bi ti kada chang nong lung dam sakiki kasum chang nong mai tai sakiki asape ka tua hun chang zo
là to nông gió vì hey để cùng bước in cây hồn theo kéo gió để bé cha nghe lời cất tôm bà đi là xoang rác bà ta kỳ nông lên cắt cắt cha nông lung đàn sakiki cả sung cha nông mai tai sakiki sẽ bên cả tua hương trắng gió hồi nào có để cùng bước in cây hồng theo cha gió cây hồng theo cha nghe lời cả tô bà oh hallelujah hallelujah kita kin cây nông cả tha cha nông lung đàn sakiki cả sung cha nông mai tai to nông lên lấy thứ bước in cây hồng theo cha gió cây hồng theo cha nghe lời cất tô bà pitakin nông kê tô bà lung ai diang sangam te tô bà ina ite pitakan ken ida huncang ina song amahi inuang huncang song mahi tô ba hoi na ite tunga tô ba long tung sak na sunin sa ni nong kimahi sunin sa ni na ama long ching lo hi ke haksan na tam ti ki tuak ni ko me na tô ba hoi na phok ni hallelujah praise the Lord dayin kapin sumin gwalel sing te bulbang kat ina ko to ina ku to cây nông con hi Allah quay thâu tăng sum lê yam te in cây ông này cha na ku su nga nông hương đi chi cả tha cha nông lương đàn sakiki oh praise the Lord bên đã qua hút trang gió hồi ta có nông gió đi bước những cây hồng theo cha gió cây hồng theo cha nghe lời cất tô bà cất cha nông lương đàn sakiki amen praise the Lord ôi na thố lấy thứ để cùng bước in cây hồng theo cha gió cây hồng theo cha nghe lời cất tô bà na linh lạc xoang lạc bà kita ki kata cha nông lung đàn sakiki praise the Lord bên cả tua hương trắng gió mình ta có nông lên lấy thứ bước in cây hồng theo cha gió cây hồng theo cha nghe lời cất tô bà cuộc chơi nắng liên lạc xoang lạc bà kita kin cây nông lên kita kin nông kê cuộc chơi nắng liên lạc xoang lạc bà takin cây nông kê bị takin nông kê hút bên nào tôi quay phải giờ ni hallelujah praise the Lord hallelujah hallelujah praise the Lord ô tô pa Giêsu cây lung xin hút bên giờ ni hallelujah đang ai ông làm maya ông làm gì sẽ win tô pan chụp bằng bên đi ô tô pa Giêsu cây lung xin kaunani son di kason non nai đừng tu đi Giêsu xin đôi để ta đang ôm lâu hồn tư nỗi
Giêsu into my life. Giêsu help can say Lord, oh can say Lord, help can say Lord, can say Lord, can say my Lord, oh Giêsu in Lord, help can say Lord, help can say Lord, help can say Lord, can say Lord, oh can say Lord, can say Lord, to die for life. Hey, take the joy, hey, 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 oh, can say Lord, can say Lord, to die for life. Hey, can say Lord, can say, hey, can say Lord, oh, hey, hey, take, oh, no, can say die for life. Can say Lord, can say, oh, hey, oh, hey, oh, hey, hey,
Amen, amen, amen.
mày cần ai vẫn say long mày cần take it long Willie Millie can do we can say long mình đi can die for mày can say I can say la hey amen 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 Zion amen Zion amen Zion amen Zion mà để cái lo mấy cái này cái say cái lo kêu I merely can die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  like I can lie for I can die for I can I kill limo hey ha hallelujah amen amen Zion amen Zion long my life Zion ta te ha mai nó đến câu xuân đi mô Zion ta te ao đầu tim tâm phi ông mà lệ câu ba nông gió phi đi hey ha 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 hallelujah amen amen Zion mày lòng mày lấy cần đây sai cần lòng mày cần I merely can so we can the way can the lay mày I can say for local mày I ki ha merely can the way the long mày can dong and I like a local I feel me say I can live in long and I can dong and I like I lay say I try like chalai mai lay try can lie my local law and long I can the way can the lie I merely can say can die can dong and din ha hallelujah hallelujah man life for my long my life for long I can go for like a beauty can I can di I can die long amen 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 Zion amen long I say long I purely can die can I can say it can the way can die amen Lord amen long I say can die Hallelujah, amen, Zion, Zion, amen, hallelujah, amen, amen. Tô pa tunga lungdam ko na ne khom nge ngai di ni. Tô pa tunga lungdam ko na ne sia sia di. Tô pa om pina sangina ilunggul sok bang ma om saklo di hiang. Bang ma zong om lo tak pi ding hi. Tô pa tunga lungdam ko. Tô pa om pina ma lunggul ngwai. Tô pa pi ma lunggul huai ngau ngau hi. Ivek pina tô pa tunga lungdam ko sia sia ni. Tô pa pina hangina lungdam ko sia sia di hiang. Oh hallelujah, amen. Thank you Lord, thank you Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Kalung sima bang umyam chile. Pasianom pinapin that light to kibanghi. Electric power to kibanghi. Hi mayong tan thei na ding na. Dat khaw to akizom hi. To mena pasianom pinazong. Nagiya pa nagiya nui om pinapin nang tuang luang thei. Pasianom pina luang thei. Mi khat pe tungpan nang luang thei. To mena nagiya te nai pen penam te khut na kilen diun.
tô pam pina thắc nang luang lại đi tô pam pina thắc luang lại đi praise the Lord tô pam pina luang lại đi praise the Lord say suam pina lại muốn sang luang se ta hen nai kia te tung to nong luang ta hen praise the Lord kamai ngal na kamaswan di kutsu bang mai ke le tu siam na te ki chena ne ke mi te bang i hau na let na hoi na le in chana so le muan di kai nei lo ha kan mừng ta na kong ya hi to pa ka oi isai la sangam de khut ke le ne sep chang na ka oi to pa ông pinang kilang san ni khat guakin khat di so le ni ikilet chang ina som bang ki zo hi kutte khau sakina to ba pina ei te tuang luang sia sia lai di hi to ba na sem di hi ang praise the Lord un so na di na ba ong sa nong pina nong ton pina baby na le qua gió na le câu ba na ngai vang lên na ông yai touch ông long im tàu cả đâu luôn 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 sang thua cái ông sang đi tay tam pi ông bay pi đang tôn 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 nêu lên mol ben nau bang kha le lung mol ben nau bang kha le tu ma ke se ta min cha na te sa man pa zo sa se en na ban ka pu lo na en na ban ka pu lo na tu ma ka ma swan ne ka sin bai ma swan le ka sin vai ke ta siale pagi con se ko lo tina le qua zona ke o ta na mai alena ya ina touch long in the wild ông long in the ai ta đi ông bay nam tô tôi con tới về lo chừng na lệ qua số na thế lo chừng na lệ tapi ông bay đi đang tô tâm con kêu về đang tô tâm con kêu lên đang tô tâm con kêu lên đường quan na để không quan na Kung binatuban pa siya ni hallelujah. Ito't pa at imong na siya suwan kini to ban subang sa kayan. Praise the Lord. Hallelujah. Tu ni
หุ่นหอยหุ่นนัวบางมุสักอิเบียกเยซูมินท่านนาตั้งตาเฮนใจอนลามเตโตอามามิน้องพัดสักอิโตป่าเยซูมินท่านนาตั้งตาเฮนไล่เสียงโทจิมนานี่ลาเตนัมบัดซาเลซอมลีเลงาต่างกัวต่างซอมเลขัดซอมเลนี่นาเสียงโตป่าเป็นมีเข็นเปิลตุงะหอยาอโบสาเข็นเปิลตุงะเฮปีนาอเนฮีโตป่าโอนังมาโบสาเข็นเปิลอินนังมาตุงะลุงดำนาฮงโกดิงวานมิสยังโทเข็นเปิลอินนางฮงพัดดิงโอฮีอามาวเตอินนักกุมปีกัมอามินทนาถูเงินอินนวางเล่นนาถูสูดดิงอัววางเลียนนังมาเสมนาเตเละนักกุมปีกัมอหอยนาอามินทันนาเตมีเข็นเปียวตุงะกิเทสักดิงอุฮีมุนขัดอังซิมไลนิงมากูเลียนซอมนี่ละทุมอันแนวซอมลีปันซอมลีละทุมอหิทรงอินอาขัดปาอินอารมปาตายาปัสยันดังอนกีตะโลนะฮีเฮียมอีเวกปีนกิมหงเปียอีเวกปีนกิปัตนาอีเวกปีนกิมกิปัตนากิบังกิมฮีเอเตเกลเป็นอีกำตันนาโตกิซุยินทูหงกิเขนอหิมันินอหิดิงมาอหิซงอินอามาอินเคลนาบังมาเนโลฮีอจิขิดจังอินเยซูเกียงะเยซูโอนักกุมปีเยซูโอกุมปีอินนงไปจังอินเกยซงหงพอกินอจิฮีเยซูอินอามาเกียงะอามานตักปีเกนกงจีนะตูนินพลาได้เสียเกยโตนาอมคอมดิงฮีอจิฮีซิมขียดกัมมัลเตเยซูปัสยานินทุบามเปียกสักตาเฮนโมสูนากิพอกกิกปัสยานเกียงโมนาปุลากิกจีของเป็นพิลมานาถูเฮียนบสักนาสวดตากนาทรงตอนตุงนุนตากนางานาทรงฮีตัวมาบังอินเบียกอินสุงอีไปเจงอินะอิโมนาเตปุลางนาเป็นเยซูอดิงอินะโมไมนาเฮียโมไมนาอิปุลากเจงอินะเอเตนโมไมนางาอินะขานบสักนาเตงาอินคุณเลเคโตเยซูปัสยานมินองค์พัดสักอิโตปาเยซูมินทนาตั้งตาเฮนฮาเลลูยากะลงสิมสุงะทูเป็นนุงสุงเต็งองค์มมินะตัวโตกิตัวกาขุนุกนากังอาขักเป็นอ่างตังมะไม่โตป่าจะตางนั้นปิลนากิปัดนายาสร้างเป็นป่าเทนั้นทุมุนาฮีจิตัวมะบางอินสร้างเป็นป่าไล่เสียงโทสุงะปัสยันเตนานะเซมเกวนปัสยันเตนะจุยเกวนสินะสร้างเป็นป่าอินกัวอหิยมตัวมะบางอินกะลุงซิมสวะทุดังอมเทเปวมาโลเวนตูโซขัดเป็นกุบเขียนนาถูอิตาเตอีเวตักอีเดตักอหิเลเป็นมีเข็นเปวินเยซูมินโตตุยภูมินาเป็นเทฮีลายเสียงโทสุงอมฮีมานมาฮีจีกวนมันเนียลโลฮีอหิทรงอินอักิลัมดันนาเป็นต่างกงอมกิสามีจีเป็นกะลุงซิมสุงอมสวกตอนตรงฮีตัวมาบางอินะป้ามินตะป้ามินขาเสียงโทมินโตนะผูมุนเสียตัวขาเสียงโทป้ามินกัวเฮียตะป้ามินกัวเฮียขาเสียงโทมินกัวเฮียมจีเป็นตูหุนหอยตักอิเซียนเปียเกเลอิตาเตนะฮิถูซุยนอนโลดีจีเป็น
กะลุงซุงเป็นกะลุงซิมเป็นตูโซขัดตูมาขัดหลายเปกะอมตอนตุหิมาอันละฮิทูโตปาซาต่างนั้นพิลนาคิปันนาฮิเสียงโทปาเทนั้นทุมูนาฮีจีปัสเซียนจงเสียงโทวะตะปาเยซูจงเสียงโทฮีข้าเสียงโทจงเสียงโทฮีจีฮิเลตัวเสียงโทเสียงโทแต่คอมมิตี้บอลเซลเนี่ยเสียงโทขัดเบกออกมาตัวอินกุมพีเยซูฮีอีไลเสียงโทซิมมาสักนาลาเตสุงะอาตอนตุงินอากุมปีงามกิบเดนดิ่งฮีซีตัวมาบางอินตัวกุมปีปะเยซูคริสต์อิเทเตลาอินุนตากปีเกลเป็นฮิอุมนาเป็นกิบโซโลดิฮีซีเป็นตัวมาขัดหลายเป็นกะลุงซิมสุงะเป็นโลนจิตากินองโลนะโดยมังป่าบางอินนะเยซูเป็นปัสยานะเซลแต่ป้าเซลมีแต่เป็นซาตานินบเนเดียวฮีตัวมาบางอินนะเยซูจงจานซ้อมลีเลนิซูนซ้อมลีอันงอลินถูอังเอเจียงอินนะโดยมังไปนะฮิเป็นปัสยันตะปาตักฮิดิงฮีจินอินะเซทีอาเซเจียงอินะปัสยันตะปาตักนะฮิเลฮิสวงเตอันลุมสวกสักินนะเนยนซีฮีเยซูนะโตปาปัสยันนะเซตเกยนซีฮีตัวมาบางอินะปัสยันตะปาอันตั้งถูอังเอตักเจนะปัสยันตะปาสตักเปียโดยมังปันนนบเนฮีอหิจงอินอามันปัสยันอหินาโตนาดองเจ้าฮีตัวอิซิมนาจงเป็นตัวอิซิมนาจงเป็นนังตูนินปลาสยาเกยโตนาโอฮิเลวันตุงอัมทุอามาทุนเข็นโลเดียไอจงอามาปัสยันอหิมันอามากูได้นังโตอนบนางามงามนัวมาอิเตงคอมดิฮีตูเนียกิปันจินกุบนาเปเจียวฮีตัวมาบางอินมีตามปีตักินะเยซูเป็นเทโลอินกะลุงซิมสุงะทินิตีนาวันเนสนาลูดจิตักินองลูดอินะทินิตีนาบังจิไปเฮียมจิเลอามาวเตลุงซิมสุงะอากิเงินทูโปมังกอยกอยาลายเสียงโทเป็นอามาวเดบางอินกายาอหิสงวันเนสนามีเตนตัวเยซูเป็นปัสยันอหินาอามามินเบกตุยภูมินางุบงานามินฮีจีเป็นเตลสินเซนฮีจีเป็นกะลุงซิมสุงะตอนตรงฮีตัวมาบางอินฮิเบกงุบงานามินฮีจินอิเตลเกเลอิตาเตฮิลเจียนเทเกเลเป็นกิบโลดิฮีตัวมาบางอิตาเตเป็นฮิลเจียนมาดิฮียังซีตัวองปุลากินโซลตากปอลินะตูหุนะนุงซุยปีเตโซลตากเตซงอินะปีตาเตซาอินะเยซูปัสยันขัดฮีนะอตังโกมโลฮีบะฮังอินตังโกโลฮีอัมจิเลปามินตะปามินคาเสียงโทมินจินโลดันอินตุยกิภูมิตัมปีตะกอมอหิมานินตัวโซลตากเตอินะเซบคิดเจียงอินะข้าเสียงโทนอามิเสียงโทเตตุงะอลุงซิมเตฮอนสักาตัวเยซูปัสยันอหินาเสียนเปียเทนาปิลนาองเปียฮีตัวมาฮิปิลนาเป็นโซลตากปอลินะก็เล่นหัวไปเอเพซามีแต่เขียงทูนาอุบุจังบังจินาอุบุเฮียมจินะโจฮันฮิลตุยพุ่มนาดานโปลอหิฮีจินซางตูหุนเป็นเยซูมินตตุยพุ่มนาหุนฮีจินเงินปีโซลตากปอลแต่องดำลายฮีเลตัวอิมีเตบังอินนะฮิอุบเขียนนาถูเป็นลิมเงินมาดีฮีด้วยมานะปามินตะปามินคาเสียงโทมินกัวเฮียมจินะอิเซียนเปียเทเกียตัวอิเตลมาเกลเป็นอิตุยตาเตเป็นฮิลฮักมาดีฮีฮิลเจียนเทมานินยิงต้องอัถูมากันโกลฮีตัวมาบางอินนะตัวนี้เชียเมนซัลมอนตัวเต็งองปุลากตัวหินตัวปานเงี้ยนาแขนเปียวห้อยลมแล้วไม่สักแกนละห้อยสุนแขนเปียวตันเจดิงทุพานเปียสักตาแหนตัวอินลายเสียงตัวอินไม่ทักมัวนาเล็กทุจักสังนาอุปาอัลคันตัวเยซูมินต่อสามตัวที่นี่ฮาเลลูยาอิดำกิมตะเกียมเอาไว้
กาลขัดสุงตนตุงอินาปัสยานองเก็บนาเตงกิลังอินามาเบียกบุกเสียงเท่าเตงจวนสักินะถวยทุพาเตจัดให้เซลินะตัวปานองกัลส่วนปีมันอินะอิลุงดำมาไวบาสุงเตอาจงถวยทุพาเตจัดเซลิมันอินะทุทักจิริยามอทุทังทักถวยพาเตจัดเซลิมันอินะนักปีตะกินะอิลุงดำฮีจิตัวนี้กาลนิปีกาสุงแต่งอีกิทุจักเป็นอีเมลกิมุสร้างอินะไวบากิทุจักให้มันอินะอิดำเต็กมันอินะนักปีแต่ลุงดำฮีจิอามาสายนางเกนนัวมิงขณะตูงินะตูกาสุงินะอดียกเดียกินะอัฐักจะเดือปอลพิมีต่างทางปูจิรามินองตุงจิใจมันอินะอเมลมาไม่มูโลสอตินเมเตอากุมขวกกิเวย์ทางปูแฮปินาต้องดิ่งเดียวคุณเป็นอาตมวกเจเจนี่ลุงดำมาไม่ปดาลตกิบังอิมูโลนัวสอดเปิ่มไม่นะแฮปินาตนาตุกิก็เล่ลุงดำไม่จิรามินาอิกิมูบังตันเวียมอขัดินสอดมาตาตัวตักเจนะยะต่างชุดโนของดิ่งแล้วเดียวเลยต่างชุดโนต้องเจจาพิกษาไม่เตกิมูโลกี่ให้เปลี่ยนไม่เว้สอดเปลี่ยนตายนะตัวปันจิรามินะงานกับดันเลยอควรองเจียปักเฮียโมบางเฮียโมข้างเตยข้างคอยจิราเฮียโมคาดินะองเจียมันนี่นะลุงดำมีตัวโลอีพอกวัดโลองเจียวัดยมนาโมยมเลยให้พี่นาต้องดิ่งปักนะเกยองเจียอิงจีวัดเฮียโมคัดกิปุลักนาคันในแหล่งหัวอินเจทางตาตังวาลวีเวมอกเวเลทางตาก็อย่าเอาเมตาอินวายบวยยีวาเกอินะปัสเซนินควอลจินเตจงจิดามินังตุงสักเซลอินตุสุงเต็งเป็นนิปีนินาเสพของต้องอมเซเลโมอินะจีบังดานินะอากิคอมเทโลจงปอลขัดอมแรงกิโลมสาอิงอินตัวสันมุนักปัสเซนไอเทตังกิคอมสักอิมนะลุงดำฮีตัวเล่าขัดเวกงตุนจิลนาฮีอาจิอมเลยปีนาต้องขัดเวกิมวกนวมเฮียงองดึงสินวะเล่ไม้กาละอมเลียนดิ่งฮีจิมองดิ่งก็ลมกว่ากระเฮียมจิขาต้องกิปุลักเดียวฮัลโหลกิปุลักสินเซนเกเลอากิมูมาของกิสักเฮียกมินขุบทอนทางอินดูมาดปันองไปอินคำขวดถุงจางอินตัวตะกมนายานุมานขอดขิมแต่นมิงตั้งวาลายไงลุงดำไม่คุณเป็นนักมองเจนี่คูบทอนทางหม้อคูบทอนทางสังกัมปาต่างคูบทอนทางปัสยานินาตุนีแต่ตัวเบียกเพียงนั้นในคอมดีนะองเกสักมันนักพิจารณาลุงดำฮีทำไมละมาส่งนวมไตนะสังคมตัวเจริญเฮียงจีตรงปุลากนวมมังจรนวมไงก็เลยทุจักสักนาตุนีเป็นทุจักสักนาตั้มซิมเปียนี่นะทุจักสักนาองในดันขัดอามันล่างที่เป็นนี่นะองในนี่นะทุจักสักนาบุริทินสุงะทุจักสักนาตกใส่ปอลขัดอิมูสาวมินจินตัวเตลกาตุนีนะยะพุลปิดปากองเจมสักตังขายปูเละมามันเตนะไฮสคูลโจนาลุงดำโกนางในสักไอเมนะตัวปนาจะตั้มปินทุพังเปียกสักตาเฮนลุงดำมาไม่ขุดเป็นนาตัวม่วงนี่ตังขายปูเละมามันตัวตักใจนะปาทอนตัวงี้นะซูซีใส่ทักเฮาเทนาน้ำเตเจๆนะเว้ตัวปานะองสางขายสักไอเมนะ
นักปีตะกินะปอลปีลุงดำนาลุงดำปีมาฮีเจียงอินะปาจินเซียนมังเล่ปาโกส่วนทางเตยนะ driving license มอเตอร์ฮอลเทนางะตักตะมันกิลุงดำปีมาฮีเลียวงกบซานซาซันเล่นูนยังเซียนหวยเตอินไฮสคูลโจนาลูกคุณเอลกายคุกนาหงในไทยอุฮีกิลุงดำปีมาฮีตัวหวยปีมั้งยังเซียนหวยจีเป็นหวยปีนาวปังเต้นเทกิไม่เป็นแต่หวยปีเป็นดิ่งสักริมดีนี่อามาเป็นกลุ่มจิงไฮสคูลโจนาคุณเป็นนับรบปาตอยจะเนี่ยไว้ทุกปีสัตเดียวมาใครเวฮิตกายกลุ่มอาจินขิดตักเจียงสังกัดตินเต้นไฮสคูลโจจิมกเป็นเบลปาตาควยมาไม่นะบวยถัวหิเลเบลตัวสังอาสังโซตุงซากิบังสาหินะยัง US กัมมาฮิบังอาหารเจียมานาเซฟก็มาอาหารเจียมนาเป็นทุปีสายนะนักพิจารณาลุงดำปีมายังจิปอลปีมินโตจงเกนพนวมยังปาคุพัดมุงเต้นอินทักองเนลุงดำปีมาหังเอคุณเป็นนักตมวกจาจานียะทางปูอะไรสุดโนองตุงนะจิดามินะกิมุทัยกิเกมันนะลุงดำมาฮีตักเจียงนะนับบัตรกุกนะปีวายคอมปีสุงะสเปเชียลเกสดิ้งอินเมฆาสอมนี่เลยนี่มันได้นี่จิงเจียงฮิปายนะในลีเลอลังหุ่นนะนี่ตักในลีเลอลังหุ่นนะองตุงเดียงอุฮีปีวายคอมปีสุงตัสเดนี่สัตเดย์โซในสกิปันินหุ่นคิปันเดนดิ้งฮีสุงจงทุสินนาอมเดนดิ้งฮีฮิเป็นไม้กาลฮิไปนะสอมนิเลงานนี้นี่ปีจอนี่ลีนี่ปันนี่ลีนี่งานนี้สันนี่ปีนี่ดงนวมตะกินะประชันมินพันนาและเตนตันนาเตอมเดนดิ้งฮีตัวตักใจนะฮิโตอากิตัวกินะจิงเจียงนะในดีเลลังเอร์พอร์ตไวดอนดีนะไอเทยกิกิงนะฮินี่ตัวตักใจนะปีวายไอจงนะจะปีซีปีวายดีเตยเมดียเตนจงเอร์พอร์ตนั้นสตักนะตาวันองลาดิงุฮีจิตัวจงไว้อมให้มันนะตัวตะกะหุ่นอีไปกิมเทนี่นะอันไหนรับมาดิ้งในลีเลลังตัวอีเข็นเลเป็นเป็นมอเตอร์เจมตัวกี่ตัวไก่มันตัวหุ่นไงมันลังมานี่จิตัวจะสักยังไงในสกีนับบัตสกีนะปีลารินสังอีเตนี่ดังนะจูปีซีเอ็มมาPLM นูเมย์มาไกนูปีมาไกกุมตั้มปีตังองเซปสักขินปีสังอีเตอัตนูโตเมฆาสอมนี่เลทุมนี่นี่อีนาในลีหุ่นนะองตุงดิงอุฮีจิตัวจงปีไวคอมปีซิมคอมนี่นะองตุงดิงไอมันนะตัวจงไว้หมวกดิงขัดอินในฮีตัวตักเจียงนะป้าจินได้สร้างเตนูป้าอินะ US กัมฮีนาเล็ดมันงะเทนาซิเดียนซิบองงะตักตาวฮีจิลุงดำปีมาแม่คุณเป็นน้ำหมวกนี่กัมมีตักสวกิตักเจียงเป็นทเวงมาฮิโวลายเส้นของอิงาคิดตักจังอิทเวงมาลายซิมกงกูนอนเราจีบังขัดตะกี้บังเอมเอาองคินเตกีมันนะตัวเตะนักปีแต่ลุงดำปีเดียวเดียกยังตัวตักเจียงนะป้าคำส่วนเลียนและนูดนลำจิงฮิสันมุนาอามินกิอาเคียลินะจิงลำดิมักจิเป็นดนลำจิงฮีอินะเมฆาซอมนี่และสกีนี่ตุเนียซอมและสกีนี่ตากในทุมปันในงาอินะไม้กาลสนีนีในทุมปันในงาอินะอินทักคนนาลุงดำเกานาปอลปีอันวางนาองในดิงฮีตัวอินทักลอมดิงตัวนี้คือความเทมาเตาโมเปลี่ยนดิ่งเดียวเจจ่าแกเองเจจ่าไปไกตัวนี้เปลี่ยนเป็นอันนู้นเป็นนะเซมินเตโมSunday school เย่นะตัวชั้นมุนะปีวัยคอมปีตกิตัวไก่มันนะตัวเป็นอีหุ่นตายวันนี้ถูก
กิเลกิกนี่ตากิขอมดิ่งฮีเวตัวนี้เป็นสนีนี่ฮีนะฮิตังหาเตนตันดิ่งนะวัตกะอันวันนี้ดิ่งตัวจังยัดเจาะกิกดิ่งนะนี่ตากิขอมดิ่งจีดานในจังหวนถูกเนะจีดานมั่วอีไปกูลิงฮีจีตัวจงกิจศักดิ์สวกีนี่ตัวใจน่าเสียจินจนต้นทางเละป้าจินเกนทางเตอินกวนอินอัตาเตไฮสคูลแกรจูเอตลบนาจีนตุนีกิขบขิดเชียงอินะมีปีตุงาอันกวางลุยนางในดิงฮีเวกปีนลุงดำคอมินะสังคมดิงฮีหังตุนีไอหุ่นปอลปีซาวิจินี่นะหุ่นขัดอินไอขิตักเชียงอินะตัวโตอกิจอมินะฮีอันวายะฮีตอกกิจอมสวกินะไอหุ่นเตจอมสวกดิเฮียงจีตัวฮีตัวตักเชียงอินะฮีอตอมนับเปนะฮิตากะอวมของตะกี้อาเดวเซเว่นะน่าเสียไปเอาให้เป็นก็เกณฑ์อันนี้บางทีเกลี้ยงมาเว้ยก้อยจิปัดดิกยามจิเทเราก้อยเว้ยนะโมปอยอมใบดิ่งฮีป้าได้ขันเปล่าและหนูจีนง่ายมันเตตปาเรเวนดาลัมมังเสียลัมปีเละเลียนิงเซียนมวงมัวปากินดูทางเละนูดิมขันจีนเตตนูเตอินจูนขันนิลีนีตูนี่เลซอมเลสกีนี่ตากในนี่ปันในลีเจียงหุ่นซุงอินะนาหน่วยขวาจูปีซีเบียกินะเสียงทกิเตนาในเดียงวะฮิมันินปอลปินกิลงดำปีมาฮีเย็นน้อมหลอกกิสาขอจะเวดดิ่งณหน่วยขวาจูปีซีเบียกินะจูนขันนิลีนีนะในนี่ปันนี่นะมูปอยช่างทกิเตนนาเรเวนดาลัมมังอาจินวันนี้ดิ่งฮีอารมณ์นูเป็นณหน่วยขวามัวม่วงฮีจิตัวอัตมาไอเทลักปักดิ่งโมอินะตัวจงฮิตกะกิเกนฮินินองเจกิกลำเจียงอินะวันแรงกวนอาวุยตังโตอิดอนมากูลิงฮีจิขันมออาขุดดมสะกออาวันปวสะกอจิดานามออิดอนมากูลิงฮีจิตัวขัดปุลาเคียงตัวตักเตฮีบริทินสวัสดิ์ทุจักษณะเขลโลตูนี่ฮีบวยลุงดำกูนามเบียกเปียงนาเตอิมันขิตักเจนอันเกนดีงาอันเนกขิตักเจียงอินะในสกิลลังจีบางดานขันนะเสหินะปอลปีอินะlocal board อินะอีเกลเงียตฮีตุกุมตุลิเลสอมเลสกิกุมสุงอินะปอลปีวันกิปวกเซียเอ็ดพันนาเลเสพเขียนนาเตกอมตัวนาขัดเวตุกุมาดีนะอามาสเปนเป็นอินดิ่งตุนีกิปันดิ่งเฮียขลีเจ้านะขัดเวดิ่งฮีนะตุนุงกาลินะไว้ตัวห้างนะอีหินตัวมันนะตัวห้างฮิเกเลนุงกาลิเลเป็นเบลเมเปลค่าขลีเจ้าตุงดิ่งฮิลายินตุนขังนาฮีนะขัดเวนาอินอิเซบเงยนายโลกขัดไอมันนะฮิตกิไซนะอะไรอย่างกิจงเราเดมันจีน่ากำตกเกนนะขัดอันในหนัวมิฮิยาตัวมันนะฮิเป็นปอลปิสุงะปันมุนเลนวันพวกเข้มเปวินะขลีสุงะอินาเซบดานก้อยจิจังตุงหมายละมาก้อยจิบังเซมลายเดียงจีอิเซบซาเลอิเซบลายดีเอ็ดนาฮีนะขลีจ้าขัดเวไอมันนะตัวตุงอินะอากิสินดิงอิฮิยาตัวมันนะขัดเวเจนะมิติงอิจิตักเตอโลนวมขัดที่นะมิติงเจียนี่ดังด้านนะ local board มิติงจีดานของตรงฮิคินโลดิงตัวนี้เป็นอัฐกินะกิกปัดนายมันนะเตนตันกอมเละทุสินกอมด้านขัดที่นะอิหิหนัวมาฮีจิตัวจงผู้หลังหนัวมิงตัวมันนะอเดียวเดียกินะ
ปันมุนเลนอิจิลิมลิมเตเป็นทุปีมะไม่นะทุปีสักนาเป็นอิเซบเกเลทุปีโลขังลุยเตนะสยุกกิปวกาอิปวกขังนะอาจิเป็นอิปวกปงปงเลทุปีโลอายังอิเซบเลเนวจิกอิเซบนาตรงโตนาอาทุปีเบกไอมันนะตัวนี้นะนั่งบังจังปัวอาบังไว้ปัวอาตาวันนี้นายามจีนะฮักสัตนายจงกินะนั่นนบสักโลนายจงกินะนั่นเลียมตันโลนายจงนะอเลียมจอกนายจงนะอากิจินจอกนาดิ่งไอจงนะตัวเป็นเกลนาในดิ่งเฮียงจีตัวขลีจังอาขัดเวอินในตัวนี้นะเก็บปันทักนะเดินจังนะยามิติงรูมานี่ตากินะหุ่นในดิ่งเฮียงจีตัวอาเกจะสักนี้ขัดเวตักจังนะปัศยันทูฮีนะมีติงอิจิของเละเซปนาโบลายจิของเป็นอินเนเตอิเกลเขียเตอิเซปเกลเละกัวโจนาอมเทโลมีติงอิไปเกลเละกิกุมนาอมเทโลทุยกิกุบเกลเละต่างตุนนาอมเทโลอิเซปเขียเกลเละกัวโจนาอมเทโลตัวมันนี่นะกิพอยชีพงนะอิเซปนาอมเกลเละกัวโจนาอมเทโลมันนะอิเซปตั้งอากูเลยจิตูตัวนี้นะองปุลักพาพานวมกันตัวเป็นนิตักจังอดีงามมิติงตกิสัยฮีตัวสั้นมุนาฮิสนะฮิจินะเอ็นปักเลหังซุมลุเลซุมปุสวกตาวันในเตตุงะขลีซุงบังจิปวกยามปอลปีเบียกินวันจัดนาสุงะปอลปีสุงะอักเสมเตเบียกินสุงะอักเสมเตบังจิจียงเฮียมกิตังซัมปัศยันนาเซมหุนบิดเตตุงปนาอักพอกทักุอักกิตังซัมบังเตงอมเฮียมอาเซปสาโกยจิดานเฮียมตัวตักเจนาดีพาร์ตเมนต์ตัวปนินะซันเดย์สคูลดีพาร์ตเมนต์เตเซปนามิวเชนเตเซปนานูปีเตเซปนาขังโนเตเซปนาเมีเดียเตเซปนาฟอร์มัลและอินฟอร์มัลจีน่ะตัวอีพอยตอมกรุ๊ปตอมต่อมานาเซปอักิกวนเตอีเซปเขียนนาเตตัวเตสุงปนินะขลีสุงต้นตุงอิเซปนาเตเอ็นกีกมาชวนบังเนจิเตไว้หอมขบนาฮิดิงฮีจิตัวฮีนะตัวตุงเป็นอิกิปัจจิลนายมันนะเด็กตะเกนะเกลคอมดิ่งยังอคัดเวนานวมตะอินจังคอมมาดิ่งยังจิตวงปุลาคิงเงขณะทุจักสักนาจานีนะ local board meeting ทุจักสักนาเตองซิมแล้วดินี่ไงอันนี้เมฆาสอมนี่ตัวเนี่ยสอมเลสกีอามุนเสียเจนส่วนเตอินอาหุนนิรักในสกีปันในสกีเลลังปันอินเสียไม่เกี่ยวกับทุกเงินนาโตอุนตังกิปันินะบอดอากามีสกีกิพัทเฮีจิขัดนาเสียเตอพอยเมนไปปีนาไวอพอยเมนไปปีนากุมปิวปดีมาบังอินกาสิทถั่วหำตั้งดีงากาสิทโลโตกิไปปีงำโลไอฮีปอลปีนกาสิทในดีงินหอยกิสาอเปเขนวามยอมเละกิลุงดำมาดิงฮีอาเจนเจนินองกิปยักเขียดเกเลปอลปีนไวหอมหำตั้งดีงาลีบังอากิตังซัมบังเลยดีงินะเก่งไงสุนฮีฮิสันมุนะอัตัวปอลปีเลยเวดีอเปเขียของจีบังด้านเกิงกิจิเทยมอกิเตลเลาเทยตัวเป็นบังละเม็ดนาเฮียมจีเลน่ะอินคงว่าอินคงตัวนาวปังในกาสิจังนนโลละอากิจังเทยลายแต่ปอลเป็นปอลเปียเปียกเขียดดิ่งอันนี้ยอมเละเปียกเขียดดิ่งฮีจีเฮ้แต่เสียมเดินตัวปันทุบังเปตาแฮนตัวนังอ่อนจงตัวปันทุบังยี่อินะตัวเป็นเสียส่วนอินะองวันดิ่งฮีจีตัวตั้งใจนะappointment ไปปีนาไปปีมีเตห้างอินะติเกตอ่างเล่ไปปีเทนอาชุมเป็นดิ่งฮีอันน่ะอาเซียปันไอเกเล่อมอตสิปันจีเดียไปปีป้าฮิโลโม
อไปปีเตะตัวอภัยมันในเต้นเป็นอย่างฮีจีฮีตัวอภัยมันไปปีเสียเตอินวอลเลนเตอร์ตัวเสพนาฮิมันนะพอลปีนะเทปีนะปาร์มิดเจจงอินะฮีกุมปีลำตกิไซอาเจนเซนินะฮักสันมานาดงตัวมานาตัวเสียนาบังขัดเตปอลอภิยันฮักเจนเล่ตัวเตอดีนะกุมปีลำตกิไซทูลายกิลปอลปีอดีนะอะไรกิลองไวหอมเคดิงอินะดรส่วนคุบเล่เสียลำปีอินะองเกลดินะกิเซอาโนทีบอลดิงอินะหอยกิสาฮีตัวเป็นเกณฑ์เช่นกิกแล้วนี่นะอาเจนเจนี่นะตัวอิมอโตเซกอบอามีนางอนจงซีจีจ่าดงโมอามาอีตัวดิอีตัวซาหิมอก็อีเจียงอ่ะตัวหุ่นตักเจียงนะฮักษณะกิตัวเทตักเจียงนะตัวเตเป็นกุมปีมาไม่นะฮีอพอยเมนไปปีอิเชียเตเป็นปอลปีอดียวอลันเตียกิเปคียฮีจีตัวกุมปินไอ้ก็เลยอุปดีขัดนะอธิมัดองปิวนาดินจีนี่อกอลเป้าตัวงอมตัวแรงองปิวนาดินะโนทีบอลนะตัวกิหุนากิปันปีนาห้อยตักเกลนาในดิ่งย่างจีตัวอัฐคีเตลอมเละกิดำเกนเซลนี่ฮิตเตปอลเป็นขัดเวอาเวกินเกนเชียงแรงจงไอหนวมโลเทเตมอนะตัวตักใจนะองสิมบันลายนี่ไงพิวเอคอมเปียจินมังเตเสียเตตกิไซเดนะอีเกนจิงเจียงนันนี่ตักในลีเลลังอาองตุงดิงเสียเตเสียไมเคิลเตนะตุงมาสังอินะทุ่งเงินนาตกิปันนะตัวตักปันนะจินกิหอมปันดิงฮีจินกิหอมเคดิงฮีขัดนะฮิเป็นอากิหอมสุขีนะองสิมสุกนี่ไงเรเวนนังขันเปล่าปาทวมจะหาวเต้นนุเลียนเต้นโมเรเวนงินขันดงเละต่างทางเสียนควาลปูเป็นปาคำเลียนเต้นนูจามโนเต้นเรเวนควาลเสียนมังเละเรเวนจามเสียนดงเป็นเสียหาวทางเต้นปีสังอีเตอินกวนเสียไมเคิลเต้นจีน่าฮิตเองด้านขัดอบุลปีเสนาขณะในเทวฮีตัวตักใจนะเบียกินไม้ใช้บทไว้ตกิไซนะไม้ละมาเอ็ดผัดเดียกินะหอยกิสาฮีจีฮิใช้บทตกิไซฮะวัตกาอากิสวงนายลูใช้บทเป็นก้อยจีบอลเดียงจีไม้ละมาเกี่ยวกับมีลักเกี่ยวกิมเทโลเลอากิตังซับเจียดานขัดอาเซบจานเจียขัดเกี่ยวกับลายกูไลมันนะมายะเกี่ยวกับตัวลายพอที่เบียกินไม้ปักกิ่งดิปาสตาโซนตัวอากิโฮดิงินะเสียสังปีอาทักินะกิเซฮีอีปักกิ่งตกิไซฮีอินนุงาปักกิ่งจีไอจงินะตัวเตตกิไซเสียสังปีกีบทักฮีตัวใจนะตัวปีวัยคอมปีตกิไซUS กัมซุงอาเตอาทักนะจินตุนนาดิ่งตกิไซองพุลักยังไงบัลติมอลเตเสียส่วนเตอินเล่ปาเดสังเตอินกาลิเลตุลซาเสียสังปีเตอินเล่ปาสุมังเตอินZRCI ตุลซาปาทังจะตุงเตอินเล่ปาคูบขัดมุงเตอินอินเดียนาโพลิสเสียตวนปูเตอินนุเซียมเม็กซิกันปาเลียนจามวนเตอินนุเซียมปาสิงมังเตโมบอริงกินเคนตักกีปาคูบจะทังเล่ปาจะย้อนคูบตวงเตอินซานอันเทนิวเท็กซัสปาทังลำสิงเตอินโอเคซีปาทอนปีเตอินจีตัวเสนานั่นเองยังไงเนกเลดอนไว้เมฆ
เมฆาสมนี่ละทัสเดนี่นิตากเป็นPYAอินะนิตากันฮิสนาเบียกินะนิตากันวากดิ่งฮีปอดพิเข้มเปล่าตัวเดียวเลยอันนั้นหนวมเต็งไปใบดิ่งจีดานมั่วเริ่มตังพะโลเยนตัวอีทุกิดวกพักเอเสตัวเป็นซ้อมนี่และกุกนี่ Friday นี่จิงสัง PYD ZPC PYD เตนะจิงสังอันวางดีนะนี่ตากลำปามวนเลียนเตอินกวนินนี่ตากลำวางดิ่งฮีตัวเตฮีเบียกินวีเวฮีสันนี่สูนเจียงนะสลมPYD เตนะจิงสังอันวางดีนะนี่ตากันเป็นตัวสันนินเดนะอีกเกนเปลี่ยนเตนุนเอาเตมอตัวเตสันนินี่ตากลำจิงสังลำเป็นสลมPYD เตตัวจังนะซ้อมนี่ละเกียดนี่นี่ปีนี่จิงสังเป็น ZPC ยะปอลปีนวางดิ่งนะอันนี้ตักเจียงนะ PYA นะนี่ตากันบากแล้วดิ่งฮีตัวตักเจียนะเกลนะจิงอันตกใส่มังเตจิเลเบรคฟาสต์ตกใส่นะจินตุนนาเตกะบางเลจิงโทเลอีไว้เตียงต้นนังเกี่ยวไว้หอมเทโลอีมันนะจินเตกะเต้นตาวันองลักสักนวมมาฮีจิขัดกิลุงดำมาฮีตัวเจียงนะSunday School เตเจนดาตกใส่นะทรงบกจัดตั้งจางดิ่งอากิตังซ้ำจะเลยนะดีนะดอลลาร์จังเก็บไปเขียฮีจะมีเช่นเตเจนดาตกใส่นะเรเวนทองเช่นเปล่าสับนาดิ่งตกใส่ZRCI เตอินสัมฮีจิใจมันกิลุงดำปีมาอาสัมเทมิดังปอลปีดังอัมเลจงZPC นะกิลุงดำปีมาดิ่งฮีจิตัวเป็นตัวไรตะกามาชวนขัดไอมันนะตัวจงปุลักยังตัวตักเต PYD เตเจนดาซัมมาเกมจุนข้าสมนี่เลกวนนี่ซัมมาเตนตัน Bible Study เลมิวสิกตกิไซจุนเลจุไลข้านวมตะกิดาจัดเทนาดีนะปอลปีนักตังซัมบังหุ่นจัดดาดิเตอุกิพัลนากิพิยาฮีจังยะเรเวนดาลัมมังควอลจิตนาอินกวนไวโฮมดิ่งอินอาเจนาดิ่งปอลปินพัลนากิพิยาฮีเจ้ตัวใจนะยูพีซีเอ็มปนินาลายขากจีนะหมายละมาบอดอัปเดตตัวนี้นะกิโกฮีปเลียนเตนุโนเตอินทักปอยเมฆาสมนี่ละสักนี่ลุงดำตักินะกิลุงดำปีมาไม่กิสังฮีเมเดียเตจัดดิ่งคอมพิวเตอร์ทักขัดอากิตังซัมอะไรดีนะโอกิสาฮีชินจูปีซีอินเดียนาโพลิสเตจินมังฮีฮักฮามิวติดโอลิฟเชสพาสตาเสียปาขัดจูนข้าสอมเลสกินีสอมเลกยัดนีจูนข้าสอมเลกยัดนีตุเลียสอมเลสกินะเบียกินหุ่นางเงินดิ่งนะองไปดิ่งไอมันเนี่ยตัวทรงจินขัดนี่นะลุงดำตักินกิสังฮีจิเต็งฮิบังเต็งขัดเลจานีเป็นนิตากอินะนุเสียงเมฆาสมนี่แฮปปี้บัดเดย์นั่นนะบอลุงไปตังอินะนี่ตักอินะทุ่งเอ็ดสักอินะแฮปปี้บัดเดย์หมานของนั่นนะใจยุงตัวบ้านนะเค้กหมูอาตินะยังตุยโตหมูน้ำต้มโตงวากลายุฮีจิตัวมีติงจอนาลุงดำฮังฮิบังเต็งขัดทีนะตัวอจีโปปักดิงมีติงอากินเนยตัวอิจัดตอมปักดิงกิเกนฮีนะเกนโลลาพมอซิมอินะสาวซิมเปียนให้จงอินะ
ตัวมันตัวเตฮีอันไหนเดียวเตเตลเกเลกีจะสักพานีกีดงพานีจิตัวเต็งเข็นกีตังสัมไลอมเลยละกีตังสัมนาดุงจุยนะจีนินทุจักสักนาเตตุปันอัฐกินะทุพังเปตาเฮนทุจักสักนาและหมายทักโมนาในสักเสียตัวปูตุปันทุพังเปียกสักตาเฮนเอ็นะเกยงจักสักปักดีงินะจักสักดิ่งสอดปีเป็กกิโลหินาปีนบางจีดียมโนวายนะเต็นโบลามุนตุยจินตุงดิ่งเฮียจีดานขัดองค์กิโซลเกตเลปัสยันขัดถูเป็นอากิเงินนวมโซหินะทุจักสักจีลำเป็นอิโตจางแมงโลเหมันนะสุมวายหินะตัวปิวสุมเป็นเจ็บปังเงินตุงเปียกดิ่งตูกาวเจียงดิ่งฮิตายนะเป็นไหนโลเต็นเป็นแมงแล้วสินูอากิเปสาเสียนเบกเกนแกมินะอากิเป็นไหนโลอามาตุงเอามินอามาตุงตอนี่นะองเป็นเทเลนสินูเป็นไหนโลเต็นสิตัวองจะสักเองเจียงเสียกามเสียตุเลียนกามสุมโตกิไซมีเสียนเตทุกิมนาโตอาเจียดิ่งนะอับลายเตะโตมีเสียนซุมกิไซอินะกิเปียอินตัวบาเคนเปวินจงตุนองเป็กกิมขินินอบาฮิเจียคิเจียมเตโลปันซอมนีองกิเปียอินซอมนีตัวลายตักอวาลสวกินอินาอาเซียงอัทัวเสียงฮิตายนะเกนเสียกามาดิเจียมิงเจียองกิปุลากคาโลอมเลลายสุงากิหอมฮินาปอลขัดเต้นอะไรสุงาเงลตัวบางอะไรสุงากิเงลขาฮิดิ่งให้มันตัวบางอินะเจียมนานั่นได้ฮิวเลตอมเวองกิงอากลายดิ่งเกยตุงองเปเทเลนสินหุจิตัวยุบนักกรรมเจียมเตเป็นเอ็นอิเทโลหางอิเบียกมีน้องเทโลหางอิเบียกปัสเซียนน้องเทนะอิเปียกเปียกนี่อิโตป่าลุงดามีตัวมาเอาลายอมเละเกยตุงองเปียวนาตัวเชียงอามางะเทดิ่งด้านขดาเสียเตกิดงดิ่งเสียเตกิอาบดิ่งฮีจิตัวจงองจะสักเองจังกอลงามจูปีเซียมมิเซียนสุมเป็นเสียวุงินะนั่งนักแกมินนั่งนักขนินสินตาวันนุ่งนี่ปีนงาปะหิมานินตัวทรงเป็นไหนโลเตนะเกยตุงองเป็นแลนสินหุสีตัวเกยตุงเกยขี้จีองจะสักอิงจะมีเสียนตูนี่เลสอมเลสกิโลเกลมีเสียนสุมนักกำเสียมตอกกใส่เป็นอาศัยเย็นลายบุเกยตุงอมมินะลมดังเต้นไปลงตีซ้อนนายเกยินนะตัวหูนากระเตยหุยนะฮิดานะกะเงลหินอัตวมปันองกิเปียนะปอลขัดเตเสียดำตุงปันจีดานอัตวมเจเสียคำเละนุงมุงตองินบังฮิลายิบเตซุมซอมาขัดบอมเตนักก็ยินะหัวลำนะต้นสักเอ็นมุงตองินองเปสุกสีบังตัวดานะอัตวมมะปันองต้นอหิมานินะโนวีเปียกนามุนเป็นองเตลเลนสินหุจีตัวทรงองเทสักเองนุ่งอินบางเสียขามินนะเกนเบลนงเปียกนิวานีของตกาทินนะนุ่งอินเสียขามินนะขลีซอมนี่แหละทุมนี่นะองเปียนะนุ่งนี่ปีนะอาซาทุมมาองเป็นแล้วเองมีเสียนซุมเป็นเปคินฮิจิกจิตยังมันอดังขัดอะไรกีกินจีบางหินปอลขัดเตซุมเลยบาตำเลยบานักกำเจียมกอยหิมานี่นะเปียกคิดเล็บเปียกนายโลวเทนายโลจงอมินะปีวเยซุมบังเป็นเกณฑ์กับเปคินฮิยาจิของจงกิดงเซลปอลขัดละเป็นนายโลอินเปคินอากิสาของอมินปอลขัดละเปคินอินเป็นนายโลกิสาจิบางอมเซลอินตัวเตจงสะเจียนองดงเทเซลเลสินุฮิโตกิไซน์ไม้นี่ปียกิปัดกะหุนงะหุนุนะปังเงินละฮิลามาตาอาเจียงกงวากโกลินจินกงวากเจียงนักกำเจียมอาศิกจีบังลำปังฮิโลวินนะนับเปเทตาเดียมเจียกิพอกสังนาฮิมีเสียนสุมบังเป็นตัวบังอินกอยแลนซองกิกอยฮิเสียเทพอดดิหินฮิซองอีพอกกิกเซลนะดิปีวายส
สุมบังเป็นตูสุงเต็งกิดงแม่เล่าอินปอคัดแต่บังอับเปียกินกิสาปอคัดแต่บังเปียกินอินเป็นไหนเรากิสาชีบังกิวมโตง่ายหินน่ะฮิเป็นปูลากเซลเฮยฮิหองปนองกิปูลากนอนเราดีงาโนเกียงกิไปดีฮิสิตัวจะสักเองจังฮิสุมมีเสียนสุงมีเสียนลอเกลสุมต้องกิใส่นุ่งลำคัดอักิดงขิดนิปีนี่อาจิงเจียงยาเสียทางเสียต้นทางองไปน่ะไก่วงเปียน่ะนั่งลิสิบจีดานของในวัวสินในเกี่ยงสินตัวเจ้าอามันทรงเป็นอะไรอีบขัดหลายอามันทรงเจียมแต่สิเสด็จไปตัวด้านเป็นทุไปด้านหินทุหอยมาเกี่ยงเป็นอาเกมแต่มวนมอนาฮิเราเห็นสุมของที่เปียกจังนาเจียมแต่เฮียเจียอิเจ็บแต่ของทรงเป็นเกียรติต่างทรงทุปีนเจียงสุมอีกิเปียกเจียงทรงซีเมนเจียกิเปียกต่างเป็นทุไปด้านหินนะเกี่ยงเป็นฮิเบียกินาดีอุมนักกำเจียมแต่นี่ดังอินกัดเจียมเจียงทรงจะโซมาคัดต้นสักวันเจมาโซมาคัดบุงต้นสักนะจังอาหมายนี่เปียลิสิบกังเกยเล่ตัวนี้กับเปียคิดว่านักเกียงตุงเฮียสิเป็นพระเป่ากายเป่าแต่คองกระโดดหูนมเซลินะตูกุ้มเป็นเยาวปาส่วนดำจีนะตัวเจ้าน้องกับเปียคิดจังเกินไปคิดนี่เป็นว่าอากิเจียมแต่เฮียสิเป็นอามาเขียงโดงอินนะเอ็นแตกสีดานที่เป็นกิมวนเหมาะนายที่เราเห็นนะอีเปียกซาอีเปียกนายโลกเป็นอาเจียมแต่เฮียมสิเอมามันทรงเป็นอีการกิกเซลที่เป็นหอฮีสิตัวแต่งอาคิเตลมาดานะกงเงี้ยหินอาคิเตลเกียฮิแล้วไม่สักวันสิเจสุมินตอนถูมิเงี้ยละตัวน่ะหุ่นตมโนสุดโนเจสุมินตอนสามตัวหินนี่ฮาเลลูยาวันนี้ยุนพาองค์เปียเจสุยปัสยานิมินทันนาเละวางเดินนาตังตอนตุงตาเฮนมีเสียงโทนาลักโตนาอมนายโลไอตึงฮิดานาเบียกินสงอิตุดพิงเพ่งเป็นปัสยานทุพายทุกขดาฮาเลลูยาไอแต่ดิ่งปัสยานินนีตัมปิตักหุ่นตัมปิตักองเป็นนอนโลเดียงฮิบังเนะหุ่นขัดสงเบียกินขัดสงปัสยานพัดคอมาลามความจีเป็นนังเล็กเกยหำพากิสาหิงนังเล็กเกยจงปัสยานินตุนินอัฐกันหุ่นพังเกลสักีฮาเลลูยาตุนยากงดินนบเป็นฮิตึงปานินะกระดินเขียดดินนะยามีเสียนเต้นสูญเสียองตูนห้วยมันนะตัววายจงเป็นเกณฑ์ประกายเป้าจิดันกุมจินรีพอร์ตที่ตึงปันของในไปนะไม้ละมาตุกุมเป็นโตปันพาสักเละองเจียนอนโลดิ้งนะเซมสวกดิ้งจีดันมั้งนะตัวด้านนี้นะที่ตึงปันนะก็ไปเขียดเป็นปัสยานิงอมปีนะปัสยานิงอมปีนะแต่เป็นลำดังกษัยบางหางเงียมจีเล่ข้าบังจะเฮียมขัดหินาปีนะปัสยานาดิ่งอินะเต็งสอมงาบางโตปันเป็กสักไตฮาเลลูยาตัวเป็นเต็งสอมงาจีเป็นอเกยเปียกเคเรโลนะอาเซตปีซีมินฮีมีมาลไปฮีโลนะอีปอลปีขจีเลยปอลปีโตปันงมปีมันอากิเป็กเฮทีฮาเลลูยามีเสียนเตยข่ายจิตุนาโตปันทุพังเปียมเมนะมีผักเตยจงตำพิตักดำฮีบูดามิลิมเบียเตนั่นแหละเจสุปัสยันสังนะเจสุกุมปาลฮอนปานสังนะมีตัมพิตักกิตุยภูมิฮาเลลูยานังเล็กเกยข่ายจิตุเป็นองสอดนอนโลดิงฮีตุเนียอีพุลักเป็นนั่งเปียกเทควรปัสยันองเปียกมันนั่งอภิเทยเตอาเมนฮิดานินะกับเปียกเขียดเจนะเกยนั่นแหละเป็นคัดเวจังหินะปลาอิงกับวันซานเล็ดจิตตะกาเลียนี่ตัวมจิตตะกังตัวมีเปียกเขียดดิงามีเสียนะกับควรเขียดจังหินะเจนนาองลูดินะจิงสังในงานนะถูกกันเงินหลายตักินะองขัดองนี่นะตัวจอกกาลนี่เคียงเจียงอินเน้นกวนสุงะใบขัดองตุงดิ่งจริงโฮปีกาลนี่สุงทุงเงินนาโตดูนะอากาลนี่อจินเหรียญนี้นะจานี่นะทุ่มเบยกิพงนี่นะลิงเดลละทุงเอ็ดดิเบกสวกอาจิงจังอันกอลกำพันพงเสดินะพงลูดินะนั่นหนูเป็นจุลุงเบยขัดินเต็มตัวดอลูกสอมีจิมอกเลยเว้กะเกนนมนาเป็นปัสยานาดิ่งอิเซฟเรื่องซาตานึงฮะจ่ายนะเฮียงซาตานินเจตควรของเนี่ยโจควรนั่งเล็กไอตัวโตปันเปโลฮีฮาเลลูยากะจีนมนาเป็นปัสยานาอิเซฟนักเลยตุงินโดเลยตุงิน
ดูจิตตากังดูให้จงกัวจอยนาจีสุนนังเล็กตัวมุสักเวฮีกวันกิกจิตตากากิกินักขัดเวกำตัวมสูสีกระเสพซ้อมกำตัวมเป้าจิตตากากระเป้าลายตักินะอินพัวผู้สวดอินกะลุงเสียงมอมอินพัวกับผู้สวดตุนนักตุนเละหุยนุ่งอินะหุยนุ่งจะกระหมายสิงกุงอมกระใส่หมายว่าสิงกุงอมสิงกุงปนโตป้าหูมาหูปีนานงาเลียนที่สิงกุงเกียสุนโนไปนงจีกะลุงสิมาไปที่สิงกุงเป็นเอ็นน่ะนิตุมนั่ลำเอ็นจินเกจังอ่ะสุนวิสิงกุงเป็นอนุนตากสุงเต็งเป็นนิสวมุงเอโลดิ่งฮีนิสวนั่นละมุงเงินสักแล้วนะที่นิสวนั่นละไม่เป็นอนุนตากสุงต้นตุงนิตุมมุงเอโลดิ่งฮีที่สิงกุงตัวเตะตำพิตักเลยเฮียงตำพิตักก็มีตัวเต็งอัปัวเป็นกุงขัดเบคิโลเฮียมตัวแม่นางอินหักสันนาเป็นนางเบคิตามาเลยนับพวกวันกี่แคมเปเป็นที่สิงกุนพอจะว่าเฮเลนางปุระโลดิ่งนะเฮียพอจะโลดิ่งนะเฮียมจิตโตปันโฮปีนะทางอ่ะจิตตะกันง่ายอิงขัดเวจังอินุนตังนะตัวสิงกุงบางอินนิตุมนั่นลำขัดเวจังอิงัดหุ่นตำพิตาก็มีขัดเวจังอินนบนาวีเวนี่ยตุมเทโลบางดิ่งนะนิส่วนนั่นลำอิงัดหุ่นตำมาฮีตัวนิตุมนั่นลำเล่นนิส่วนนั่นลำอ่างาทุพิเกสิงกุงตุงาสิงกานลอเจียงอินนิตุมนั่นลำเล่นนิส่วนนั่นลำอ่างาเล่อ่างาเล่นนิตุมนั่นลำอ่างาเล่นนิส่วนนั่นลำอากาเป็นนางเอโลนะอลิมจิเป็นโลหิตตัวมันเนี่ยนั่นนุ่นต่างนะบางลำงาทุพิเกปัสเซียนินนุ่นตากสักกี่วัตถุปีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้นะมีตั้มปิตักเสียเบียกินไปเป็นดำโลวังไปดิ่งไปจงอมดิ่งฮีลุงยิ้มเอาไปดิ่งไปจงอมดิ่งฮีสิหลวงนั่นนะอเวนุเมนุนะเจซูเป็นเจซูเกียงเป็นดำสินเซนอาจวนิเกนับปีสับปีมาต่ออาจจะเจซูต่อกิมุเสดำนางาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนับวันกิแคมเปเป็นองค์ดำสักดิ่งเจซูอีเลยตัวดำนาจนลายเต็งมุกเกนี่เตเฮานาจนลายเต็งมุกเกนี่เตเจซูเคปุงมาดำนามฮีฮาเลลูยาอับราฮัมเนยสาเลลอดีเนยสากิกิมีอับราฮัมตูเนยสาเลลอดีเนยสากิบังฮีเนยสากิบังลอยนะตูเตหังอินกิเคนีไอซงอินตูนี่เจ้าอับราฮัมทุพาไอเซกทุพาอิสราเอลทุพาจินักกิงเงนีบางหังกิงเงนอับราฮัมเป็นตุนนะเบียกนาลำเบียกนาบอกไล่มันตุนี่doทุพากิพีรถที่ลายเสียงโทเวลงเบียงนาขัดจงลายเสียงโทกิเกนโลวะอันนี้สาเข้มผสมเลยกอมระวุฒเลวายสวกีตัวนี้นักกิเนี่ยข้าซิมินะลุงดำโกนามอีปอดพิสวาตัมปิตาก็มีลุงดำนามิดจงมัวงตัวเจียงเป็นลุงดำชุกโกนาเบกต่อหุ่นสักโลนะเบียกินไปถึงนัทดานาเลยสรมเลยกอมระละมันในสากางให้ลำพอกินเบียกินไปชุพิสักินปัสยันพันนวมไซน์ฮาเลลูยาอับราฮัมตุนนะเบียงนาทุพิสังมันตุนีดองอินอับราฮัมทุพากิเดฮีนางเป็นจุเอเซียตุงมาซานะเมนนัตูนัตาเต็นนางทุพากะปายทุพาจีดิ่งอินองเงดิ่งอินนางทุพาปัสยันได้ดิ่งเบียงนาโตเวบังซานะเบียเฮียมนะเบียเฮียมโตปันเตลเซียมสักตายทุพางามาเฮียงอิงาลายแต่ลุงดำชูโกจิตากโกเฮียงอีปอพิตัวสุงาทุพาตัมพิตักลวงฮีตัวทุพาเป็นปัสยันมินโตเกมเสียมินเกมินฮาเลลูยาฮาเลลูยาทุพาเป็นเจสุนองเนปีเกเลอมองนาสวกีนังเล็กเกเป็นองเนเจสุเบกีฮาเลลูยาขัดเวนะจานินะกำมังละฮีกตักละฮีนะวานทวบทุมโตปันของเล่นโตปีหมอกตวงเล่นโตปีเจียงนะเป็นอามาซันเป็นกำมังละฮีกตักละฮีเสียไมเคิลอลานตึงแคมเปองปัวมวนเลียนตอมไปกำมังตัวอลานเป็นได้ตะกังตุนจังกำมังเกยปูกเลียนกะปูกจังแรงนี่นะไอ้ยังกะขุดแหลกกะแค่เป็นกิจากเทเวตโลโอ้ขัดินน่าเล่าลายตึงเป็นภาษาบางเล่นน้ำบุกเกยดิ่งจริงกะลุงซิมซาจากะเปียกเจียงกะไรใช้แรงโตนะอัดวบทุ่มเจียขัดนี่ทุ่มเจียกะซิมเทเจียงนี่นะขวากเลียนมามันองกาไปเลียนโอ้ไง
ตักไงนะตัวคิดตักจังเฮลงำเลวานงำเป็นเอ็นตักเอลามุนายโลจังตัวดำมีตัวลำมีจ้าอิลุงซิมินเทสังนาโอเมตัวตั้มปิดตักอะไรใส่เฮลงำมีตั้มลัวกุมตัวมานาคิดดิ่งซาตานบังกำกาคาตายเวกำมังอมูเออลูบังตัวเบลบะหาบังนัดเซลวยเวนตัวกะขันรอเลียนจังซาลมอนของเกเปียนลำเม็ดบังโลเทกุงกิสามเสียโตปานของเปลี่ยนตัวลำเม็ดบังโลเทกุงจีบินเป็นบางเฮียมเจสุอินะเลยตัวงวากไลอากิลเกียลีอากิลองเกียลจังอินอากาเลเลเทกุงมูฮีตัวเทกุงเป็นนุ่นตากิมมาบางไอ้มันนี่นะเจสุนจวนนี่จงจดเทดิ่งนะกุงพายจงปีจิงอีจงเลียนนี่ไอ้จงอากิลเกียลจงจวนเจสุเป็นเทเตเขียงเทกุงเขียงไปจะเตเบกผมนะอาสุงากาวแล้วซ้ำเสียอีตัวไอ้สังนั้นบางเฮียมรูปีสิเป็นก็เซลสงะเจสุมินตกิตุยพุ่มนะจะลุงมวงตำปิตาก็มีอีสุงะอิงาข้าเสียงโทอันนี้เราตำปิตาก็มีเจสุมินต้นนักกิตุยพุ่มเป็นกุมบังจะเฮียมขัดปักกินีจงมีเต้นองมวงอีจงปีจิงขึ้นมาเตะไอ้จงหูบเทดิงเจสุเป็นอามิเสียงทงลากโตเจียงอินหูบเทดิงเล่นโตเทดิงอันสุงะข้าเสียงโทมเกละซ้ำเสียนนะเฮลมันนะตุนกูลีอาหุนนาพายนะข้าเสียงโททุพาดอยน์ฮาเลลูยาตัวมันนี่นะตัวคิดตักเจียงนะไลอินซูเรนโตโตปันโฮปีหมอแกอิโมโตอินซูเรนโตโมโตอินซูเรนเป็นนั่งนาไลเจียงอ่ะนับเปียกซาเข้มเปียวอมองนะตัวมาบางนี่ปัสยันชวนเป็นนันุงต้นหุนุนะลำนับเปียลหุนุนะเป็นอเบซานพัดนาเตียงเป็นอมองนะเดวิดเป็นกุมปีเซมนะปีนนุ่มเมย์ต่อมอเจียงกุมปีคิดบูนะปีคิดบูโลปันอากุมปีอินปันตายเฮียกุมนาทุเป็นอินซูเรนตกิบังตัวไม่นาบังมุนาลายเสียงทวนนักคำลูกคุยตักแกมินจีอีคำลูกคุยตักแกมดินโตปันทุปานพิตาเฮนฮาเลลูยาองค์สอนนอโลดิงฮีนันนุนต่างนาเป็นนางนักกิขบังพามอกเกยกักกิขบังพามอกเกยหัมพันนาพัดตมนาอมเกยจิเกนนางนักกิขบโลพัดตัวอมเกยมาหัมพันนาอมเกยมานางหัมไผ่จอเตฮาเลลูยาตัวมันอินุนต่างนาสุงะปัสเซียเลียนสักเป็นดิ่งเฮียงกำตัวมังงานในเราเต้นอีสุงะข้าเสียงโจเป็นอ่างาเทดิ่งนะปวดดิ่งเฮียงนี่ต้อมนี่เจียงนังเล็กเกี่ยงเจสุงหอดิ่งเฮขันเร็วเป็นกระสูสีเซบลายตักินะไงสุนแรงไอ้บังใครเวกระเซบลายตะบังมาพอกแล้วนะมีนี่ผานักกระปุ่มปีเป็นกันฮิจิเอ็นเนี่ยฮิจิเกตเจียงอาเป็นตัวอากาสูสีอากาเซบตัวกระขันรอเจียงอาส้มเลขาดองซาเดตัวสุงเต็งบังจีอมกระเฮียมจีเทยเวทเลยนุ่งอาเสียสางปีเต็งไปกันเกณฑ์ไกเวฮิจิเอ็นกระปุ่มปีเป็นกันนุ่งเสียนจวนกิงวมเวทเลยที่กระปุ่มปีเลยตักษาเป็นนีนตกกี่บังไงเวนินเป็นอีไปสาเป็นกวนมันตอมกิงนวมเราตัวจากฮีปุ่มปีเป็นอีบลาหวยเวทเราฮีจิข้าเสียงทวนอัฐกังเตลสักไอเวนับปุ่มปีเป็นนั่งเมลอยนะนั่งอีปีนะนั่งอีเสียมนะเตกิพัดสักปีเกนนัสงวขามาเจสุนัทเทดิ่งทุปีฮาเลลูยาตัวมันนี่นะอิทุพาเกมเสียมดิ่งเฮียงอาตุนนาเบียงนาอเปปาปะอาบอลเบียงนาทุพิสักอับราฮัมตุนีดงอามาทุพากิงเงลัยอิตุนนาเบียงนาเบียกินมาจวนต่างดิ่งเฮียงปัสเซียนพันนามาทุพิสักดิ่งเฮียงอาตุนนาสอมาขัดอเปปาปะอับราฮัมถูตุดงอินตังถูและทุพากิเดฮีทุพาอิงาคิดเจียงอินสอมาขัดเปียกเรียงออยดอนเกและอับราฮัมทุพาตกิเลบุรีโตปันเตลเซียมสักตาเอนฮาเลลูยาอิเสียเตจงอีควอลจิตเจอิเสียเตทุปีนาคิเทอีปอลปีทุปีนาคิเทเดวิดมุนดังอาตูมินิตูขัดกำสังนังมาเบียกินห่วงอากงจิงปากกูจอยจีเป็นก็คิดตุยตามพิทักษ์ลงฮีอีเตงนาวปังอาตายเบลเตนแหลงอูดมาอิงบ้าเบียงนาทุปีฮีอินุนต่างนาสุงาเป็นเบียงนาอีทุปีสักโลหุนนาปัสเซียนตกกิกำไลอินุนต่างนาสุงาปัสเซียนมาเลียนสักเป็นดิ่งเฮียง
to pan atil siam ding to pan thu pan peta hen ina ke tu niang gen pen ya mi sian te na nong sun sia tu nu lo ching ma ma hi chiตัวเล่เบียกเบียงนาอิตุนตุนนาทุพิสังนี่จิตัวเต็งแกนิ่งตัวปันทุปันเปตาเฮนฮาเลลูยาลุงดำโกนาเล่ปัสเซียนหอยนางเงียนเขียสุนโอตัวปันทุปันเปียสักตาเฮนตัวอินนะสุมเปียบนาเลเวนจินจะส่วนใจสูมินต่อสัมโตฮินีนะตัวสุงินลาองสักดิงเสียมาเลียนนูใจสูอินหงเกมใจสูอินหงเกมเฮียมสอลูใจสูมินต่อสัมโตฮินีนะสุมปีองดอนสักดิงนะฮิลามาเต็งทุมใจสูมินต่อสัมโตฮินีฮิลามาอันนุ่งวัลเต็งทุมsorry อามาเอางี้ชัดตุ่มนี่นะอดังคัดสอนแล้วนี่นะเสียวุ้งแต่พอมีเสียนพ่อยปอลนะองดองเฮเนาะอามาเอาเต็งทุมอามายาเต็งทุมเลยเสียลำปีจงป้าปีลำไปตะโมกไอ้เด้น่าเสตักอินสมาบเด้นี่ลำไปได้เอ็นแล้วชินตุนีลำไปดันป้าปีลำไปอามวยมากกันเอามีตาบังเยี่ยมเวลาที่ข้างนี้ไม้ขาดเด้โมปอยบอลดินขักกิ๊กเต้นบอลดินเฮียงไงปัสเซียนเลยมาสักเลยจุลัยขาจังหนีบังกี่บอลขัดให้ดีว่าทุ่มบังที่เทียงไอ้ปอลลูกแต่ตอกกระกอมไหนเอ้เขาเลยทุ่งเงินในนี้วาเลียนตัวป้าตัวนี้นังบอมปินฮิบยากินสุงเละเขามุมนาวะน่าเสพนายจงอินวากสุกวากตัวนาเตอันเนกตุยโดนนาเตนงอมปินขมุนาหางลุงดำนากองโกหินนงเปียกทุพาเตปันินโซมาขัดอภิยมีเตตุงะนักำเชียมัมบังอินวันตุงนาหอยนาอากิฮอลนากงขากเตหงาอามาวบางก็สุงานตุนสักดิ่งทูกงเอสักโอฮีจิตเปียกนาเละบิลดิ้งตกิสยาเปียกเขียนนาเตตุงะซงนามินทันนาอมเฮลลาอาเปขียมิมัลเตอาดิ่งินอาเดยอาสัมนาเละอาลุงกุลนาวอ่างนาตางตุนนาเละตัวปาบเซียนเลยทุพาวานทุพาอ่างเงี้ยลูนังมาทุพากองอหนนางสวกสักินอันปลงเปียนตาเตอาดิ่งินอาเปโลเตตัวอักิบังโลงยาดิ่งอาเปเตตุงะเนยเลลัมอาอินดิมินนางมันองเปียกสักินนักำเชียมฮีตัวปานางมันองเอสังยาดินเนปีนาคงเงนุฮีตูนินเบียกินองเซมสักตัวปามามันเตอุนาวอลุงดำกูนาหูนางมันอาเซียงทอนำตุยลุงดำกูนาเซมนาฮิสักอินลาอามาวตุงะจงตัวปากิโลมากิตัวดิ่งินนางมันหอยนาเลพันนาตองเซมสักลายตาอินฮิเปียกเขียนนักเข้มเปมินทันนานงอินลานากำใจนานองจัดสักินองเจกสักินลาอาเปียมิมัลเตอดิ่งินทุพังานนาองฮิสักินเจสุนามินสวงทุกงเงนุฮีอามามินพัดเทเดียงอดำนาหงเปียโตปาตุงอาลุงดำนาทูโกมาซาอิงตุนีกองละสักดิ่งเป็นอิเทเทสาหินะแต่ดิมละบัวจะทุ่มละซอมลีเล็กกว่านาฮี
tu lai teng kalung simang song ma la khat he sun khwa va kin a hong mial changin ke kyanga a hong nai om hiam kalampi mialin la huai atam chiang Jesuin ke a hong kem hiam a hong kem hi ken ka thei ka da na hong phok pi suni no ngom lo in zana lao hoai lai ta khom hon pan hong ke alam pi sao in na kim hoaya van gi quan ti kem khiali lung dam la sai lung sim a na chiang Giêsu in ki a hong kem hia a hong kem hi ken ka thei hi ka da na hong phok pi suni nom nuam lo in zana lao hoai lai ta khom hon pan hong ke sun khwa va tin a hong mial chiang in ke kia nga hong nai om hia kalam pi mialin lao huai a tam chiang Giêsu in ki a hong kem hia a hong kem hi ken ka thei hi ka da na hong phok pi suni nom quam lo in zana lao hoai lai ta khom hon pan hong ke hát xa dễ cả chuak lai ta kít gian tôn tung khi tùy luan na tô hong hon tin ong lo ta cha lai ta kít Giêsu in ki a hong kem hia a hong kem hi ken ka thei hi ka da na hong phok pi
kỳ á hồng kem hà á hồng kem hi kiến ca chỉ hi ta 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 hồng bọc bi hi suni no quang lâu in sa na lao hoài lại ta khôn hồn ban hồng á hồng kem hi kiến ca chỉ hi ta ta na hồng bọc bi hi suni no quang lâu in sa na lao hoài lại ta khôn hồn ban hồng Giêsu in kỳ á hồng kem hi tu pa min chana nga ta hen Hallelujah. Lasat te ai zong na music ong tum sak te zong in. Sum piong ap sak ong don sak te khem pe to pan thopam piak sak ta he. Tuina. Te chipan na le la sak na lia huai no Jesu min to sam to hi pa ni. Lai sang thong mun kha rong sima saning Korean masa alian ni anel kwa na to hi manin lai sang tho sunga kwa mai na mu ngei lo aza ngei lo piang thei ding in zong angai sul lo u thu pen pasianin ama ai mi te ading na bol khol saksa hi mi hing ten piang thei lo ding na hi thei ken te piang thei non ken te dam thei non ten te hi zong non ken te chima tale pasianin tunin ke tunga ong dam sang na te ti pasian hoi na te ong pulak thei ding hun hon hum pha ong piai mane to pa tunga ma sai lung dam ko ing to changina no abesa kum somle gu kum zulai kha be khong khalina kana samna panina kalyang nai na to changมาไกลแต่แกนี่นะตัวจะมาสิขาลงไปสักินะขัดซุงของไปตัวขี้จันนวมตัวมินะขัดซุงของมาหนาแซมตัวขี้จันนั่นแล้วนะตัวงาเป็นเบียกินของฮิโลทุ่งเอ็ดดิ้งของเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์เป็นมวนดิ้งจิตนาจงไงสุนหลงมองไงสุราจงในคนโลกจีนี่อินะเสียวันแต่ฮิจงอินะจะตุยกิมวงอินะเลยตุงลำกิมวงขายอินะฮิจงอินะตัวขี้จังอินะนาเซมินะขัดซุงมานาเซมินะตัวขี้จังอินะนักกิแล้วอินะตัวร้านมาอินะไปเซลินะตัวจังอัฐุมเบนะจังอินะดิเซมบาก็ชัดดาวน์เป็นกาลนิตากะขากุตัวมาเป็นมาไกลแต่ตรงนักกีไกจังตัวกะเกนกีกาแล้วอามาจงองซ้ำโลเสียวันแต่หลังซ้ำโลนะตัวนักกลุงสมาบังอมยามจิเลมีแต่น้องพกขัดตะเกลไม่ได้มีแต่น้องดำสักมีแต่น้องออลมอตะเกลองออลมอขารมยาตัวอินเจสุฮีจีเป็นกลุงสมากันนับเสพลายตั้งไม่นะตัวอมินะตัวคิดจังนะอินก็ตุนจังนะนิตากสิมินะคุกดินนะตัวปากยังก็กิโกวาตัวปากก็มอนามาเลยก็มอนามาสกินอินะฮีกเลี้ยงนั่นนาเป็นน้องดำสักอะไรมั้งฮีโคสุงาปอลปีอมเด็กยังนังมาหอยนาติตีขันดิ่งหิงจีนะเปอร์เซ็นต์ตุงกะกำจาไม่เฮียเปอร์เซ็นต์นิจออาลัมดังตะกินดำนางพี่นะอามาหอยนาแต่งมุสกินะคิดตุยล่วงเปอร์เซ็นต์ตุงกิโกวินะอิลุงซิมตามคำต่อเปอร์เซ็นต์ส่วนเลหังตัวปานุ่งดำสักฮีอินละเม็ดเบียอาอมละเม็ดนาทักองเปียเปอร์เซ็นต์ฮีอีปูขุนจังอินะองพงตัวเปอร์เซ็นต์ฮีอินัดหุนจังนุ่งดำสักเปอร์เซ็นต์ฮีก้อยอีตุงอินะเบียกินะอีไปมันเกียร์เลซองอหิเกียร์เลมุนเข้มปะเปอร์เซ็นต์นมามุนเข้มปะเปอร์เซ็นต์กิพัทเทฮีนักสันนาปานินะนาอมนาปานินะปูนาปานินะ
thâu tông in la tunin khuk din in la to pa kyang a zuan le hang tua pasien ni nong dam sak pasien hi tua pasien anung ta pasien hi zani tuni aki khel ngi lo pasien hi chi jesu hi chi to pasien min phanang ni lai ni nge ina chang dam sak ipuk chang nong phong to jesu hi mi kilo de bol sia thua ki Sisanai santo kidimi huding nei lo lampia siam pilian pan hong mu changin lam ngau to nin hong tai sana levi mi pa zo dan lo in pai san hi Sangamo lungai kikdin Simo bol siana te thuakin Huding nei lo lampia Na pu hunjia Namuan ten hong ki mu mo bo Na lam et ten hong tai san zong Na hong tai san lo Hong nu sia lo in hong Giêsu hi sun la san in hong ke ma ipo khak lo hun chang zo hong nu sa lo lampia bo sia thua kin liam le ba in ipuk chang aman hong phong in aliang ko tu hong pua hi na chiang hong dam sak dinga na da chiang he hong nem dinga na lung kham na kwam pi khem pe lam me na kong pi suak suki ka ka te ma ya kwa ko na hong pia hi in hong Giêsu hi sun la san in hong ke ma ipo khak lo hun chang zo hong nu sa lo lampia bo sia thua kin liam le ba in ipuk chang aman hong phong in aliang ko tu hong pa hi kana chiang hong dam sak den na kada chiang he hong nem dam hong Giêsu hi sun la san in hong ke ma ipo khak lo hun lai tak nong ani nong pho khai pasien hi lampia bol sia thua kin liam le bai ni puk sia aman hong phong i hong Giêsu hi amen ipo khak lo hun chang zo hong nu sa lo
bia bol sia thua kin liam le bai in ipuk chang aman hong phongin aliang ko tu hong bua hi aman hong phongin aliang ko tu hong bua hi hallelujah to pan min thananga da hen lungdame Laung sao lia huai tong Jesun thu pam pia sak ta hen ngai thei ma mai na tu ni sut no wa hi zong ina la sat te zong na o te to pa nong sang ina I thei na te is it lo ina to pa ding ina sung khe zia zia ding hiang hallelujah tu na pa mang pu Jesu min to la sa ding asam to hi ni phan na la Hallelujah. Thằng bố trong chạm tung ina cô bố tu tiếng lại mà pasien min phát khom thầy đi honong piang man ina biar pasien min phan ma sa ing kala sak diu pen li phiu la hena thằng phụ tu trực trang lái sắc hòm thầy tam mô chị tu niệm tang tung đàn so kia nè dùng chi à mô tu su cha mẹ nó sông này mù đuôi mía so này sen này có cả mi đầu cha mà lòng bê lô Tan dia rui mia so gong the ma pine Shou ne wu rui mia so nei sen ne Ko ga mi dao cha ma lao pe lo Tan dia rui mia so gong the ma pine Dari min trong ya ma ve ma pune Habi me di say kum show bane Mi myo lin che mya de chain ti na ma Lu so da ne Yong ji ya ku tue Ate ku dong stay ja na ve Mi ye bua ma Ba ko yong ji le Yong ji ya ku tue Sâu đại sao lớp ba Tình đôi sao mà ba Quay quê mà mít khá lê cha mà Lê cha để chạy này mà biến thả bố Mì bà nê thả mì yết đại quê bê Đại quê rùi tay mà mẹ tia ra mì xì Đã dù mì này ya mẹ tuổi mà bì Hư bê rô mà nâu kèm lê bà nê So da mie Yong ji ya ku tue Ate ku dong stay ja na be Mi ye bua ma Ba ko yong ji ne Yong ji ya ku tue So dai xiao le ba Ni do ya ma ba Chu ga pyo ma be chao chu ri You must say bane, oh yeah, chao ku be na le, yeah yeah. Choga pyo ma be
ကိုရဲ့ကြောင့်ကိုပဲနားလေ yeah yeah ဒါတွေမင်းဆိုရပင်ပူနေဒါပေမဲ့ဒီစိတ်ကိုမလျှော့ပါနဲ့ဘူးဘယ်တော့မှနောက်ပြန်မလဲပါနဲ့ yeah ယုံကြည်ရခုတွေအသက်ကိုယ်တော်စေကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရခုတွေဆုံးတဲ့ရှောင်းလမ်းပါအနေတော်ရောက်မှာပါသူဆိုတာမြေယုံကြည်ရတဲ့ခုတွေအသက်ကိုယ်တော်စေကြတာပဲမင်းရဲ့ဘဝမှာဘာကိုယုံကြည်လဲယုံကြည်ရတဲ့ခုတွေဆုံးတဲ့ရှောင်းလမ်းပါအနေတော်ရောက်မှာပါ Thank you. Hallelujah. Lasa te zong ina. Isa tum sak te zong akibang taupan thwa pia sak ta hen. Hun pi sap madeu tak ina. Oi tak na king ma mai na. Kongyen of khat chidia. Sia thang le. Ya pangen te tung ton pana deng changa hun ding a hi te hang amao nun ta na kamu tung pana ki kathala na le kate chipan nop na le hunuk ni to ki tua khai manin tu nia poi bol hu pen tua kate chipan nop na tom zom pak ning ja sia thang pen zong ama om lai zong pen pasian thu pen andu tuiduin duina amana sem te to ki thua ina awak wak mi khathin Malaysia tun chiang zong tuam amaban te zom ki kina hi USA ong tun chiang zong pen pasianin thuba piena aso ama ong tun zo asot lo khatina azia ta te pen ong tung pain azia ta ten tun zo asot lo khatina to pan in pe pa hi ama pen ki hong ma mai na amau nu pa pen enin na hileng biak piang na antang thungen na khong a hi zong ina ki khom na biak piang na khen pe wa om hu chiang ina la sak chiang zong lung sim tak pi to biak piang na pien la sang ngeu ina thu ange thu chiang zong lung sim tak pi to ngen te hi na jesu min to tui phum na te kip let in khanga kam tuam pau na te thu pi sak ina ata te pen to panทุพาเปลี่ยนอนุนตาหนาเป็นเดาไปเงียที่สิเป็นเกมูนาฮีตัวมาบางอินะอามาอนุนตานาสุงะอลัมดังมามีเตเดมเทอฮิโลมีเตการกวดเทซองฮิโลอัตาเตเป็นเบียกินสุงนวมสังเงียที่ตาเตนะเบียกินสุงนวมซาจีเป็นตัววาลการอนูเลปาเป็นเลยตัวลุงดำนาอมโลดิฮีไอเบียกินสุงะอมมินนะนาวปังเต้นนะเทดิงวัวนันูนะปาเตอเป็นเบียกอินสุงอมินไอฮิซงอินเอาจูเลสานเอ็นมุนดังนั้นไปหัวเจ้าเป็นนันูอีลุงตังคัดเพลลำเป็นโนเซสักฮีเตนันูนะป้าหูลุงตังตัวมันนันูนะป้าหูอจิดัมมานะดินะเบียกินะไปตาคีตัวมาบางนะปัสยานินทุว่าเปลี่ยนนาวตัวจงนุงกุมมานินะเจ้านาวซานจงเป็นนุงกุมินนะโซเลียคิเตลนะอาคัดนาโตปานเปียนะตูอินไฮสคูลแต่มันเทจิเป็นปัสฮิเป็นปัสเซียนทุบาเปียคีมีหิงแต่ฮิเลยทุบาเป็นเดอิเลทุบาปิลนาเซียมนาเป็นเลยตุงอาเป็นอิเดอิตันเจียงตันอมโลไวไอซงปัสเซียนองเปียงนาลุงดามาเบียกินสุงนบสักนาทุบาอิงะเป็นมิหำพะเป็นแต่ฮิจิเกมูนาอามาวตุงตอนาตัวแต่จิกงปันนาฮีอุปาจินเงินทางจงเป็นอาคันเขียนนาดาลไข่ขัวฮิเจซูปัสยันอาสานากิปัดเป็นเจซูอายิดมาบังอินอปอลปีอินเงียดอินนะมีบังอินปิลนาเซียมนาอันนี้โลหางอินนะ
ปอลปิวป้าของแซมโตวินตัวปนินมาเลเซียไปเชียงจงอามานุนต่างนักกีนาเลอามีเตขวลนาโตไซออนจูปีซีจีนะตัวลายเป็นองค์มินะอาเดโตบินมาปังอินะอุปาขององค์แซมตัวฮิลายองตุนเชียงจงตุยนะปัสยานินะปอลปีอีดมาไม่นะอาเทตอบสวยเซมินะปัสยานลามสางินะโลเกลซุมแกมองง่ายนะอามานูปาจงเป็นเจซูมินโตตุยกิภูมิเจียงกิบเล็ดมามันทุพิสักอินะตัวเจียงเบกตัวลุงกิมเล่าอินะตุยและขาตัวสวกยิงนาข้าเสียงโทงกรรมตัวเป้านะอทุพิสักมาเตดอหิมานินะปัสยานินะทุพาเปียฮิเสียโตปานฮิตอินกวนนี่แต่ปนักเกยงเทสังนาหินะอัตาเตมาจงเป็นทุพางามาขายโนบังเป็นกระตำมูโลหังเป็นขัดเวเฟซบุ๊กกะมูจัวนะเป็นเจซูมินเป็นอีดเงียดได้ปีงามีอสุงเป็นเจซูนุงตั้งเงียดฮิสิขัดกะลุงซิมสุงอมินะไอนุนตานักกำเป้านาปนินะอิวบนาอิวุกถูเป็นอากิมูเคียฮิเลล่าอิงเงินเสโลหังอินะตัวมาบางนี่ฮิเจซูกุบจินเตนนาอปายขายจีอ่างเป็นหัมพาสมาหิงตัวมาบางอินเสียทางแต่นูปามาบางอมานูปาแต่เป็นเบียกินสูงนวมสมามาหมอคีตัวมาบางอินะมาอินทรงเบียกินสูงนวมสดิหังอิตาเต้นทรงเบียกินสูงนวมสมาดิฮิจิเป็นมิกิมลุงกุลนาฮีตัวมาบางอินฮิโซลตากุมนาเอามีเตอาจิตักมีเตเป็นกมูมูเชียงอินะเลยตุงอาดาวไปโลขัดสมโลฮีตัวมาบางอินะอิวมนาสูงกิบตักินเลนินะกิบตักินดิ่งแรงเป็นจงเป็นปัสยานินทุฟังเป็นโลดิ่งฮิจิเป็นนิสิมกะกิบนาเล็กกะโคตอนตุงนาฮีขัดเวกามเสียนาปูกนาเดหุนาอตุนโลหุนเป็นตัมปีตักอมมาดิฮีอหิทรงอินะองนุเสงเอโลเจสุนะมีตัมปีตักอินตูหุนาเป็นนักกิบมานาฮิเจสุปัสยานักกิบเล็ดมานาเป็นองนังไงสุนเลยจินุองพอขลุ่ยแต่ไอ้เกจงองซาปีเตน่ะเป็นตูจอกุมสอมันอเบงหุปวกดิงตัวหุ่นเสียงน่ะอมาวเตน่ะเป็นนัทุปัสาน่ะเป็นองสุดิฮิชิของเป็นกระลุงซิมสุงองสวกไอหิมานี่น่ะตัวเต็งองเงินเต้าหิงเงินเขียวอมเลเต้าปานองไม้สักตาแฮนตัวน่ะหุ่นปีซับนาดิงน่ะเสียไมเคิลเจซูมินโตสัมโตนี่น่ะอีดินลามินฮาเลลูยาสักเวตัวหุ่นแค้นเปียวอามาพี่โตนี่สิตัวปลักฮาเลลูยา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 ลุงทำไมล่ะเสียงทุกซิมนองเนี่ยใส่หนึ่งตักแจงตุเจียวนี่อามาได้นาบังอาณาเสียมดีงินปัสยานินอาสับสาอามาอีเตียดีงินนาเข็มไปละมินอาเปียงสักทีเต้าปานอิสิมขากหลายเสียงดูอีตันดิทบังเปียกสักตายอีเวกเป็นตัวเก่งนี่ปอดปีเตองยินมาไม่ยิงจงปักตามาไม่ยิงกัวนั้นกัวมาสามมาบางนาซัลมันนั้นซัลมันมาสาตั้มปิตะก็มีนะตุเดียงจงกะลุงดำมาไม่ตุยสัตว์บ้าจังเจแต่เตหิมันกะลุงดำมาเบียกินนี่มันเอาไม่มันนะเก็นในขั้นเลลังตอนเป็นองสังที่ก็มันในกุกเจียงอันนี้ปั่นที่ยังอันนี้ปั่นที่เราวินะซาวิสกัดกี่ปั่นเลี้ยงดีแล้วที่ยังแต่มันนะดำเปรี้ยวเลี้ยงนะบางมักษณะตุนมุนหายเจียสิมันนายสาวลงเลยเจียงว่าลุงดำหวยสายตัวเจียงนะอ่างอาบสินเซนปัสยันทัวอ่างอาบสินเซนทุ่งแต่ทุ่งอ่างอาบสินเซนลงไปในมนุษย์ในเมลวยนะกว่ามันจิมเมลพอเวทโลในมันนะกัดทุ่งเกณฑ์ที่เป็นนั่งไงนมหมาเมาลุงดำปัสยันให้เป็นอาพัดเองเกยเสียมนายเราวินะกัดทุ่งเกณฑ์เป็นอ่างไงเปรี้ยวเป็นสายฮาเลลูยาจีพดนี่
กำลังตัวพนองไปยาอลันตาปนจงนอตกลายนาปนจงยาแมนพิสลามปนองไปสังกัดเตจงเจสุมตาทักหัวข้างมัวข้างทัลซาปนินทัลซามเจน่าบางอย่างโมยาทางปูนลาวสักตักเตอากูได้จิตอาปาสุนเลียนเน่เจ้าเต็นทางหรือตัวเกณฑ์กาเตน่าตัวน้องแม่ตักจังตั้งวาลายตุลายตาตั้งวาลายเป็นสัมสาวสักินาอาลูสัมเห็นเตเป็นตั้งวาลก็ยาจีก็ได้ยาจิตเตด่านยังไงสุนเน่จีก็สามารถด่านยังไงสุนแค่เจ้าพอส่งจงตั้งวาลสัมสาวสักเห็นน้ำวัวเล่จีก็กิสมาไม่จิด่านเตะขัดดีนึงไงสุนแค่ตุด่านเกณฑ์นัดเตะเกณฑ์ทางอะไรเลยมาแล้วสักเบลส่งเตะโดน้ำเลยวูดาบิเมจนวดตุกตาโคน่าจะเลยฮาเลลูยาลุงน้ำเอตัวนี้นะเกยส่งทุกอย่างที่ตั้มปิตะกันเนี่ยนุงนี่ปีน่าองค์ขมโซโลวินกงขมโซโลน่าเป็นเตติขันลูกพมอยอายังกงขมโซโลน่าเลียนฮิโลวินานุงนิลีนี่เป็นลมนูโตวันลาดีนาปอลปีบาสสาเข็มเปพวกเทนาวันเข็มเปพวกเทนาหอลขเลียนก็ข่าวตักจะเกี่ยเป็นหิมเปลี่ยนใครตักเจียงเกี่ยสิ่งมันตัดจี้กอมตอกกับไปก็เป่าจังมุนกัตุนุจังนะเกี่ยเสียนปีนเราก็จะล้อมนูหอลสักก็สักตักจังมาเสียมจิตกาเสียมให้มันนี่นะลายเซ็นเปป่ะแต่มันเฮียZPC นูปีเตจงป้าปีเตจงอินบาสอลีอากิตังสัมนามาเลตุนินเกนไลเซนเปียกแมันน่าลมนูนสัมปะปาดินเจสุมินโตตุนินะห้อยสมาบังบังเสพปัสยานินะนาเข้มปะเปียงไอ้จะดีนะห้อยเข้มหินะองเสพสักปัสยานีฮาเลลูยาแต่มันนี่เป็นทากังมาแต่มันนะเจ้าก็จะตักเจ้าเกยบาสตรงอาจงลัวอินตุจักจังอินกัตุนเจ้านาลัวจิตังลัวนะตุยจงลัวตุยดอนี่ล้วนกลัวเตะกิมเปลี่ยนมาอีนะลุมลังกลัวไว้จังตุงเอวงาไม่เจ้าตุป่าตุงตุยนะที่จินไปมุสวากินใกล้มุสวาลุมซ้อมเลี้ยงกลัวไว้เจนะตอมนัดจังดำตะกินะกลัวคำสั่งสักกินง่ายนะตอมนัดเตะในสักอีตักเต้นที่ต่างในสักอีเตลุมกลัวจังนะโอ้เกี่ยลัวก็เจียงกลัวตักเตตุยนั่นแหละก็ส่งตุยส่งอมนอนเลยเจียงกลุงเสียงทูเสียงตายไงอันตันตุงเงกิสามีว่าแค่จิงกลุงซิมซุงทูเงนี่นะก็คัลวารีฮอสพิทอลลายนะตักินดำนะกลาคาเลตูนี่ลายองตุงอินดำนะองสิเปียโตปัสเซมินทนากวาซนาปัตโตนะตั้งตายแต่มันตูนี่นะลายตัดเจนาลายเสียงตัวสิมาบังนะอามาเดนะบังน่าเสียมดินภาษาสับอามาอิตาดินนักแข่งป้าหอยลำวิเวนภาษาหนุ่มเพียงสักอย่างเลยลูกกี่มอเตอร์บัสเป็นเลหอลกี่โจลังลมนุนขัดเวเบกลองลูกเดียวไอ้ยังน่าเสียมจิตกาเสียมกี่สังอาเป็นนะมาไปเจอนั่นตัวนี้นะมอเตอร์นะ driving license บัส driving license งับปะตัวเจ้านะกี่เป็นน้องที่สมองหอยลักไก่มันนักกสุงาบังมาอมโนเสียงตาไก่แต่ปัสยานี่ที่ต้องเสียงมาตัดดีไก่แต่จีน่ะเดี๋ยวจะชวนนะกันเนี่ยบางอย่างมอปัสยายังถูกกันเลยดำนาตุนจงตูนี่บางกลุงซิมซอบางจีดานี่นะปัสยาถูกเห็นแต่โมจิของไงสุนินลุงซิมเสียงเท่าตะกินตูนี่นะฮิลายตะกุงไปตักเตเอ้ยดีนะเพียงแค่เปิดปัสยาเนี่ยดีนะหอยแค่หอยเดียวองเกสักลำตุนก็เทนะตัวเตียงตูนินเตียงขันตัวปันมินธนาตั้งตาเห็นพอตัวปนังไปเตะพอละมังไปเตะจีนี่ไงสังคมเตะจงจีสุมินตะกงวัลขามุยบางวันตาจงปัสยานทุกจีเป็นตัวนี้นักเกณฑ์หุ่นไอตาอุทุบังอาการสวนหุ่นนอนเปิดมาเลยนั่งทุยนักการสวนไทยดีจงแน่นอนเกย์ปัสยานนั่งคอนโทรลปัสยานต่อนักกิจกรรมเล่ตุลายตะกินอะไรหัวมาดินมุนไอเตะอดินตายละมิเทดินก็ได้ฮีนัดดินมุนบังก็เลยตาดินน้ำจีเป็นเดตานักเทดินก็เดียตัวนี้น่าลายเสียงเท่าตัวนี้อิสิมนับลายเสียงเท่าเป็นตัวเป็นซัลมอนหินายโลวินาเต็ดที่ขานาฮีนาโตกัลสวนา
ลายเสียงโทฟิลิปเลียนทุมมาแนวซ้อมเละอันเลียนเลียนแนวซ้อมเดทุมาห้องท่าสักปางนาเข้มเปียวไก่เทีจีฮันเลียห้องท่าสักปางนาเข้มเปียวไก่เทีจีอีเวกปีนกิจวิธีเนี่ยไงองท่าสักปางอินนาเข้มเปียวไก่เทีนาเข้มเปียวไก่เทีจีเป็นตัวปานเดมาไหมบ้านจีเลยไอ้หานายลูกปัสยานนาเข้มเปียวไก่เทีจีเป็นตัวปานอะไรบ้านจีเลยพอรู้เตะปีเตะยุเตะสอดตักเตะนุ่งจุยเตะบางอย่างตักเจียงน่ะอะไรไว้มาดินมันน้ำตามาตะเละปัสยานกัวซ้อนนาเตะหมู่เจลมาบางตัวนี้นะไอ้เจ้าตัวนี้กัวซ้อนนางาดินตัวปานุ่งเดะอีอ่ะแต่มันตัวนี้ฮิลายเสียงทูเป็นตัวนี้นะกองต่างเตะละยาเฮเบียเลียนขาดเฮเบียเลียนเลียนเอวซ้อมเลยเนี่ยอิสิมลายเดียปัสยันช่วยเป็นอนุงตาปัสยันช่วยเป็นอาวางเรียนมาตุปัสยันช่วยเป็นปัสยันช่วยนาเข้มไปที่มันบังดานาปัสยันช่วยเป็นบางอย่างนาเข้มไปกุยเทียมจีเล่เฮเบียเรียนแนวซ้อมเล่เนี่ยเฮเบียเรียนลีอันแนวซ้อมเล่เนี่ยบางอย่างมีจีเล่ปัสยันช่วยนุงตาวางเล่นนาเนี่ยหลังเนี่ยเฮียมน้ำสาวสางเฮียมโซ่นุนตากนาเล่ขายจงอินกูเล่ต่างกูเงะไอ้จงอินเข็นขมินไปเล็ดเทียลุงซิมไงสุนนาเตเลหันเจียมนาเข้มปะเทีจีปัสยันทุยนะนุงตายนวางเล็ดนานี่อะไรอย่างนี้เหียมน้ำสาวสางเหียมโจเจียนี่ดังอะไรเนี่ยเหียมน้ำสาวเป็นอาเซนสางเป็นอากาลฟันอุยต่างลายินอายังตัวลายตักนั่นเลยเป็นไดนาไมต์บังจีดานขัดเดนิวเคลียร์บุงบังไดนาไมต์ตักบังดานาอักเยนนุยเป็นเตโกสเนี่ยข้าเสียงตรงที่บอกอาวังนั่นจะเป็นไดนาไมต์กิจฮาเลลูยาตัววังเล่นนาโตนาเข้มเปียวยังยิ่งเต็มเปอร์เซ็นต์เนี่ยปีนักพอดีแต่มันตัวนี้นะสังคมเตลายเสียงโตองปัวหลุดตึงขุดลามแรงตัวจะสับนี่มั้งฮิลายเสียงทูเป็นฟังเลยนั่นอีกเปอร์เซ็นต์กำมัลเปอร์เซ็นต์หุ่มดีลายเสียงทูเป็นอีทุบสักแก่เลยไอ้เต้ดินะอักษรมานุนต่างนาฮีตัวลายเสียงทูเป็นเกย์บังกลายเสียงทูมาสเตเป็นกีดที่นาเด็กเปียกีดเด็กเสียเลยอินาก็คอยบังเป็นดิกชันนารีบังก็คอยไอ้เพื่อน่ะตัววังดานี่นะเต็มเตะขัดจงอามาจงลายเสียงตัวสิมตะกีดที่น่าให้แต่งกีดแต่เปียกีดก็จีบังดานตัวนี้ลายเสียงตัวสิมาไอ้กีดเตะเป็นฮิเบลมันพายกัสิมกีดดีไอ้แกนี่รังแต่กัสิมเทนดินกัจันกีดแต่กมุใบนดินจีอาไอ้กีดตัวลายเสียงตัวมันพายมันตัวลายเสียงตัวสิมตักเตะตัวลายเสียงตัวไอ้เป็นปัสยันหูปีนั้นขัดเวองสังเจดีตัวปันมินธนาตั้งตาเห็นแต่มันปัสยันหูปีน่ะเป็นลายเสียงตัวต้องหูปีตักแต่กิบเสียมาเดน่าสุนวินะสิงคุงเตนหูปีจีน่ะสิงคุงเตนหูปีจงอมเทียสวงเตนจงหูปีเทียอากำตังเทโลเตนละกิจเทน่าหุ่นมาเตเลยฮิปัสยันกำมัลเป็นถุงมาหิลำตุนิเทดินกันเดียแต่มันฮิลายเสียงตัวจีเป็นนิเทดินะปัสยันหูมาเบิกทำโลวินไอเตเดียลาบเลตอจิเดียมามังเต้นอีนั่นลายบัวฮีปัสยันตัวนักกิจสมนักอะไรฮีลายเสียงทูซิมนวมเลยน้ำโลดีเตนักกีน่าเป็นไอตะการนักกิปาเลยที่เป็นทุกมาไม่นวมสมามาดีแต่จีเป็นตัวเทดินก็ได้แต่มันตัวนุนต่างนะฮีลายเสียงทูเป็นนุนต่างนะบูลาหินตัวเจ้านะอาเบซาอุนเตจงองไปลายที่ทุนเตจงอินตอนตรงนุนต่างนะจงอามาเอลฟาเลโอมีกามาเอลฟาเลโอมีกาทูปาฮีเต้าปันมินธนาตั้งตาเห็นแต่มันตัวนี้ลายตะการสังคมเตฮีลายเสียงตัวมันพัดดานเอเตนะฮีลายเสียงตัวงาอนุงตาปัสยันตะกิบูนาปัสยันตะกิจอมนาปัสยันนั่นต่างนาเลฮีลายเสียงตัวส่วนทูเข้มปานเอาไม่ฮี
ตาหน้าขัดเวหลายเสียงทูบางอย่างทุ่งเอ็นักไปเลยขัดเวตรงเฮียเกนคิดเวงอ๋อมีขัดที่น่ะบูจวกดีนั่นเองนะบูมาจิตเตกูอามันตั้มตักเจียงจวกนงไงจีน่ะเกนเป่าหนักหลายเสียงทูเล่มินะอันมันตั้มุนเจียงจวกงากจวกน้มหลบเต้นสามเสียนังอดีตจิใครอะไรโน้โซ่รู้มั้ยสมมติจีหมอกไอ้เว้ยทุกอย่างต้องเอาไม่พอจุนทักเอกทักนาดีตั้มปีตั้งนั่นเลยที่หลายตาองเกนไอ้แต่มันตัวนี้ที่หลายเสียงทูจะเป็นได้ตักกินมันพัฒนาสัตว์ตัวนี้เองตัวจังโน้จากนบส่งกงเกนเทโคลเกดีอายังกลงสมาสวบังละเสียงทูกำมาเตทูเตเกนเลียนกูตาสังเตนุนต่างน่ะปัสยันทูเป็นปัสยันทุนุนต่างน่ะแต่เตนุนต่างเช่นนี้ปัสยันข้าเสียงทูตัวกิมเทนดีน่ะตัวนี้นี่ปีนี้ไอเบลปัสยันนุนอาโต้ในทุ่มในลีเบลอมเทเวียงมอยเบียกินน่ะมังกางแต่บังในคัดการอมคนละวิเบียกินสุงาในคัดเปล่าในนี้สุงแบบกินน่ะปัสยันข้าตัวกิมเทนดีอาเซนอมคนละวิบางทีละตัวนี้ลุงซิมปุ่มปีเปียงมาแก่เลยข้าโตนุนตักปัสยันช่วยปัสยันเป็นอะไรเป็นกี่ก่อยเทลุยแต่มันปัสยันช่วยอักษรดานเป็นนะสุนโนเกนมาปังอินะอินุนตักนาสุอาปัสยันินช่วงในตักเจียงนะอินุนตักนาเดตายกียบตักเจียงนะบางทีเลยอีกาลส่วนกอมอินช่วยเกนกอมนั่นแหละอินช่วยเน็ตกอมนั่นแหละอินอีกำตัดกอมนั่นแหละซาตานเองสุดที่แต่มันช่วยเงินลายตั้งนั่นแหละอุบลานาดีไอ้ส่งอินไอ้แกลบังโลกต้องนองกายสักเดียวอมเทหำตั้งเทแต่มันตัวนี้ปัสยันตัวมันพัดดันตัวลายตาองกิเทมาไม่มันตัวนี้ตะกินปันสันลักกุลีตัวปานังตัวเกี่ยวกิจวัตรเด่นดีนะตัวปานสิมกิจวัตรเด่นดีแต่มันแต่นับไปนะนักกลส่วนนะอิสมนายบอกนะมาตั้งกิจวัตรเด่นดีตัวปานงดีกวลน้ำนะเนกเลดอนอินเนกเลดอนนามุนะยาวนะเจนะลุงซิมง่ายสุดนะแต่มันน้ำมาตัวต้นความเด่นตัวปานบางทีเลยไอ้เตะไปมาไอ้หิมันินตาเตะมาบางตัวบางดานินนักอัมตันนะนักอัมเป้านะอันเอกตุรอนนะสิเลเตอีสิเลเตนะอีกิเจมนาดงะตัวปานอามาตัวกิจวัตรเด่นดีองดีแต่มันตัวปานะนักกิเจมเอาหวังหลวงตัวปานเดียวพี่อามาทุบพิสักลัวอามาสั่งทุบพิสักนาคัดเป็นเปล่าตัวปานเดียวพี่ตัวป้าเป็นกอลเป้าเลยตะวันตุยนะเอดินบางจังฮัสานนั่นเองจิตยามอ๋อรู้สึกเป็นชิกทุเชียสิเวนนี่ตรงอาเขียนตั้งที่เชียสัวกลางหม้อแต่บางตัวนี่นะหนังเป็นน้องไอ้ตัวบอลมาไม่มานินหนังกำตันนากำปองสูงสุดเลยตัวลาเทลายเสียงตัวสูงปัสยันเลยตัวจีนนี่นะมีเตะกำตันนักแข่งเปล่าทีจีบแต่มันตุนปัสยันเตะกำตันเอานักเทลมามันตุนเด็กตะกินตัวปากเขียงนักตะกินอินุนตังนะกิเปียนะอีว่าอีอาเกียบดิเป็นตุนนี่น่าจะสุมินโตอาหารทอนี่ตัวปากจะสู้เป็นไอ้อดีตน้องสีจีเป็นอีเวกปีนเทตัวไปสู่องค์สีมันนะไอ้เป็นปัสยันอันนี้จีเบกฮิลวินาปัสยันดีจีเบกฮิลวินาเบียกเบียกนาเนดีเบียกนาเนดีจีเบกฮิลนุนตากตอนตุงนาอดิมเลตานุนตากนาอดิมเลตานุนตากตอนตุงนาดองพวงนวมไปตัวปันมิตรนาตั้งตาเห็นแต่มันตัวนั้นนุนตากนาเป็นอาถูกเป็นตัวปาตอนนักกิจบตักเตตัวปานังปากตาหนังเป็นตัวปาเดียนุงตาบางอย่างอามันผ่านนะปันเบกีแต่มันสังคมเจ้าปอลก็เต้นปัสยันทุ่มคนละหีพันหมอสักสองเนลุยแต่มันป่วยสักสองเนคนละวะอาปุ่มปีเตก่อนนะอาปุ่มปีเตนะบางจุยอาจุยนาดิอุนองตุงดีฮิจ้าบางอย่างยูดาอเลียนขัดเนื้อเกียรติไอ้ตาเกียนมาบางมีแต่นะมาเบน่าบางอาปุ่มปีเตนะบางอาจุยนงตุงดีจีตัวนี้ได้นะไอ้ปุ่มปีได้นะแบบกิจวิน
ไอเตหุ่นตั้มพิตักกิจังรวมคนเลยแต่มันตัวนี้น่าสังเตหุ่นกันไอเกย์เปล่าจีน่าพัศยันติโตกิจอมนาดีเป็นหุ่นเปล่าอันนี้เราปอลขัดเดียวมีหุ่นในเราจะได้จวบปีเฮียหุ่นเป็นนี่ขัดตินในซ้อมนี่เลยในเลี้ยวมาการขัดตินนี่สักเดียวมีปอลขัดตินพัศยันโตกิจอมพัศยันตัวนี้ตั้งทุ่งเงินข้อมินนวมสายนะพัศยันเขาปีนาจ้าปอลขัดเป็นพัศยันทุกบางอย่างพัศยันทุ่งเงินละวะตกจังหลายเสียงโทนนั่นเองอาเทนอบเต็มมีดงวะฮักษานาตัวตกเต็มมีทุ่งเงินสักวิตัวนี้สังเกตนังมาขาโตกิดิมดีนักกิสามีข้าเสียงโตกิดิมาขาโตนุนตักเทนาดินข้าเสียงโตนังไม่นะน่ากัดกูที่มีเตยหานาโตนังฮีปัศยันข้าเสียงโตนุนตักนะขาโตกัลสวนาน่าจังเทกิฮีจีเป็นตัวนี้เทดินก็ได้มาไม่แต่มันตัวนี้นะปัศยันข้าเสียงโตหุ่นตั้มปีนสตาเลนังเป็นปัศยันข้าเสียงโตหุ่นตั้มปีนสตาเลนังเป็นนาเตยเซมเดียนาพิลเซมเดียนานาวักเซมเดียนาเซมเดียนาเตยเซมเดียนาฮาเซมเดียนาดำเซมเดียนาหอยเซมเดียนาลุงมวงเซมเดียนาลุงดำเซมเดียนาจิงเซมเดียนาเป็กเซมเดียตัวนั้นปัศยานาดิ่งทุบาตั้มปีนนาบอลเซมดีเซมจูเซมเดี๋ยวปันทุบางเพียงสักแต่ปัศยานข้าเสียงทุนนักโตนักตัวเลยเซมตั้มปีตักนังอาดีเดี๋ยวปันมันจะน่าตั้งตาเหรอตัวข้าเสียงทุนนักตัวแต่เป็นมีลุงดำเซมนวมเซมอารามเต็มลงลามเซมเดี๋ยวอะไรเดียแต่เตียขันเต็มแต่เตียขันนวมเซมมันเดินนักเสียมันป้าบังเบลมอหมายน่าองตุนมาเป็นดัลเจนส้มงาของก็อีสายจังจะเป็นกีฬาขาขายจังมาที่ต้องหมอหมายนะอาลักที่ส่งลักไอ้โจโลไอ้สามหมอหมายอาหมายลวกที่สามหม้อตัวบางท่านนะมาทุกแกนวมเซมอยู่ปัศยันขาต่อยกิดิมนะกันทุกแกนวมเซมลุงดำเซมฮาเซมพิลเซมฮาวเซมเนี่ยเซมนี่ละไหมแต่มันตัวนี้นะแต่มันตัวปัสสุนเยซูเขาจะนาแคมเปลใกล้เทจีฮัลลียตัวข้าเสียงโทห้างนาแคมเปลอีเทน่ะอาเกนว่ามีอาเซมมั้งอาเซมเป็นเยซูเขาจะ I can do all things through Jesus Christ จินมังเจนเจนหลายตาอิสังกัมปาบังเทนจินมั้งตัวนี้นะเอเตนนาแคมเปลเยซูเขาจะนาแคมเปลอีเทจีฮัลลียเกนใกล้เทลูเยซูเขาจะห่างมั้งอะไรเนี่ยแต่มันตัวเนี่ยอาเซมที่ตัวปันเดียฮาวเซมตรงเดียพิลเซมตรงกันเดียเมลอยเซมเฮ้ยเมลอยเซมดำเซมของอูเตเกเป็นจริงนี่จุนคุมของสิขังของอมเดียกิมหมอเปลี่ยนเนี่ยจะตัวก็ไปอะไรตัวเต็งจะตัวงเป้ตาได้จังอ่ะเยซูมันต้องขัดเวเป็นดินบุ้งเปียไปขัดเวลักอีกไปลักอีกอีน่ะตัวลายตักบังละโลละไปโลมันก็ตาปอขัดเกลี่ยไอ้ยังตัวแค่เป็นเยซูเขาจะนาแค่เป็นใกล้ที่จิตตัวนี้นะขัดเวนี่นะจอนาลันก็ขายตัวปันมันถนัดตั้งตาเห็นแต่มันตัวนี้สังเกตอุ่นไปดักไปดักลุยหมอกเกย์ว่าอุ่นเป็นหอยตะกัดดินกับอูตานั่งคอยเจียงดอกหุ่นน่าจังในยามขัดเวเบลมอไอเจนหุ่นจะเสียมเบลลูวินาอุ่นในเราเปิดเจียทุยเราเสียมป้าขัดจินอาเจ็บเตน่าลายเป็นกลุ่มสมสักอีเล่กลุ่มงาบังอนุงตายแหลงเจกลุ่มสมสักอีเล่กลุ่มงาบังอนุงตายแหลงเจ้ามันนะกลุ่มสมนี่แหละกลุ่มลีบังเป็นอีมุทุนกลุ่มซอมนี่เป็นนักเสพผลกลุ่มซอมและกลุ่มเกียรติเป็นทีวีเอทุนใช่ปะกลุ่มกุกเป็นอันแน่คุณกลุ่มกุกแคนวากสุกวากเต่าหุนกลุ่มลีลังเป็น
เอี่ยวไม่หุ่นกลุ่มสอมไส้และกลุ่มงานนุ่งตายแหลงมั้งกลุ่มนี้เป็นกิเซมุนหรือพี่แต่กิเซมส่งกลุ่มสอมสักบางอนุตาเจนนักกิเซมุนเป็นกลุ่มนี้กลุ่มทุ่มมังส่งเทียนแต่นี่ไม่ได้เปล่าแต่ใช่ไงนะตุลาตาตุเตงอากิโกบขัดเตงอากิโดขัดแต่กลุ่มขันแล้วลังเบียกเป็นเบียกนนสิเวอนักโตมีเวนสังคมเตตัวนี้นางเบียกน่าเป็นไรตาในกาลขัดในลีสุงยมาเลยในลีนี่ขัดเสลิสวะเสขัดเบียกที่นักขัดเป็นต้มมาเดียมั้งแต่มันตัวนี้นะพัศยันกี้แต่มันตัวนี้พัศยันจนหุ่นต้มมาอีพัศยันตกินายหุ่นต้มมาอินกุมสอมสักอีและกุมงากุมสอมสักยานุงตาเลจินพัศยันนั่นจนหุ่นเบียกนาเบียกคุณเป็นกุมขันเลลังเป้ากุมนี่เบียกไอ้มันตัวนี้สังคมเตอเจรามายาเลียนสอมนี่เลยกวนเนี่ยสอมเลยทุ่งเกนงจงวัวนั่งลงซิมตักโตนงจนวัวเลยนงมุดิวจีตัวนี้ตัวป้าเป็นจนหุ่นนี่ตายอุดบางคำตัดทุนเลยแต่มันนิพีนี่เป็นกี่คมพอเขาเป็นนิพีนี่กี่คมนั่นแหละลบเราปียกี่คมสอมินจะไปของวุ้นมามันตุนหุ่นตั้มปีตักในนี่ปนาหุ่นนักกิปันเจริญในลีเล่มินสอมดีสาตีนจะนวมตาไอหุ่นสัตว์หุ่นเป็นเบลโตมาเฮพี่ลายตะกาซัลมอนกงเปียกเวนมินิสอมทุมตังสางตั้มจงไงลูกเฮตุนบางเดนาตุนมินิสอมกว่าไปปั้นนี่เวนแต่มันตุนนี่นะเป็นเบียกินไปนั่นเองขัดไปหนวมเตยินโอเล่ถ้วยน่ะเตือนว่าเตเป็นเปอร์เซ็นต์ทูอีเดเป็นตาจีซาบังเบคงอ่ะเดีเวงอ๋อตาจีซาเบลาบัวอาซาฮิลเวอแต่มันตัวนี้เปอร์เซ็นต์ทุกเป็นได้ตักินอีจอนักกิสมาไหมเกยน้องจนวันนั้นลุงซิมตักต่อน้องจนเตน้องมันอยู่จีแต่มันตัวนี้สังคมเตจะได้มาให้เจ้าหน่อยตุนนานแรงเป็นลุงดำกูหวยมาไหมพอรู้แต่ของนักเรียนตักจ้างลุงดำนักก็มันจีเป็นบางหุ่นลายตักเยี่ยมจีนักเรียนเตะท้องเกียร์ลายตักจีว่าเอ็นเวลว่ามุกางมอท้องเกียร์น่ะตุยเป็นกองเจียงของบางแง่ตุยนำเสลักของจนตุยหลักของดิ่งินตุปนาอพอลพิมิเตนลุงดำว่าตุนนลุงดำเจ้าอาหารทอนตอนนี้พอเลยสิลาบังไอ้เทศมาท้องเกียร์ลายตักินท้องสุงาเต้าป้าโตจินะเต้าป้าผัดไอเจียงกอลกิบุลนาเตกันเปล่าลูกเขียดนะท้องเกี่ยงกัวพี่ตัวนี้สังคมเตดาวินะเต้าปานเกยเบียกินะกิขอมเลี้ยงจีจังกักกิปังมาหิจิงเอานี่มุนดังนี่ตูลขัดตมสร้างเบียกินสงานี่ขัดตมเป็นนวมก็สักซุงหิจิอะไรเนี่ยตัวนี้เบียกินสงเป็นนวมสโลคาเป็นตั้งยี่ข้าเลเบลเบียกินในปาตัวกิเตะนอนเมโลดี้แวงอ๋อตัวนี้สังคมเตะปัศยาเนปีนาโตนักแข่งเปอาโจเฮียงปัศยาเนปีนาจงอิจัดเสียมาบาดินกันเดียพอลูน่ะกอลันตุมาซาเลียนกุศลปัศยาเนปีนาเตะมองนานจัดขกลูน่ะดินนักกิดอมันจีนปัศยาเนปีนาจินหมอนะบอกนะเดียเปองเปียกหิวลูเวอหมอนาหมายองไม้สักนาวักเจ้าแฮปปี้วักเจ้าอุดบากรรมตัดดีเลยจุนเองนาเปียจัดดีเลยเสียคำตั้งนาเปียจัดดีเลยว่าตัวป้าน่ะปัศยานุนต่างนาคาละมาปีจิงอามาโตกิโตทัวอามาสงนุนต่างนาเฮปีนางเปียขี้ตัวป้ามินทนาตั้งตาเห็นแต่มันตัวนี้ลายตองไปสังคมเตปอดพิมิเตอินุนต่างนาสงนังบังตันปัศยาโตคุณนับเปียนี่เป็นหุ่นงาโลจีน่ะรีฟิวจีเตจีน่ะพอลขัดบังเป็นอาปัสสาว
vai quan di takta moto zui na mun khata ki khesakin un nak zat soma mamo ei porte ken te tu table minang tension itong an nadin bang tanjang pasien Tokyo nadin bang tanjang ila siang thau sim nadin bang tanjang mi tam pitran pasien Tokyo ne takan ama pasien thu suang leng to nei in liang matre por khaten hun nga lon por khaten a hun pian por khaten apelo hi jaw lo taman tu ni in tang nai pol peace pen tu ni na hoi takin eite pen pasien na dia ga ma sa te hiang halia ga ma sa te chikhia te jeremai za alien khat sunga chikhia te chi bang le tang chi mim chi vai mim chi ba chikhia te yong chi taman tu ni na eite na ama sa pen din to pan do eite pen ama sa pen din to pan no de ama sa pen piak din dia ga ama sa piak din no dia an pol piak din do dia ni tu pite yunte riêng sang itu otak jangan ama sapen taupan ihun tom no khat biak piak di taupan ga ya la dia riêng tu na taupa hun pelo au bang am tau nam na fung en pa bang lo teng to ihun ni tu mina ngang nu te bang pen nan mun patan mong phung na a tholo sakale puan ki khuna Facebook ki che khong na en mo bang cheta ya thang no viên bang cheta ông bỏ sắc trên mà cái này khi na thì nói cái ông nghe đàn mà tôi mang đàn tôi nên sang âm thế yêu hôn ra đàn thì bên hỏi tắc cái na ý dia sol tắc thế hiện ni pini bang pen sabat thế to akidem lại tắc cái gì vậy sabat thế to akidem lại tắc cái na mi khát na cái na kazaka ni sagi là cái ni mà sắp pen san đấy hi sol tắc thế na hi ni mà sắp pen rằng liền hội đi chín ni pini azat thì hallelujah tu za dong pasien za tang na din kizanga ama sa pen din eite tu nin ong de te yang naga masa na tamasa na sum nga masak iun nga masak inun tang na dia akipathe di ama sa pen to pa pia na hun teo to pi hun te to pan ade za tale tunin tu to pa kya piak manin na kem pe ong hi saka eite ai the hiang halia to Jesu ka jang na kem pe hi the diang pasien na de hun tampi piak kale pasien ne ong pak tain pasien ong jang nuamin pasien na hun tampi piak kale e di na hun pen leitung ai zat din dana kana to ki jang khai taman to pa din na hun te bang chang nong na pia chi tu ni na hun pe tu pi dan te ke na pasien tu ai le alyang ni ham nam sa tok si hamin wang le na nen nun tang na le in gu le tang pai le tin gu ngek dong in a thuk pi dong a kan the wang le na nei te hiang tu ni nang tu Jesu wang le na hang ina na khem pe nei the na din ai thei pail follow mo ga pa to dei takin hoi takin na sen pin na kilom tak bolin kilom tak bol chi pen ki ho lo chi lo i ki ho khat pen kilom tak bole tin da ya pa biak bang pa dei lo ka thung la tang ding na ai nang pai mo chin na ma lo ken mu pa lian ama jong thei pa lian ni ven oi sia mai ka long no se te chin ke kal alam lo jam sia thu nge na ka long ding je tu bang kilom tang ne ta ki connect nom pa nang pasien to bang za chang na ki connect bang za chang na ki set san tui lang te ka tin ame jam ke wa du jong du khang he a set san na chi banga a set san pe dia to pan de lu ayang pasien pe set san ji pe hai ta ka nom na ka le set tu ai ji om pa hallelujah wal zo na tam pi ta ko min tu ni na tu hang in na khem pe te na Jesu kha yang ai the di te yang tu ni na biak piang na ai zong in kal so na ai zong in a sem nun tang na to pa kha to hun tam pi ta ki sak le a sem nun tang na no te tung amin wal zo na khem pe the yang chi pen tu ni na tong gen the nge ka hun bel ai chang ong sak ning na hun wai tun hun te tam pi tak to pa nong pai sak in kalung damina ya i bulletin am ma bang hun te khat i jang to dia ken hun tom khang na din thungan na nei na tu chang hun i lai ta ka second bang ya program khat a pai to dia i vek pin ding in thungan na khat tong nei ning hallelujah to pa tunin kalung dam hi nang ma na khem pe kai the na te nang ma thu pa wang le na khem pe the na te nang ma to ki nai dan di biak piang na dan di thungen na dan di
tàu pa khát sang thu các sập đàn nu nang ma khát sang thu na khen bèo tu cái thế đàn tàu tàu pa tu các cái na tàu tu nín tàu pa hun tom na bậc nông giặt sang na các cái na kamal te tung to nín azang hai ten phát tom na nun tang na kalam salam kilam na le thu pa tam pi tang a thế na din na khen bèo thu pa nga sem din thu pa nông pia sak din kaun tàu tàu pa nu sak na tung lung dang kovin hiu thu khen bèo na communication min sang na pi na ngen lung dam thu in nang ma ko ta kong kiap ki ko hi ivek pin tu ni na chairman hun uk dang di ong pai to di sum ta sam ning lawai khale biak piang na hun khat izok hit tak chiang ina polpi gel na umma bangina igel hit top pen nina agel ihia hundang te hundang thua non lo hi mai na hichi bangina zang le hang i hun nuam pen ding hichi agel na hi manina tua tuina high school sang zote adina lungdam ko na to ke sai hunte akipan kik ding ihia tuate sunga thurpulak deu dina zak sak dina dena mo poi to ke sai sialampi mo poi to ke saya polpi bup kem pe pen peisa to ke sai na kam to hi banga igen pen akisam kini chi amate lungul nang pulak na ahia to tak che na lai peisa akipezo deu chi te hi pol pilu tang zo deu te department head deu te chi bangda ni na apia ko hi chi tua ki pia hi chi tua zong ai thei siam dina akwa matek apai zia khat ong hil ki swaking to tak chiang ina PYA dena PYA again mai kala som ni lengani panakipan som ni legiat ni chiang ine ina te sunga na sep na to kisai khwan nget na lai dal anei thei ala nuam miom le pol pi min to la ki pe thei na PYA min to jong ki pe thei hi to pen PYA president ai jong ina pol pi lam panai jong ina akitang samten ông nghe nun ông laun chỉ tua dong ông ra sắc nuo mi ngay in tu ni ina ya graduate high school graduate te na adia kina khai no le sian ching te bang nang apa pi na hun zong zang nuam ding na hi tak te nang hun na zat sang ina chairman Paul Pim aina zang le chin nang apau khin hi ding hi te china ong bumu hei manina hoi ke se mete bum chi pen tua lamina ong he koi manina Paul Pi akei kong din hangena mel thei lam to ki sai hi masaloina Paul Pi bot lam panina ong ding suak ka hi chi upate gel na tua ông gen nuam hi tua na sin tu sun leng mo toal niam sin tu thei phak lo salung mol te hi tu pasian ina vangin edin kwan a hong va tu na ta te hi hange pan na zai la lom ji a kilom sem qua to vang liền tàu ba min pani
tua na se lung mo te tu na hong don sang ta tu pa e din hoi na e in na tu sang cây leng mo bang mi suang ting yam tu pa in na lianin sang na e dù le ba bang gam wala bak vaya yom lai in na in hong zong kita han na zai la lom hi a kilom sem gwa to bang lian to pa min pani tua na se lung mo te tu na hong na pele sana pene hang tua khem pel ito ba vang hi lang bangin tu pina e lo bang a hon pa to pa e ni hoi na e amen pan na sai la lom hi a lom sem tua na se lung mo te tu na hon dom sam ta to pa e din hoi na bang siam na bele san na bele ya in na bang siam na bele san na bele hang fa kem pe ito pa vang hi lam dang in chupina e lam dang in chupina e tục kinh này lẽ yên lung đam ma mai ya boi lak na to ki sai na hi bangang wa kho sunga nule pate akipan pol pi mi te akwa matek tunga lung đam ma hi chi amau te mun lak sungina pasien thupa pasien ongel sakna te tunina nule pate tuak to zong hisana tu tau dina ingai sudahi manina nu chin le nu di mai zongina ong tu tau le chi khat vei den chang kien man non ke khaleng tom ve ken phot dini hiteng ina Topan High School gezat ong nei sakut benata mong ja ni nana tu vole amiong ding lungdam ko ding tam simi hi manina hun pen ong kino zat pian ding ina ok zal lo se ding ai ve tu ni pen ong man lang zal ding mo in toy manina tu dina khai no lun boy hisana nyang sian lun boy pen ong ding pakko la nyang sian lun nana tu le gen kop khai tu le thang sian jing tu le pung kop san tu le tengina amin no ina ong samleng lun boy khai no
เสียนจริงเตยป้าเป็นนูเล่ป้าเป็นยาปะเกนฮีนานูดิมเฮ้ยอามาสุงปนาเปียงฮิเซนเวลฮิตังเป็นข้างไงสุดจังฮิมีอะดิโมเลจิไกเวตัวจังเงินะยาซาซานอีอาเปียนนานูเล่ป้าเสียทางเล่นุจีนฮีน่ะเสียทางเล่นุจีนอีสุงปนาเปียงโจเลียงอ่ะสินี่เวลฮาเลลูยาน่าเสียสลัวกันเวปัสยันหางฮีฮาเลลูยาตัวอาเกนวมฮีฮังอินตัวนี้นะลูนบ่อยเป็นนิ่งกุมินาjob company na high school ge jot diploma nga tak chiang ina tun ki kal to anau te nga khom dan ong suak ina nu le pan jong gel thei hunom man nai lo emai na tu tung ina pasien thu pa china akigom khom aswaka hi toy manina alun boy pen atel lo te na akoi taka ede chi khata ingai sut khak le amau teng unau hi chi mo en pagen te nudim te i ta teng hi chi tua akigom khom hi na thung gen kya hing en tua tok ke sai na khai anu nudim ching dimina alung dam za khat ong gen zal di na ma hun piani in tua chiang ina kanu zong ut tua kina en aman zong man lang ding ka han chiam chi sen mo in aman zong gen in chin tua chiang ina khai no sian ching khai no lun boy amau teng alem tang ina ong gen chi khai no nanung le hoi wa kina jang apa ina ananung penang khum ding chi amau tengin hun ong zang to ding hin khut bena to muak je phot din nei nudim ama sa sak ni hallelujahองดำมาไม่องไปมีมากิมเจโตป้านทุพังไปตาเฮนตัวนี้ก็ลงดำก็นี้ฮิตจิดานาหนงไปอยู่เป็นลงดำมาจิโนเตตุงเล็บเปอร์เซ็นต์ตุงลงดำนางก็มาซาเองเกนทูตัมปีอีเกนนพังจงอีเกนเสียมเราต่ออีหุนอนาคตอดกะลุงดำนะเปอร์เซ็นต์นินฮิตันจังทุพาองเปียกนาดีนะก็วินกวนเป็นบางมากะฮิทอยู่ขัดจงอมโลก็หันเจียมไทยขัดจงอมโลยนะไอจงนะอีฮิทต่อเป็นเปอร์เซ็นต์หมายผ้าจงนะเปอร์เซ็นต์นินทุพังเปียนะคนละมาอมลายของฮิตะเลนาวปังเตฮิตันอภักลายนะทูจิงสังทูทอจังไวดังมาหอมซ้อมโลวินะเบียกินไปทูเงินตาเตดีจีทูเงินนี่นะกูหนูเลยปาทูฮิลจอนาเลกูอีมาไก่จอนาจงฮิโลวินะด้วยทูเงินนาเตเปเสียนยองดองนะสนีนีขององตุนเจียงโลกวันดีของบางมาจงไงสุนโลเบียกินะทูเงินนี่นะตาเตดีมาจินทูเงินนี่นะตัวเตตัวนี้เปเสียนอากาองมุสักินะตัวเล่โนปอลปีมีเตไอจงทูนงเงสังนาเตวเปเสียนินองดองนะตุนินกัวโซนังเปียหิมันนะลุงดำมาเองจีนอกเตตุงเล็บเปเสียนตุงลุงดำมองเกาเองก็หันจำเทก็หิเทบังมาอมโลยนะก็บังมาจงมาไก่เทโลหิมะทะเลองตาเตเคียงโนวดีทุ่งเงสักกะฮิวจิโลบังมากะฮิลดิอมโลยนะไอจงนะเปอร์เซ็นต์ทุพังเปียน้องมาไก่โตสักนะฮิตันเจียงกัวโซนังเปียมันนะลุงดำมาอินาตัวเล่นองไปมิมัลกิมกูฮิดานาบังปล่อยของบอลินาลุงดำกูนาของกันในโซมูฮังนะน้องไปเกลเลอุจินกูเบกินอหิเทโลดีฮีนะองไปมิมัลกิมเล่องสุปโลองใบโลองกิมปีองตอลปีอามีเตแขมเปกตัวป้านทุพาจะตัมปีน้องเปตาเฮนกะลุงดำมาไหมอเวกินะสานสักมาเฮียง
กันหนูซ้ำแล้วนี่หนูจึงขันเนียงเอ็นะอาเกนนบฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปั้นฉันนายตาเห็นช่วยนาเตะกุมตังที่นาช่วยนาเตะตัวปั้นดองนะกระดูเตะทางเราเตะหนาวให้รองรุนเบิดเตะหนาวชุ่มให้รองนะช่วยนาตัวปั้นดองนะหนูมองช่วยปีนาจังมาโตปอดปีเตะหางมาอินรองกระดงดำมาฮีช่วยนาเป็นอิงวักดักอินยิงนั่งตากินกินเงินท่านนี่ชิมกุยมันนับอยากกินนักเงินนะตุลตาเดียช่วยนาเตะแค่ตัวปั้นดองให้มันตัวปั้นตรงนั้นลงดำมาสักนักก็มาทายึงใจเลยตักชวนจะขากินตาตนูตาปาเตตาเตให้ลงนะกระดูกตาเตที่บางมีงามีเดียลูกคนเนี่ยใกล้คู่ใจดีนะกันต่างหนังเก็บสักไอ้มันนี่นะพอเสียมาเนี่ยหนูเตมาเนี่ยลงดำก็วิ่งตัวปั้นตัวปังเปียกสักตาเห็นทางเราเปลี่ยนจังอปูนะละอปูนะมันขาอุกมาไม่จังกินกับสังจีนทากับละอุกทางเชื่อละอุกมาหม้อตัวจังลากินพวกอปูนเด็กมาไม่จังหม้อกินกับสังจีไม่ยังก็คดีกันเดียวเลยนางบางมาทะเลียนปีนบันโดปีนบัดโดปีบ่มแล้วก็เมื่อกี้เรามากินจีนตัวเต๋อยังมีละเป็นไม่หยงจีนตัวกับพวกเป็นหม้อกะเกียงว่าบางไอ้ลายจังกับเด็บ้านจัดปัดปัวนะชายนะได้ตุยบางงอมนายอินกับสังตีขอจุงเจ้าแล้วพอนวดตัวดำตุยล้วนนะนาจึงหน่วยนะจังกบจุ่มลูอาใครนะเงินกบใครจีดินตัวแต่งอาผัวหม้อที่ด่าแล้วอาตัวปีขันที่แล้วดินก็ดินมันอยู่ที่บังเราเดี๋ยวก็นุ่นนบเบียเลยดิ้งเชียนมังเช้าหน่วยยาก็บ้านจ่าเลยก็ไปพุ่งใครนะเชียนมังใจจูนี่บังลูเนี่ยยังเชียนโดนจริงขันดอนอาไม่บังกวางเฮล้วนจุนหนาวบังเนินดิงเชียนมังมินใจก็รอนะยังเชิญรอจึงตัวแต่งอารมณ์เล่นที่ตายอามันเอ็นะลุงดำมาฮีตัวน่าลุนบ่อยนะลุงดำนาเงี้ยนี่นะมาสำนีฮาเลลูยาฮิตงะก็ปล่อยมีมากิมน้องไปเทวลุงดำมาใหม่จังกระสังกะนะกระสังกะดีเป็นไปหนวมโลสังกะหนวมโลวินกันนุนไปยินนั่งปิลนาดีฮีหมายละมานั่งจัดเทดีฮีก็กงสอรู้หังก็ว่าดีฮีโลนั่งอดีจีนตัวองซอลินไปหนวมโลไปหนวมโลไอ้ยังมาเต็งกระตุนจังเป็นเอ็นละอามางันละในเทโลกิลเกียลลัวกันนุเขียงองจักยิกหนิงที่ต่อนอนมาแกงบางมางเป้ากระเทโลหังหน้าเซมเทเปียกแรงจีตัวเต็งตัวหน้าเซมแรงซุ่มในดีจีต่อเกยกะลุงซิมาตัวละนากันนุเขียแกนินองจะแหล่จินนั่งมีเปล่ามีหามละเทโลดินมีหน่วยมีขุดหน่วยอมดีนางอูดมองจีนตัวเล่ละกะลายนิ่งจิกีกเซลอินจะจังเกยส่งลายละฮักษาสลัวลายละโจมาเราใกล้จังมากลางเตะเคียงของฮิบางจีนไอเป่าขวดงเพย์มาแย่อินยังตุนเวลภาษาน้องหูนาโตมีบางกระเสียมเราห้างินเกยขอบจังเทนกันนู้ยังตัว
ตัวนุงละมาน้องจีแต่เป็นกำมังยิลเวทอย่างตูนเบลลุงดำลอยจริงๆไอ้ยังมีด้านนะละเสียมโลก็จะมีละกะเกณฑ์ข้างงำโลเอตัวสังกะสุงาจิดามาสังไฮสคูลก็จะเทจงยาปอลปีมีเตอหิจงอากวามาเจ็ดกะเมลเทกะอูกะนาวกะนีเตกะปีอเดียกได้กินกะปีมาไม่ยินสุเลจานาทุงเงียสักกะจิดำนาดิงกะไฮสคูลมันนาดิงจิดานาทุงเงียสักกะนูเตกะปะปีเตกะนูปีเตนอวายอทัววายเต็งหอมสักลงดำมาเองต่อเต็งลุนบ่อยอปันปีแคมเปูแต่ตัวลุงดำอากงนาเฮียเอ็นอามาจงอะไรอดีตมาเราหังนะอามาดีนะหอยจอปัสยานี่นะกัวจอนาไฮสคูลดิปูมาอภิกนาตุงตอนนี่นะนักปีตะกินะนูเล่ปาเตอาเกปันพอลปีอาเกปันนี่นะอีลุงดำมาฮิจิตัวอาเกตังซ้ำลุงดำเขาดิ่งเตจงเดียกนะเกบังอามาหนาวปังฮีนะอพอกเราพอขัดเล็กกิโลมสายงบางยามจีเลวันเทเซปเทแมงฮิโลวินาฮิสันมุนปานินายาปลียนคำเลียนบางนะอวัยเต็งหอมสักนะตัวบางตาเอเวนสวิลจบกรมสางฮิตังปนักเซตตัวนะฮิตังปานินาไปที่นาดิงลำปีอาเกียสักปลียนคำเลียนเตอินกวนฮีจิจวจงนักปีเตนะลุงดามินะกัวจอนางานาอปันปีเตอกัวมาเปตุงะจงนักปีนะลุงดามิจิเกนจงเกนทั่วนัวมิงบางยามจีเลเกนจงคงเกนทั่วเกเลเกยโตฮิตังอากิจมไกจามอตัวขัดเทคเซลกูลดีดานี่ตัวน่าเชียนจริงจีแล้วนี่ฮาเลลูยาตัวนี้ลุงดำมาอย่างเงี้ยฮิจิบังปัจจัยนินกัวจอนาเตองเปียกนาเตลุงดำมิงองเกนโตปะซัมซังนิ่งนะอามาใส่นะกันโนเลกับปาตุงะลุงดำมาอิงกันโนเต้นบางเจ้ากันเอวตุงะเก็บปัดกระสวะมาเก็บมาตัวองปัตตาอูฮิจังลงโตปันองปีมันนินลุงดำมาอิงทุจังนะกับปาปีเต้นกวนมั่วกับฮิเต้นกัตุนเทนดิบว่ากับปาปีเต้นกวนอินองใบหอมสักหินตัวทรงลุงดำมาอามาวินกวนตุงะจังกันฮีเต็งแค่เปิดจีนี่เวกาอามาองปันปีองหูนาเต็งโตอีฮะฮิเต็งอาเกตุงเทนะฮิจังอาตุงเทกะฮิมันจงลุงดำมาอิงจีจงเกนิงตุจังนะกันนูเตลำเต็งจงมาอามาตัวด้านเกณฑ์ดัดเดินละหอยเข็มตามไม่จังตัวอามาลำเต็งจงตัวจงลุงดำมาอิงจีจงเกนิงตุจังนะกับปีมาจงมาองทุงเอสังนาตัวฮิจังอาตุงฮิงจีจงองเกนิงลุงดำมาไม่โนเต็งฮิจิบังก็เต็งบ่องบอกเทในมันนะอันนี้เราวินกว่ามาเนื้อจะเกี่ยวจีจงเกนนอมไลน์จังนะเฮียกระสังเสียป่ะมั้งโอเวอร์ทนะมั้งเฮียกระเสียป่าวขัดน้องไปเที่ยวก็จะเล่องไปเที่ยวมาหนิงเจ๊จะองจีนะตัวอีเฮียเอามังไปนะองงักเต้นตันมั้งหุ่นตัวจะงักเต้นตันนี่นะตัวจะนะลาขัดอามาตรงสันวมุงตัวอามันจงลาโตองศาดีเฮคุณเป็นนาต้องมองเจนี่ก็เก่งคักเราเอามาเลยองเทเสียมบ่ถูกกี่ตัวด้านนั้นทุกเก่งกี่เสียมรวยจ้ามั้งอลุงดำรวยฮิจิองไงส่วนบ่ Hallelujah. I'm very happy to be here today. I was able to teach Xianxing and Jin Kai 2 years ago, 3 years ago. หลายหม้อเสียปันกลุ่มนี้กลุ่มทุมลายองเหียหม้อตัวโกเกเล็กเอาขายหม้อ And last year at a special talent show, I saw Xianxing worship the Lord. นุงกูมาหม้อตัวอีโก
จอนี่จิขัดอมินตัวตะกะก็ตัวตะกะมอบหลาขัดสายตัวอามันงมวยจังกะละสักตัวมวยจังกันนี่บัวตุนอามันงสักปีนไม่จะตัวองเกนมา I don't know if I said that, but and I was very happy to have the opportunity to have the chance to sing and worship with her today as we sing a song about how great our God is. ฮิบะฮิจิบังอามาต่อลากษักเทดิงเป็นลุงดำมาอิง How great is our God อจิตัวองศาดิงหิง In the book of Psalms and Revelations, it talks about at the end of the age, at the end of time, when all of the people of the earth, every tribe, Zomi, Karin, Karini, American, all people of the earth will be before the throne, and we will worship the King of Kings and the Lord of Lords. มังมุนาสุงะตัวจีนะมีเข้มเปลมีน้ำเข้มเปลมั้ตัวปัสยันพัทธิจีต้องมีน้องกายเจ้านึง So please join with us when you know the words and worship our great God. ลาสักคอมนี่ Splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one. You are the Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Ipai sian yan hi, pat kwam ni ipai sian yan hi, lam na nindo hi, yan hi, itopa ipasian. Sing with me. Ipasian, Ipasian lagi, Hakwa Ipasian lagi, Lamdan Indohi, Yanhi, Ito pa min lakban. I can hear you sing with me, min lakban. Min lakban yan pen, patinggin na kilonghi, kinsasaning ipan, siyang langhi. Min lakban, sing it again. Min lakban yan pen, patinggin na kilonghi, kinsasaning ipan, siyang yan hi ipasyan, ipasyan yan hi
มีพาฉันงานฮีลำนางอินโกฮียังฮีitu pa ipasia ipa sian ngan hi pa kom ni pa sian ngan hi lam naging go hi yan hi ito pa min lakpa min lakpan yampen patingin nakilom hi kinsa min lakpan min lakpan yampen patingin nakilom hi kinsa saning hipa siyang yahi kinsa saning ipa siyang yahi kinsa saning ipa siyang yahi. Thank you so much. Pasianin isiate kong ong isak mamain la kong ong sakom sakchi pen pasian hoi na nam por khati chi jong phoking in lungdam mamai. Thank you so much for helping our children. So I want to say thank you so much. God bless you. To chiang ina khai no sam leo leo ni Hallelujah. Tôi ní chưa bằng na một vòng với mía rồi na mèo theo na nông bài phê văn cái nuông hi. Tôi công cả yak siapa pa dong. Mr. Fabius ina ama ketan som lai na ong hil hina English ong hil ai. And I would like to say thank you to Mr. Fabius. When I was some more years, he taught us English subject. So thank you. Lung dama mahi ina tu ni chang katun the na ding pen kapi ai jong ina amasana pasien tunga lung dam ko masai ina chang na kapi long ama thunget lam talent ni pian ina yakom lek mang kalung zo de da lung zo ni na thung nge sak de nai mana tua kapi thu phaka jong hi chi na nge nom hiตัวนายกับปีเตโจนะกันูกับปาเตสุภาวิเวหินะตัวมาเดินนะกงเกณฑ์ออกไปนะกอลปีกระตุนกอลปีกระตุนสุกจังนะเกี่ยเป็นตานงาตานกุ๊กไก่ลายนะกันูเตตัวเป็นมีนของก็ไปเชิงนะมีนก็ไปเชิงนะกันูอยากเป็นมีนของบ่อยลูกขู่ของกมุเชิงนะกันูแค่นุ้ยแต่หอยเสียก็จะเล็กนุ่นเป็นโนจงนี่คันนี้เจ้าหน้านาจังว่าลูกคู่ที่ด้านหน้าอีบางสวงนี่ก็จิเป็นงานสุนีนะคันนู้จงลุงดำมามาจีน่ะตัวเต็งฟอกซานนิ่งเห็นนะตัวไม่ทำเลยนะกับปีเตจงนะกูนาวซุงจิแหลงก็ไปกับการส่วนนั้นเป็น
ฮิดานปาตาหนูตาเตสุงปนากูกะขันเขียดเกลิมกะขันเขียดเป็นทำพักสังเกตเองนี่นะกับบีเตจนะอามาสานะตุนี่เลยสักกี่ตุนเลยเกียดก็ตุเจนะกับบีบังเด็กสังมานะฮิลามส่งไปที่จวสมาเลเซียส่งไปที่ไหนเลยนะกับปีนเป็นคนละมานะมูซานะกอลเปียสังพระสกุลชินะกอลเปียกันนี้แต่ต้องไปศึกษานะตัวเชนะสังเป็นกะสกุลกับปนูเลยกับปีกิตัวยิ่งใหญ่นะตัวด้านกะสุสักนะตัวปันเนี่ยนะกับปาฮิลามไปเจอนะกันกวนนี่ก็กิจสุขเป็ดว่าอีนะกันกับปีเตกับปาเตนะเป็นขันนะเบียกนาเปอร์เซ็นต์ทุลิมเละปิลน่าลำเป็นตะกี้นะหันบางทีดังเท่าปันหุ่นใหญ่ดุยจีเป็นเดี๋ยวสั้นๆเขาบังเป็นกอลเปียกระตุนสุกเจ้านะกับปีมากับปีเตกับปนุเตมานะบอดาหอยเป็นมากุยสังเกตดีนะตัวลายนะจิมหน่วยบอดาจีนะตัวเต็งมากุยสังเกตดีนะตัวเจ้านะลำตั้งก็สักมาเป็นกลุ่มขัดซุงบังเป็นกับปีเตกับปนุเตยะอีนะบุ้มฟ้าขี้เหี้ยเลยบ่ตัวเป็นบางผู้เจ้าต้องเป็นซุ่มเปียวจิราคาโจมงี้โลนี่นะลุงดำนาเรียนมาฮีนี่นะตัวเจ้านะมาเลเซียก็ไปนะจงนี่นะมาเลเซียจงก็ปนเอาเต็มมานะตัวเจ้าต้องเป็นซุ่มขัดจงชิงได้ไปเลยนี่นะตัวเป็นก็ว่าเดี๋ยวนะลุงดำนาเรียนมานะเที่ยวจงปัตตะตัวฮีจิลุงดำกูมาใส่อิงโกวิงนี่นะตัวเจ้านะกับปาแล้วกันหนูตัวจงกับลุงดำมากันเนี่ยตัวกี่ปันทุจจนองเป็นกันหุ่นเล็กกับว่าเป็นกำข้าจงกินอย่างนั้นเลยนะกินต้นน้ำจีกำมาสูงจะไหนเลยกับปานเป็นกำข้าจงอัตตาเตศาสตร์จีริมจังไหนเลยถูกหิลจีตังหิลินะขัดไปกันเนี่ยหลายเป็นนี่นะกับบ้านเป็นหนักโซเลยนะกำลังลุเจอนะคาเฟ่กำลังลุเจอนะกับบ้านเป็นเกี่ยหมายตั้งเยอะอะหุ่งโซลเก่าลุเจอนะมาหุ่งสิบเจอนะก็ลุงจิมร้องขันไปนะกับป้าบังหุ่งอินาเรียนเสียจนตัวนี้กี่ปันนี่เป็นกับป้าเนี่ยโซลขัดลงเหนียวงำน้องลุยนะมาจีบังไปกินตะดิ่งจีกันสนายนี่นะตัวเจ้านะเสียนจริงเตลียนปีเตจงนะดูเจ้าหนุ่มเป็นกันนูเตถูกมังลูกขัดโจมลูกนะเบียงนายตะเลกระปาเป็นก็ดีนะเลยตัวงักพิเศษหน่วยมันนะมันเป็นองค์เกณฑ์นะทุ่งหิลจังนะนาอูเป็นมาเลียจงสังกาลูฮิตงะอังกาที่บอยงะจังนะลุงนำมาใหม่โน่นาวติงเป็นไฮสคูลจังตรงจูคอลเวลลูดิแต่ก็เลยเป็นนะจอลูฮิเทลูฮิจิเป็นก็หุ่นบอลซิมงเย็นเดนี่นะจังนะเบียกนาลำริมเป็นกับบ้านทุกขันเย็นเป็นกำลังเงี้ยเราเป็นเบียกนายส่วนนะปอลเปียส่วนนะมักกายขัดริมไม่เป็นถูเป็นน่าน่าสักลงลังปั้นใหญ่เราลิมิเต็ดจิเป็นกับบ้านทุกเย็นเป็นตุนจังหลงยังต้องกระเพิ่มจินเทนคาดีนะตัวไอ้มันนะมักกายมันเกินนะเป็นมักกายริมเป็นน่าหุ่นน่าสักลุตะเกียนดีนะยังหลังปั้นหลุดเนี่ยบอลเดนนี่เตะจิเป็นองเกินจงตัวปาตัวจงขันเขียนมันนะฮิบังปาหุ่นหน่วยกันนี่มันนี่นะลุงดำมาอิงนี่นะที่ถึงองไปไม่ว่ากิมขัดเจตัวบ้านฟังเป็นให้ลาตุนียายะเมียงเลยสักอุ้มกันจงนะเม็กซ่าเสร็จต้องเลยสักนาวตัวกันจงนะสังพิเตยองลุงดำมาอิงนี่นะตัวเชื่อนี่นะทูนุ่งสักลายดีว่ากูกมายลำสังกันดีว่ากี่สังก็เลยมุนนี่ก็กะโซมานี่นะขัดเป็นไอ้อุกนาเงียดขัดตัวหินะเกินแต่บางนะอันนำตุมนี่นะเกินแต่บางนะนาลสมอยเกลฮีเอลคอนบอลไอ้จงตัวด้านนำตุมมีนะตัวแต่เป็นอิวไล่ขัดเป็นกิจวิทยนะตัวเป็นกลุ่มขัดซุงโปรแกรมฮีนี่นะตัวกลมตัวฟูลทามินกะโซมาตัวกลมกะละยานาฟิลสเตียปัตทามินกะโซมฮีนี่นะตัวสุงะ
กุมขัดคิดจังนะฮิจิบังนะมีตีโนไมเล่นพินาลุงดำกว่าcertificate กังเงียดนั่นเองนะเกเลเชียนจริงก็สุดสองเป็น dental assistant จีนะฮิหาคงไม่ไปจังนะหาใส่คงไม่ไปจังนะตัวหาไปจัง nails ด่านแต่มันแต่ตัวนี้สักแต่นะกุมขัดซุงตัวเหรียญตกเกษายเหรียญ practical เลียดนี่นะองค์สินสักดีนะตัวกุมขัดคิดจังนะ certificate งาดีนะตัวจังนะมาฮินัสฟิลสงวนจงนะเจสสงวนนัสเซบุงจงสักดีจีด้านตัวด้านโปรแกรมฮินะถุงเงสกุลจีมีมาลกิมขัดจัดเสียเตมาจงเด็กๆนั่งเงสกุลจีนะฮัดฮิกันูเตบาตุงฮิด้านกับลุงดำนากับฮิด้านหนูป้ากันในข้างมันนี่นะลุงดำมาอิงจีตัวตึงเกนึงลุงดำเมย์ตัวน่าขายหนูตกิไซน่ะUnited จะมี United แต่น่ะลุงดำปีน่ะขัดเงินนัวมุงจีเล่ตัวตักใจน่ะปัสยันมินพัฒนานาวตัวงี้น่ะขายหนูบ่อยขายหนูเตนาวเตบ่อยงานาลุงดำปีนาปัสยันมินพัฒนาขัดจงนี่นัวมิงใจมันเนี่ยตัวฮิตเกลฮิทุนีเตเกลอาสัมคอมินีมาสายนั่นไม่ได้หุ่นอมโลตัวอุดิงนังซงนาโปรแกรมนั่นส่วนของกาตัวปักเสียปังกาตัวเลยคีย์บอร์ดตุ้มสักดินมั้งมาสายนะเกี่ยกงดินเทนดีนะตัวนี้เป็นกับ President นูจิดิฮิยามจะมี United ปารินะขวบปูเล่มโลกนะตัวเกี่ยดิ่งวัดหิงินะมาสายนะใครวินโอเป็นกิมอลนายซงอินะจะมี United จีเป็นกูตัวด้านะก็ขังหนูแต่งจีนี้ไม่ได้กี่พอยชีนะกี่มอนาจงก็กี่ถั่วเซลวัวตั้มโจะมีอินคอนมินต์จงก็สุดจังนะจะมีส่วนไหนเต็นซีแต่งมาจงป่าเป็นเล่แอคทีฟเป็นมาก็ฮิวัวตัวสุนัขตัวน่ะบ้านนี่นะ graduate ก็มุดจังนะตอมตะเล่ตำตะเล่จีนะลุงดำปีนะก็กี่เป็นเซลวัวขายปูคิดจังนะขายหนูจงฮิตวินะตัวน่ะลุงดำนะก็ไม่ได้จะมีส่วนไหนเต็นมินโตขายหนูเป็นกี่มอนาจงเสียมินะจงอามาเกลิจอกิลังมาขัดหินะกิมอลนาจงเป็นอาชิตักมาขายหนูขัดหิตัวเกี่ยมาวันเป็นไม่นึงไงไม่ได้ละขายหนูฮินะตุนเกี่ยจงปาดวันอามันชนีมั้งฮินะเกี่ยจงฮิดาละกองดินเทนดีนะฮิตุกุม2017 class of 2017กะลมเต็งเป็นไอ้โปรสุงะก็graduate camp เป็นกะลมเต็งจีนี่มั้งอินะก็คิดทัวปีเต็งขัดไปวิจังเกสักเซลขัดไปวิจังอินะนุเมโยปัสสาวะคิดจิโลอินะตัวชิดแต่จีน่ะกี่ตายเซลอินะผัดนาสุงะอดีตเดินกูก็กี่ปัสยาล้อก็กี่เปียงโนบุจังจีเซดิงยามะกลุ่มมินขัดในปงเล้งจีน่ะNew Generation of Zion ก็ชีวัวตัวตุงหุ่นไปต้นก็ฮิบังเต็กหุ่นก็ฮิเทบังหุ่นปัสยานะดิ่งเล่ปอลเปียดิ่งนะเซมดิ่งมีเตอากายเสียเล่มีเตสุเสียฮิโลซัวมีเตนึงทุพลวนนะมีเตทุพงะนะขัดเต็กก็ฮินะดิ่งจีน่ะการเจียมมานะหุยตัวเตตัวปันจงโลจิงสักยินะตัวน่ะก็ฮิเทบังหุ่นขายป่วยจงนะขายนวยจงนะปอลพิสุงก็ฮิเทบังหุ่นการเจียมแต่ว่าตัวปันกวกสวกสักเหล่านี้จีก็อีนาฮีเกจงลุงดำนาลาไม่ได้ลากิไตตอมโลปะหิมานินะอันที่เสียมุนฮิจังตุงดิ่งเกษาโจเก่งอาจิมาตัว
slow sak pia lao sia tàu pa na mi lap tàu te lung sung ka ngai su chia lam dang sa pening bằng mà lâu pan tin lam tàu pa na mi lap tàu te ka lung sung ka ngai su chiang lam dang sa pening bằng mà lâu pan tin lam ít chang tung đinh kỳ sa dâu kê cả lung sung cả ngày sụt giang aqua dâu đinh kỳ sa dâu kê cả điên muốn cả ngày sụt giang cây vàng liên na hang hi lâu cả pil cả xem nan hi lâu cây tha na hang hi lâu tàu pa o nang hang hi zo bin than na vang lên na kem piu nang tang zo ino tàu pa na mi lap tu te ka lung sung ka ngai su chiang lam dang sa pening bằng mà lâu pan ken lam tàu pa na mi lap tàu te ka lung sung ka ngai su chiang lam dang sa pening bằng mà lâu pan ken lam ít chang tung đinh kia sa dâu keng cả lung sung cả ngày su chang aqua dâu đinh kia sa dâu keng cả điên muốn cả ngày su chang cây vàng liên na hang hi lâu cả pil cả xiêm man hi lâu cây tha na hang hi lâu tàu pa o nang hang hi zo bin than na vang lên na kem piu nang tang zo ino cây vang lên na hang hi lâu ka pil ka xiêm man hi lâu cây tha na hang hi lâu tàu pa o nang hang hi zo bin than na vang lên na kem piu nang tang zo ino min than na vang lên na khem piu nang tang zo ino lung đam mê lung đam ma mê tu na pagen Jesu min to asam hini Hallelujah. Tunina lung damma mahi. Hun jong kiching ma mai na. Hun jong omlai manina. Hitan chang pasien kalson pinate tuni. Hun pate pasien piain. Pol pimite siate upatele. Pol pimim rahat chiatle. Ulena wakwa machiatina. Tuni hilai muna. Kikhom nunga. Hibang hunte. Nung wap na teu nak tak pina lungdam hi chi lungdam thu ko masaing ko pen nena chi takina kanu jong imua tuki chang na hia chamen jong kau pi hi na ke tunga lian hi na to ki zuina kau pen sang kai na ke pen jolai tan li chiang kai na to panina ken ina in ngak chi mai ni ina omina tua banga kal swan to khat ka hi wa ni khat pen kol ka pai le ka chia changa ke kina wak sak ma main atei ma marana kom le kol te khat ng ho tak chiang ina thei lo kai manin na sama mai
ตัวก็ไอ้สุดตักจังนะตาก็ไอ้ลิมเลเบลกอลเป้าอมัสเป็นนะกอลเป้าว่าเทดิ่งเป็นกะลุงชิมาอมปะเลียนฮีตัวเป็นไอ้กิมนายตกิไซนะมิโซเทนตาลีกิมในไอ้มันนี่นะกินองตาลีกิมในดิ่งนะอเวกว่าปิลนาในแต่ดิ่งที่เป็นกังไงสุดที่ตัวไอ้มันนี่นะปัศยานุงเปียนะตนูตะปาลีงเปียฮีกอลกำเจียงหมดตัวกันเป็นกอลกำเจียงต่างเปียนะลีงเปียนะตัวตักปันนี่นะกูอินกวนกูนาวเต็งก็คิดเทนดีว่าเป็นกันูฮีนะกันูเป็นฮิลามุงไปเทนดีเป็นเกี่ยปัสสลกูนาวปัสสลทุมพายนะกูเล็กกันาวเป็นจินมาสายนทุกข์จังเกี่ยนาวมุงไกจังกันูนั้นนุ่งเป็นไอจังกันูเป็นดาขายปนาโกลาเดนาขายนูเกนกันเอาปังเตโตโกลาเดียไปสุกินะตัวปนาเกลกันูเป็นมาเลียเขาเตนะใบหอมตักเตตัวโกลาเกินกวนว่ากิหินสุกเวตินะตัวปนินะโกลากตาเตกุมนิสังกะมันไอมันนี่นะตัวลีเต็งสังกะมันนี่นะตัวปนินะโกลเป้าโตมเทวินะตัวจงนักตักปินะกุมนิสุงสังกะที่มันนะนักตักปินกะลุงดำฮีตุเจียงอินะอดียกินะเป็นตุนีนะฮิอาลูนบ่อยเป็นมาอูเป็นฮีนะตานเลียพากินะดาขายเขาทักตานเลียมาเบกไอเจียงอาเซียปีปันมุนดังข้อกาที่นั่นเดียมนะมาเบกเวลบาลังจิเกยนะตัวปันนี่นะซามเปียอปูเตเขียงตัวกุมไก่ตัวปันนี่นะตานลีตุงเสียเป็นดาขายอำนายเลยมันนี่นะตานงาตานกุกตานสกิเป็นซามเปียกันนะกุมลีอปูเตเขียงสางกะฮีตัวอปูเตเป็นเฮียตูลจินฮีนะอามาเบลตุนีนะเซมเป็นองไปนายตัมเบลเทโลอินะตุเตเฮียปูลังจงอมินะอปูเตเขียกุมลีสางกะเทฮีตัวคิดจังอินะตัวเดนะโกละกุมนิสางกะสุงอินะเฮียปะปีเตจงอินะaku amat jadi ingu nato bora songa kumni ma amhi tua hi na tua pani na Malaysia pai leo na Malaysia pen lak tunu la lak lo pian sangka dan khat tua ina lun boi pen sangka thelo na kum thumbang Malaysia sangka thelowin tu chiang ina hi lai munang tung leo na nau pangte pen sangka lo diu pen kenบางจีเดียอีตุนนายจงยมนายจงนะเปล่าเลยหามตอมคัดเบกอัฐเทลูดิ้งเป็นนาก็สักเหนียวเงาเป็นเด้อนะกอลปะวังกิเปล่าเปียกัดเทลูเป็นนาสโลมาใกล้เจียงตัวเป็นตาเตเปิวมาเป็นลายขัดนาลายเป็นอัฐเทเนี่ยดิ้งฮิเลยตุงอาดีนะลายอัฐเทดิ้งเป็นกะลุงตุบเป็นฮีตุเจียงนะไอ้ทุ่มมีเตปัศยานะเดียกาลส่วนมีเตมันนะปัศยันทุตอกาลส่วนหยัดยิ่งเป็นตัวเกลนำนี่เป็นกังไงสุดเด่นฮีตัวไอ้มันนี่นะปัศยันทุพังเปียนะตางางเปียนะเด่นนะกอลกามาลีฮีนะตัวปันนี่นะมาเลเซียปัศยันินขัดงเปียกเบนะเสียมนูฮินาตุกุมินาตานลังไกนะนุงเดวบังอินะเซมกระปะกัมเพนินกัจตุฮีนะตานลังไอยังอามาเป็นอิมังเตมาตัวบังฮิตายนะจีบังฮินะปัศยันตางตันไม่ทุ่มเละแต่ปัสสาวนี่อุปยาอินอเวกมอนงดามินตุนีนะขัดเวจกินะกตาเตทุมินะบวยละตายจานฮัลซักียากันนะเสพนะกตาเตทุมินบวยละตายนะตางานี่กัจจิเลเป็นมีวมนุ่มไม่ลีเลงากิกุมินมาตังบาลมนกเมกคือมอจีดานาจีนะเกินเป็นตะมูขาสวรรค์ในหิตาไกเวหินตัวไอ้มันนี่นะตัวฮิจังบางจีเดียปัศยันทุบาโตตาเตทุมบังอินะบวยงหลักที่เป็นตัวนี้นะ
นักตักปีน่าอิปัสยันตัวลุงดำทูโกอิงตัวนี้นะตัวนี้นะลุนบุยเป็นนะมาอูเป็นไอ้มาบังอินะอากุมจงอิจิตนาเลยกัลสนาตกิจุยนะอากุมจงจิงเปียนี่นะตัวเต็งโตฮิตันจังอังตุนเทเป็นนักตักปีน่ามาใส่ลุงดำมิงอินะเดน่าจิตกาฮิลายมันกระตุนตะกุจังนะฮิลายสังกะเทเลียนเลยนะตัวปนินังไอซุนนะขัดบังเป็นตัวไอแค่สัวกาเต้นเกี่ยบกินนะเชฟตัวนั้นคนพิเตบากโจเกนเตจินเขาต้องขัดไว้บังตัวอังสัมเกยนังชิดโกมีไงเกยนะบังสังกะสังนี่มันจิโกปินบังฮิตตะเลเขาอินะนะหูนะปันปีนึงอินะอันนั้นเสพดิงจนสักจิเกยนะตัวเต็งโตอากาศส่วนขัดเห็นตัวกุ้งเกนนมนายนะสังกะเทนาจีน่าลายเดลัวอีมันนี่นะเฮียอูดูลุนปีปานะยังไหวหอมปีนาเตหังนี่นะมันจบก็มาสังกะเทินอามีบางจีเดียให้ของสังกะเตมาอาเซียมโลหังนี่นะอามาแล้วอามาต้องป่วยมันไปเทอีมันนี่นะนักตักเป็นกะลุงดำฮีตัวอีมันนี่นะตัวนี้นะปัจจัยนุ่งเปียกตาเตไอตันจังนี่นะปัจจัยทุพังเปียอินนาวปังเตยเลยเบลอามาวีตาเลนด้านจงอมเปียนี่นะลุนบ่อยเป็นขาลำของเลยปัจจัยทุลำเป็นกิไปวัลคนโลวินะอายังอินซุงละมาเมโบลำเนกเล็บโดนโบลำเป็นเสียมมะไม่เวตุจังขายนูเตปอลเสียนจึงเตปอลเป็นอามาวฮิดานไอมูดานขัดไอจงนี่นะอามาวีไปดานขัดก็เลียนปีโมกำตำคนโลนับปินที่บางจีเดียฟงของบางอาเซียนเปลี่ยนเลยบอลสักแล้วจะน้องบอลสักทีไม่ดีเว้จีดานาฮีนะปัสยานินะทุปาฮิตันจังเปียกเป็นนักตักปินลุงดำมาอิงกูนูปาปิลนาเซียมนานี่เฮ็ดเกยมาตะเลงปัสยานินะทุปาจังเปียนะตาเตจงปีจิงนะปัสยานทุปาตบฮีเบียกนาเตจงอเวกุนะตูจังนะกินาเราเลี้ยงนะบางจีเดียมุขลนาเจจงนะกินาเราเลี้ยงงมเฮ็ดเราวินาตูจังนะกำขัดจงทูเลลาเตจงเนียลเฮ็ดเราวินตูนี้จังนะตาเตปีจิงตะกาปัสยานงเปียกมันนี่นะนักตักปินลุงดำมาอิงตุลายตักกินักกระทุงเงินนาเปนะเอาไว้เลยเป็นเบลปัสสาวจงในอินอาตันจังจงตุงนะนาวเตเปวมาเป็นไอ้ลำจีเลยกุมพินาเสเปวมาเป็นงะที่เตดิ่งจีเป็นกระทุงเงินนาฮีตัวมันตุนีนะให้ลายมันนะอีปัสยันหมายเลยโนเตมายลุงดำเกาเทนาหุ่นฮิบังนะฮิเลยตุงอาดีนักตุนีโกดีนะมันพัดนี่เป็นอีปัสยันหมายลุงดำเกาเทนาโนเตมายในใกล้มันนักตักปินลุงดำมาอิงจีตัวเต็งลุงดำถูงโกอิงตัวนี้นะตัวตุงฮิลายมันนะลุงดำเกานาหุ่นสุงโนนาเวกพูนะนุ่งลุงดำปีบ้านุนะตัวตุงเฮียเสียทางเตตัวตรงกิตัวขายนะตัวเบกทำเลยนะกูเสียทางเตเสียทางต้องเป็นมาเลเซียกิมุขาอินาตัวปนาอมข้อมขลายลายตัวฮินะกับเพียงคำว่ากันนี่ว่ากัทลุบว่าเลยอุคุบเดาคุบจีขันฮิกว่าเสียทางฮินเดียฮิกว่าปะเกนฮินเดียจีดานขตากันนี่ว่ากิทัวตัวคอมเลยฮิตันเชียงนะปัสยันตุนิงกิทัวสักขากลายมันนะนักตักปินลุงดำฮีตัวฮินะอีพอลเปียดิจงตุนีไวตัมเดนสนีนี้จงนิปีนี้จงไวตัมเดนไอเตจีนะกิตัวขักกอมกาลาหุ่นเซปเป็นเดเตจีนะอังในขอมหิวจีจงต้องปุลากนัวมิงฮิเตหุ่นสุงอินกวนขัดตัวกินะอังในขอมอินกวนขัดมจะเปียลมาหิวมาเลเซียปันนี่นะฮิลายมุนัตุนตูดงมานะคิดตัวขอมเต่าเทนะลุงดำมาอุงฮิหุ่นสุงตุนีนะลุงดำปีสุมเลไปจงอินในสาตัวจงนางลุงดำปีเต
อีเวกเปียลุงดำปีบ้านนี่นะองปุลาคินิงนะทางโน้นนะวกขัดโตลุงดำปีนะนักตักปีนะลุงดำมาฮีจิตัวลุงดำทูปุลาคิงตุจางนะกังทางเต้นเกลขัดตัวไว้หัวไม่มันนักตักปีนะลุงดำมาฮีจิตัวลุงดำทูปุลาคิงเสียมุงโนเตเลปัจจินเตนะอักษาปุ่มส้มทุมโตตัวนี้นะบอลสักไว้มันนักตักปีนะลุงดำมาฮีจิตัวลุงดำถุงปุลากิงตุจนะยาปูทางลังเตนะกระตูเตทุมินะบวยหลายจังนะตัวนี้บวยลบนาในนี้จังจีนะนำทุมมากให้หนุ่มเงียตุจีนะอากตุยอันตังสัทาวตัวเต็งสิกินะนักตักปีนะลุงดำมาฮีจิตัวลุงดำถูกวิ่งตุจังนะยาป้าส่วนดำเตกังส่วนดำเตนะสิงกะพระเจตีจิตัวสิกินะนักตักปีนะกิลุงดำมาฮีตุจังนะป้าทั้งกูขุบเตนะอลูมิเนียมกวางเข้มเปวสิใครมันนะนักตักปีนลุงดำฮีตุจังนะอปูตูลจินยาฮิลายมุนักแกดีนะปุปีบังสุงปียกกมาทีนะตัวยันะตะขาตุงกวางกวางและแก้วเต็งสิใครมันนักตักปีนลุงดำมาฮีตุจังนะเสียลังเต้นกวนนี่นะตุยดอนดิงตุยเข้มเปวสิใครมันนักตักปีนลุงดำฮีตุจานะฮะมวนเตลุนบอยเตนะมันใจนะฮีเกมราตกิใส่เข้มเปวกูสิกนุงใจมันนะตัวจงนักตักปีนลุงดำฮีตัวมันสุมเลปายตัวจงให้ลายมันนะยังปันปีเตกว่ามาเจ็ดตัวนักตักปีนลุงดำมาฮีตัวบ้านนี่นะตุนจานียกิปันนี่นะกันโกนาเตยจงอินเซปนาบอลนาเข้มเปวายจงอินตุนีจิงสังกิปันินปอลพิมิเตเลตันูตาปาเตยจงอินะกว่ามาเจ็ดนะเซปนาบอลนานุ่งหูนาเตหังนะนุ่งเซปปีนาเตหนักตักปีลุงดำฮีตุนีเป็นนิปีนี้ยังอินะนาเซมจงตั้มปีตักมาอบโลวินะก็ไตสันนายโจบังเกี่ยบังจงลักเย็นเซลลักวันเซลจีดันขัดินอันนั้นหิงนะอินลมเตะกวนไกหิไม่นะตัวมันนักตักปินลุงดามุงฮิบังนะไตสันเตงบที่เฮ็ดลงเป็นเละที่เอาตัวมาอบเทลวินะเอาอบเทซุนเตไอ้บังนะนุ่งปันปีนานุ่งวับนาเตลเลยนุ่งเสพปีนุ่งบอลปีนาเตลจงนะเวกปีนาลุงดำฮีจีตัวเต็งลุงดำถูปุลาคิงไอตัวปานมินทนางอาตาเฮนใส่มันตางนาตูนาเสียทางเตอินกวนจีบังนาอบานนะไปนัวมีมันนะนุจีนมั้นุจีนี่นะองเกนพอเทนละตัวตักเจนะซาในองเกนนี่นะตัวจังเสียทางอินจีบังนี่นะหุ่นอบานนี่นะเปตัวนี่ขุดเป็นนาตะม่วงนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮิดานาฮิบังอาหุ่นหอยหุ่นนัวมงมุสักอามาซานโตปามินผัดมาซาอิงหลายเสียหุ่นขาดงสิมมาซานิงลาเตนัมบัจาเลสอมลีงาตางสอมเลตางงานานุนตางนาหูสันนาอันเนยเข้มเปวเตมีดินนางฮงเอ็นอูอาหุ่นอาตุนเจียงอินอามาวเตอันนาวาคีอิทุเสียงโทซิมนาโตปานทุพังเปียกสักตาเฮน
ตูนี้นะปัสยานินอิทุงเอ็ดนาเตสันีทุงเอ็ดนาเตฮิตาเลปอลปีมีมัลขัดเตอีน้องทุงเอ็ดสักนาเตอุหางินตูนี้นะอากุยอากาเตเนเทยเสียงเทยดีงินะเบียกินะอันกวางเทยดีงาหุ่นหอยหุ่นนัวหุ่นมันพางเปียอิทุงเอ็ดนางดองวางเลียนโตปานมินทันนางตาเฮนกาลุงดำมาอีเกกงเกนโนเบลตัมมาอินะตูนี้นะกามูดีงากิโลมปอลขัดจงมูอินะปอลปีมีจงนาเซมโลเตียงองมูไกมันินตัวจงนักตักปีนาลุงดำอิงปอลปีมีมัลขัดจัดตุงลุงดำถุงก็วิ่งตัวตักเจียงอินาเดนาปะเกนองเกนเตจงมีมัลขัดินลุงดำปีเบคิโลวินาฮิบังอินในเลลัมในวาลัมวาลฮิเฮตโลวาองหูอันเฮวเป็นปันอเลียนเป็นดงมีมัลขัดจัดตุงจงลุงดำถุงก็วิ่งตัวตักเจียงอินาอันโตเมโตกิไซนาเข้มเปวองบวยปีตานูตาปาเตอฮีจงอินาเมลเทอูเลนาวเตตุงจงลุงดำถุองก็วิ่งอินปัสยานินทุพังเปียนตูนี้นะนาวซันตกิไซลุงดำโกนาปอยขามนาเซตกางในสักวางเลียนโตปันตูเลอตอนตุงมินทันนาวลโซนาปะตอยนาเตตั้งตอนตุงตาเฮนหมายละมุนองไปดิ้งเตอจงฮิสางินอทุปีโจเซมเลอามันพะโจเซมมินะฮิบังเงยมาอินะโตปันอามิเสียงโทเตโตอันกวงอันแก้วไทยดิ้งอินะทุพังเปตาเฮนกะลุงดำSasan samto ini. Haleluya. Kita bangin hoy pau pia biak pasien bin phan masaing kong kipat mai na lai sang thomun khat kong sim no ma esai alian som ni lego kan eu som le ni to pa o ko te tunga mavan na hong pia in ko te ma tut zo na khempeu nang ma in na hong sep sak na hang a hi to pan lai sang tho sim na te thuang pek sak ta hen ilai sang tho be ka de ma ma hi ya to pa hang be ka hi chiang a tung me te to pa hang be ka tu chang hidana high school diploma te nga theina dinga to pan ong hi sang mani to pa to lundam ko masaing ai ken jong ka gen nop tam pe mai na kholam pan ong pan ding na ke be kaneu la ki pan kanule ka pa ama sa pen ina kanule ka pa tunga kalungdam na kong sud dinga alian ma kalungdam na ben liet chi ta lian ei changa gen lo thelo ka ngai suna mo hun sau ta te ta jong ina nong na ngai sak leo chin chi thum no ma saing ke pen kumli ka pha ke na ko unaw te pen kumli ka phang na vole kanule ka paten hamsa ma ta sele hamsa pi mai na te di ma mo sangka dinga ong khaden wa sangka kumli phang na le ki nule pa tu ki kheni na kumli pha ka nule pa ten te di ma ong khai na sangam te to ki omina ke pen nule pa ngai phareu chi ding hiam khen zo ma lo sangka nom lo zo hi tuan lo yang nule pa ngai na teng to pen sangการน้ำโลยการน้ำโลนูเล่ป้ามาตอมน้ำสวยอากาปพี่มาเองเทไลมาตัวไอ้นายยังนูเล่ป้าน่ะไอ้มันแต่ก่อนจีของอินสมเลียนงาอมนาหินตัวบังจีปิลนางอ่ะไปมาดิ้งจีไงสุดจังตรงไอ้ที่เทียนเลยยังนูเล่ป้าน่ะก็ว่าทางดิ้งไม่น่าหำสันนาเตะทัวกินะโลเตะเขาไอ้ตรงนี้นะซีปอยเซ่ไม่ตรงนี้นะbusiness tom tom te se mina ko mai ko ata te yong I dong khwal na hang ina mo ko pil na ka nga theina ding amau ten pil na zong thei nei ke ma ta sele ko ata te ding na pil na thu pin na te thei na ong dei sang na te mo kanu le pa tunga lungdam ma mai ing te di ma ki ka veng veng ina ke be kanel la nu me lu pasal lu ran hi ke yeเข้าไปมาว่านูเลยป้าถูมังดิ้งลูตะกี้มังเล่าจีดาเนี่ยที่ดิมของปันมอโตเขตไปไหนเลยแบบไต่ส้มนี่เลยไต่กว่าไต่ส้มถุงกิมเป็นเกี่ยมอโตสบายจีอาเจนเวงว่าเข้าไปด้านตัวด้านจังเส้นหินานูเลยป้ากีดเว่กิงไงเว่หิกังไงสุดจังลุงซิมละเข้าไปทูละมังโลละมันซ้อมโลตัวด้านเนี่ยกี่กำตายน่ะยังนูเล่ปานอีดเว่สังกำเตนส่งที่นาวซันบังจีสุเซนดิอามานาวซันบังvùngกับสันจีตังไว้มั่วกำมินปีเว่ของเราตั้งวิไลเว่ตัวด้านเจียงเส้นก็จีน่ะฮิมาตัวเซเลอามาวเตนอันเอาก็หินาเตก็อุเตมาตรงนั้นส่งกะลุงดำโกนาฮิปะมั่ว
ทุมังโลหิมาตะเซงแรงเอาเมาเตองอีดงคอลินะมอสังการในดิ่งเต็มเตหิเลกลุ่มลีไลของให้เลเอาเมาตันเกียตันกว่าตันซ้อมอากาศดิ่งที่ตายนะตัวของปนาหำสนาจงกิทวกตัวเวปิลนาหนูเลปาตัวกิเห็นมาตะเซงปิลนาหนูเลไปน้องก็อีเวจะกะกูเลอูเตตองก็อยู่จังสังกากมาอาตันคัดของหิจังอันกิหวนตาอันก็หวนตุงบังเวลบุจิมาสวะขี้มั้งยังตัวว่าปันกิปานีอูเตสองอ่ะผมบอกนะหนูเลยไปก็อีกตัวก้องกายจิงสังถูลุงหลุมนายตัวว่าไงฮิเลยตัวบุกจะหิบกันซ้ำแล้วไอ้ที่มาเลยตัวจะส่งปนาปีนากิจงจิงสังกิโตอันหวนไอ้จงไอ้นาฮิแคมเปลแต่จังกูอาสอลัวสังมันปลายตัวเต็งเล็กกี่ตัวตาวันเต็งกิลวยมันกันเอากิมหลังไปปะจีดานมั้งตัวด้านปีนากิจงเงินตานงาจังกิกะจีนี่กอลกามาตานงาจังตัวปานงกัวจบปีตานงาจังกะเทมั้งตัวคิดจังเงินฮิจิบังเงินUSA กามาตุงเงินปีนากังอาเทนะฮังจงกระเป๋าตุงมาอาจงกะลุงดำมั้งตัวป้าตุงมานับบัตรขากะลุงดำกระเป๋าจงฮิจิบังเงินตัวป้ายาอเมริกาปัวกินกูเต็งสัมเทนมั้งหำสนาตัวมาตะเสลอเมริกากิตุงเงินอเมริกากิตุงเงินกอลกามาตานงาฮิเลฮิตกาตุนเพลตานกิรักกะตัวเววายมั้งลุงซิมเบลโอ้ยจีบังจีเปิลมาดิ้งจีห้างละลายเบลพี่สังเกตตัวตุงจุนกลุ่มตกกิตุงจุยเล่ลายพี่ตุงต้นตกกิสายาจงก็ฮิสามินลายเบลฮัมซาลายลูดเพลเล่ตัวเจ้าขาดากินลายพี่เก็บเบลเตนเชียเสียมากิสายเตนเชียจงหลบสายนะยังตัวเตนเชียเป็นกับพี่นี่มัดสมกุงาแต่เจเน่ตัวปันเกยกับขี้ตุยลวงแกหินี่ดังกอลกำลังพงเลยก็มาเตียวบังฮิจิตัวปันกับขี้ตุยตากินลายหันจำนี่ไงจีหลบนาลุงซิมินาตัวปันหันจำตัวนะมั้งตันเก็ตก็กะปันนักเก็บปันตันเก็ตปันกระสังปันจงป่าตัวนาไล่ดันมั้งดิพอมาคัดกังอาเทียมั้งตัวจงตัวป่าตัวลุงดำกะโกมาซาฮีกันนู้นตัวเตเบิลเก็บสักตัวจังให้สู้กิกาตัวน่ะฮิจังดงกิตุงตัวอินมั้งกันนู้นเลยปังอินน่ะมาสุมเลยไปฮิตเลยUSA ตุนจังแบบสุมเลยไปตัวจะฮิเกน่ะกอลกัมเตลัมกอลกัมมาลายเตทูลุงดำกะโกกุนบนาฮิจอยน่ะตัวน่ะฮิจังกิตุงใต้น่ะฮิจังเป็นไฮสคูลฮิพอดีน่ะไฮสคูลเป็นไฮสคูลจังตัวฮิดิ้งจิเลงเป็นเซปเทลว่าจงกะลุงดำไฮสคูลตัวปันจบปีกะลุงดำเฮียงฮิจังเบกตัวมั้งขอสมโลวิงน่ะกะไมลัมกะเกลน่ะกะสมน่ะเก็บเบกเก็บมาเมเจอร์ดิ้งเป็นnursing เห็นมั้งกลุ่มนี้ nursing associate ตัวกลากสมาตัวคิดจังbachelor ตัวกลุ่มเลียก็จะสมาตัวปันกังยิมนาเตทุ่งกิมปีเงี้ยนะดิ่งจงพอปีมีก็มาเป็นเต้นจงทุ่งเงี้ยนาหนองพงนะดิ่งองเงี้ยเบลายิงเกี่ยฮิจบังก็ดินเทลุงดำเปิลมามั้งนะวิกบุญตัวปันทุฟังเปียกสักตาเห็นลุงดำมาไหมตุนเสียปาเสียทางคุณอาเปตเอาที่นี่คุณเป็นอาตมวงนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาหุ่นตัมปีตักในเนี่ยอีกปัจหินาตุนในก็องศาเป็ดตายนะกิมมาตอลมาขินจิกงเทียฮีทรงเนะตัวนี้นะกะลุงดำนี่นะกูลุงดำนี่นะองลุงดำปีเต็นตนะกิมเนตอลเตทวกเต็นตนะองตุงคอลขปีตุยปีนุเลปาเตเลสังกัมเบเลพงเตเสียเตอุปเตปอลปีบุปีตงอาอีเบียกใจสุมิลงดำถูกกงมาซาฮีนักปีตะกินาลงดำฮีกะเกนุบังอมยำชิเลอามาซายนะอิโซกัมอีคำตุงนุนตังนาอิลุจางะนำกุยหักกลเตกิปัวเสียงเลบอมลางเตอีคุกนามุนปันินลูกคนเอลไกเลลูกคนเอลซุนโตองไลสักอวังเลียนมาอีเบียกเจสุปเสียนโตลุงดำทุกกงมาสาฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยากะลุงสิมาฮิตุองเลียนมาไหมตัวนี้นะเกี่ยมาอีส่วนเล็กหักสูงปนินนงกุมินนาวตัวเงี้ยนะองโจเทียน
tu komina naw san ong hi kikin lungdam ka kowa to pan khangui ong khel tak takhi mo itoi tu le hiam te panina ahumop lai sang thobu tong lai saka nam gui te hakol te le seng te bom lang a ilutung kingan tu te khuk lai takin lukhunel kai nel zun tong lai sak tak takhi mo china to pa tong lungdam thu ka kowi hallelujah hallelujah hi thu pa ivek pi tung athak nang tung ta hen lai sang tho mon khat ong sim ning ko in ni ki pola lungdam kong ko thubul phu dia to pa nong pia hena lai sang tho ka dai ma thu ka nget ngele to pa nong pia na ong sim lak ne to ma khari pau na alian sagi aneuli pau nak lai sang tho alian sagi aneuli pilna na sangam nu ding in neyen la thumu na lom it pen ding in neyen to pan thu pang pek sakta hen pilna na sangam nu ding in neyen la thumu na lom it pen ding in neyin tu ne na keidin mona pilna le siam na kalo zo het ke ya a hi zongin ke yi si san gilga sung panin kata te abanin tunina gwalzo na zola ang luai sakin gwalzo na tuang dunga ong tusak ong lam sang ong toy sang ibiak Jesu pasien tunga kalungdam na pen lian ma hi china ibiak Jesu mir kong pulaki nuami hallelujah hallelujah now san again ma bangin nu ngai phadiak pa ngai phadiak tenima hi zo to kina in ki sap sakin sang ki koya ai zong na ama guakin loibo lam ka mo to pangin ong po un chin mo to te khonangen ong po zel waive mun te ko na ong khezel ko azing te khak zel kal khata thum be li ang tung banai ve ma mo tu ning to la ko zing te khak kik pa ama thai tang tung kik pa chi da la a hingia hin hila chiang donga tu ni na gwalzo na pilna lukhunel kai alutunga ong king hak pen ang tang yating kalung dam ngau hi to changin to pa thu pa to ama ban ding nong thu ke sang nau hi na to pan thu hang piain a kolei zom na ding sumle pai te zong kumpi panina a fulina ongai na lo kik akul vet lo namte chibil belai hallelujah a fulina nga thei toy ma turina kalungdam ma mai na atul som bang jam khat abe ve kum khatin tua asayan khong gen chang na o nang hi bang nga theya lamdang sie katanu tak tak na hiam kho achilai kai ve ta hena kalungdam ma hi chi gen pha ing ta chana tuni nela don ai zona bang kim ong din pi nak pi takina vele taka ong dom towa ong din pi agima tolte thaleng ala sumte ne sal sumle pai abete upageni nonggen khini ma konggen kik non keidinga ta ser tuni ipu ipate kampau takena katon niu kai niu ong zawa ong pai adiak diakin mo ya sia paule liante in kuan bang kamua ya sumte nuta nuniang te bang kamua nak pi takena kalungdam phadeu hi nong pai nau nai het lovena nong tai wang le hun tampi le maban tampi tak te nu sena ko vai ong ai poi mo ong pai nei manuna hilon parinong lungdam na le za ta na ang pia ing en kalungdam ma hi hi lai seng tho pen to pa nong pia khina pilna na sangam nu ding in neyen la thumu na lom it pen ding in neyen chi pen to pa nong piak liao hina toy mana kata te adina hi kamal song
ตัวปานสะเทาเนี่ยสักแห่งละองค์ตาเทียมสักทุพังเปียกสักตาเห็นฮาเลลูยานักปีตักนาลุงดำฮีบางใบองเจนาตูตุงเป็นกูวายองกิตัวเจนะอินกวนขัดบางองตาเลขสักคอมขินสาจงอิเตจีนะอากิโปเลนะเฮียขายโนเตอุนาวขายโนเซียนเชียงลุนบ่อยองเล็มตกตักเชียงโกจงเจนะกิโฮเลมินะกิสวงเฮ็ดโลตักนะอินองโกมินะปอยองลาฮิองไอหางนะกูปอยลักเด็กตัวอภิยังฮิโลเวนะอุปเทนะโบเทนะปอลพิเทนะเสียเทนะน้องทุกิมปีนาวหางไอฮิเจียงอากิมัวลสวฮิจิจงองเกนกิกพาผ่านหัวมิงเอฮาเลลูยานักฟีตักนะกลงดำฮีหุ่นเตจงกิจงนะตำจงเกนนอนเกดิงะนาวซันเป็นขยัดขันนี่ขัดนี่ของปนินะอากิปันโตตัดเฮียมอตอจงฮอลฟังไหนโลมวงโลก็จะฮอลสักไหนโลอินลานนาเบลเลยองพีนองลักดิลเบลินอะไรเซนเบลพีนไอเกินจีบังได้นะมาบานดิ้งเตจงนับพิทักษ์ทุ่งสักล้านละแต่จะอนาวกิมเล็กเป็นตุกุมตานกัวเฮนะเปียงตองเป็นตานลีฮิปนินะเสียส่วนin again zel กับพกผ้าหิงตานซ้อมน่าจูเป็นฮิโลฮีเจเวมันฮีไฮสคูลมันเทน่าดีกลุ่มซ้อมและกลุ่มทุมอิสินกูลฮีตัวเราเป็นกิมันเซาเป็กมาเราฮีจีน่า again เป็นกับพกเอาอินะตุตุงองค์ตักจังเปียงตองเป็นตานลีฮิมอยจังป้ากาวซันบังเกยฮิบังดานากระไรจวดเทน่าดีงกลุ่มยัดตะกิดสัมลายไม่เตจีน่ะองค์ข้าศึกเงาเกยเวแต่จังเสียส่วนเงินเป็นพกผ้าไปนักมันมาฮีตานส้มเบกิโลนะตานส้มและตานนี่ตักปีมาฮีจินวมไกเวฮาเลลูยาแต่แม่ตัวนี้นะกลางตันนาองค์ปุรากิงไงบางใบจนะอันเลตุยตกิไซนะองค์เนกสกุลลิมตะเกลลิมงจิสกุลละลิมตะเกลลิมงจิสกุลละเนกจิตังเนกสักว่าจิงเงินพาผ่านวมิงตัวจังตุตุงเป็นน้ำนี่กูจงกอมุงนาวสันเป็นตูนี่เลสอมเลกุกจูไลนี่นะจวยเสกัมบุบโจมีอาจิงฮิเกยมาเตเลตัวปันอาจิงน้องสันสักนะมาไกเตอินเตลนางเปียกสักหมอกนะโจเลียมิสอาจิองะอินตัวจงตัวมาไอโจโลตงโจโลกันมันตูตุงเป็นทุพิมานำนี่หงกอมฮิยงจิจงเจสุมินตงปุลากิงไงฮาเลลูยาฮาเลลูยาเขาส่งมาไกสิไอทีเตตัวมาหกปีมันโลสอนลายอินกี่บวยงอไปละเห็นตูตุงเป็นอังกอมกบก็เกี่ยวกับอินนี่ว่ามองอมใช่งอมมองกอมนี่นะอาโซเลียเลยต้องขังบังซะองกิลุมเล็ดกี่กะฮีส่งอินจินตนทางเล่นยังในจินส่งปรินโซเลียมิสอมกิ้งไงนอนเหล่าดิ่งมาโซเลียมิสก็ส่งปนาอากิงอากิงส่งไงนอนเหล่าดิ่งตัวเป็นอาทุพิมาตัวโตองโกเมนะอายตรงกะฮิวฮีตัวสุวรรณสมาฮิโมฮีแต่มานะลงดำมาเสียเปล่าเลี้ยนขัดเวียหุ่นสัตว์นางแกนินเสียทั้งหอยอีกสักทุบปีฮิโลเวนะมีหอยสักทุบปีมีหอยสักนาโตโซเลียมีสิงห์ในจังเนียงตุยเบกตัวอายเชียเวตัวแฟนตุนยังตุยตัวอายตายเวแต่เห็นนักฟอกตัวซองเด็กสักนักกัมมาลีจีนะกระเจียมเตฮีแต่แม่นาตัวตรงเป็นไฮสคูลองกวลโซลูกขนเอลกายเล่โซเลียมิสตัวนี้ซ้อมลูกกาโซไลนี่เอางะนาโตองกอมหิวจีจงตัวองปุลักกี่ไงกันลงดำเมย์อีเวกปีโตปัดฟังตรงตาเห็นกอมดิ้งของอมลายและหอยดิ้งฮีกองไอ้กอมตำมาไอมันนี่นะ
plus ในตัวเซลดิ้งยังเอ็นตัวนี้เป็นนักกิจกรรมตัวเซลอะไรมันนะนักพิธีนั้นลุงดำอินไม้ละมาจงกว่าจนาตั้มปีตัวปานังเป็นเซลดิ้งฮีจีทุ่งเงินนาเล่อิเลเมนนาฮีตัวตักเจียนะอามาตัวลูกคุณเอลกายอ่างตันเอาเต็งเป็นเบลเอางงว่าจงโอเต็กจงในสามเวนมาเตนัชมาอินเจียนปัสยานี่นะตัวมเตกขัดขัดตายagain อุเลจงagain เทดิ้งฮีอินะอายังอินะอีหุ่นต้มรวยมันนี่นะตัวเตอินะคิดำดดกิกไม่นี่จีมันนี่นะตัวนี้องเกนนอนโลสวกินงงโอเตคงจงขัดนี่ดังอินะกระตุนจีไลนะเนียงตองอินงาอินข้าวหัวขัดกมูกระเจ็บเตะขัดเป็นเบลนับวินบองบางอย่างลอยนักเพดินเดมาสินเตกัดชีเลลอมเต้นฮีสมัยจิบิลเบลเอาหอยมาข้าวหัวขัดินข้าวหัวเลยจิบปงโมข้างถูขัดเอาเมอินบังโตมีโลเดียวอ่างทุพาอาสางเดียวจะเอาเตฮีนะตัวตักเตอมาจงฮิตกาอ่างเตวมีโลเดียวขัดมีดังเตสางอ่างจอกเดียวของจงเอามีจีปัจจัยทุพาขัดจงเกยมูสังนาขัดเกณฑ์ทวนหวมลายไงเฮ้ยลุงดำไม่ไหวลอมเตอิตุนาองเตเป็นอินไว้ละมาตัวตายำบยำเตลงมั่วอินาเดินเชียงอินะอีเวกปีไม่นะอินไว้ตัวกาอันกวางขบดิ้งจีเกลในมันนะกว่ามาเตกนักปีไตน้องไปแคมป์ลุงดำมีตูน่ายาปอลปีลำปนินาอุปปานลุงดำปีนาหุ่นต้มนขัดจังอินะตัวตักใจนะทุ่งเอ็ดสักนาตัวหุ่นละตัวลายดิ้งเฮียงฮาเลลูยาที่ขบถุงบางหนอนเก็บมาเต้มีอินเวลัมตัวตามินเตมอปอลพินอิจัดไงขัดหิไม่นาเฮลายะลุงดามาปอลปีอันเนกปีนาตัวกิไซนาปอลพินลายนกขัดเปลือกจีนาอิจัดไงขัดหิทุยนะเฮลายะพายก็พายเตะเสียจริงเตะเลยหลุนเตะมั้งมาอยู่บ่อยงานนาลุงดำปีนาปอลปีลุงดำปีนาปากแกน้องสางเลยมั้งจิไม่นี่มาป่าเป็นสวกไอ้เจ้าปล่อยบอสักเฮลายะซาซานมั้งซาซานปอลปีนาอันป้าเตะนูเตนะลุงดำปีนาปอลปีกว่ามาเจียสามีนะฮิบังอินะปอนบอลนั้นไม่นะปอลปีลุงดำปีมาฮิจินาอินะเสียทั้งสามสังเลยมั้งเลสงเปียนาเป็นต้มินาตัวฮิจาวินอายังเกนตอมจิกขัดหุ่นสดแหวะจังมั้งสอบเลยเวเชียงตุนีอีปอยเป็นกบสีด่านตั้มเอยินกบขายสีด่านวงกบสานสีด่านมั้งไอ้เจ้างยาเสียนจริงเลยขายไอ้ดิ้งเป็นเบลลุนตองกี่กบโตวินาตัวเจ้างอินะยาสาสานจงอามาบอยเบคิโลนาโจเลียงตัวองกี่กบตัววินาตัวเชียงกบขายเละกบสานมั้งกบสานทีเดียวตัวด้านหิมะไก่ใจหุ่นเป็นอากิเบลลำไม่บ่อีกิปันมาจงเชียเมนปั้นลมพิฆาตเกณฑ์คิดเเอาหุ่นลงดำหนามั้งลงดำหนาแต่ชิปันนาเกณฑ์คิดตัวเชียงมังไล่จงสางโจไล่จงสางมังกางเต้คนโจล้านสายเวลนักทุบปีศาจตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนอารมณ์ดังเปลี่ยนเห็นเต่าปานาอิหิด่านขัดกี้ขัดแหกินะเต่าปานหลามสายเต่าปานให้เจ็ดปีสิบปอลเป็นทุพาเปียกจีตะกาเป็นไม่บ่ลำดังสายเรียนของฮิลายะไปเทโลของเตนักตุนมาเต
ไปที่หลวงกิสายข้อนาวปังเตกิเลเลยจงละตัวพันกุยเสเลยบวยงาลูกคนเดียวกันคู่ล้อมสังกังงี้มาเร็วสมเวียงตัวพันอะฮิจะพิสิปอร์พิเป็นป่วยนะนักพิทัยลุงอดัมมาตัวมันตัวเนียบวยงาเตเป็นทุพีสมาไม่จงหำผ้าสมาไม่ไอ้จงอินะฮิบวยงาอันนี้นะบางตันเฮียมหัดหำสันนาเย็นเทนาอันนี้เป็นนะอีมุดช็อกพิเปียโทเตนะโมไฮสคูลเตปอลเป็นยิงสังในใส่ของอาสาหลับยิงจีของเป็นเบลอีมุดช็อกพิเปียโทกูเลยโมตัวบางด้านหำสันนาอุดตะเกยเลยฮิเตนาหันเสียมนาทุงต่อนาหลอกเจนนาฮิทุงเอ็ดจงกิสมาหันเสียมจงกิสมเบเวฮิทุงเงินนี่มูเล่ฮิเตตัวเราฮิตัวไม่นะฮิจังหันเสียมไม่นะตัวนี้นะลูกคนเนลกายอ่างเทอีน่าเป็นทุกปีไซไอ้จงเละละมาอเมริกาไฮสคูลเป็นคุมพิเตนอันวางนี่เนะหิมอคิวสังลายวงกลมลายตัวนังอนาไฮสคูลดิปโลมาอ่างเจ้าเราเกี่ยมลายหมอใครไปตัวเจ้านี่นะฮิตยังตัวปันงัวโซปีนะมันตุดปีนะอิมาชวนกอลกัมป้าอินเกนเลยหังตานซ้อมสินิมาตานซ้อมดานไฮสคูลมันเฮียไฮสคูลฮิตเจนะกินอาถอยมาดิ้งฮิดาเนี่ยไปก็เลยเป็นเลยกิสปอร์ตที่นะเลยกิสปอร์ตที่นะอาพิลเดียวอาหารเสียมเดียวอามัดทำเดียวเตเป็นกัมปานีเต้นหัวไอ้ตรงนี้นะบางสิเดียไฮสคูลหลายบางอันของกี่วากิโลน่าเจ็บเจ็ดอากูลไอ้ไม่นะมาส่วนอากิกโซอาเข้าโซอาหัมสะโซตัมปีตักอมไอ้มานะนักปีตักอินองหันเสียมลายอุ่นสินะจงคนว่าขานว่ามาหันเสียมเจ็กจีตักเจ็กกูเลยหันเสียมสิเตอะไรเบกเลยนะอาสุมจงจนกูเลยอีหุ่นจงเปียกกูเลยตัวมันนะตัวบ้างอีหิตกไม่นะมีทุปีอสวกเทอีหิไม่นะนาหานเจียมนาเศร้าอาบันสมุนสิตัวเป็นคนว่าขานว่ามีอันนี้นามีปีเตอิลอมเต้นลูกคนเนลกายงาอเมริกาตุเพลพาว1 2 3นังอนสิมเทโลสินนวมโลอูนโลลายอเมริกามังเป้านะขัดปั้นสมเจ้านังอนสิมเทโลปวนเข็บใส่ข้อหน้าเสมนวมลายเวียงไอ้เต้นลูกคนเนลกายไงเลยไอ้ตรงขัดปั้นสมเจ้าเบงมังเป้าสินแต่ดิ้งยังก็เต้นมานี่รักชนะ ZPC เต้ใบล้อชนะZPC พอลปีนาเลยขัดปั้นมังเป้า1 2 3 4 5สมเจ้าเป็นมาจีเทโลเตเป็นกี่หอมดอกเกี่ยวจีไล่เลี้ยงสาวหลงมาตากี่ใส่เขาเลยไอ้ตรงนี้อีกคำเป็นมังกังกามีลมเต้นลูกคนเฮลกายบังกุมซ้อมและกุมที่บังสังกายเลยอีน่ะอีจุดข้าลูกคนเฮลกายอีง่ะไอ้เกยตาตรงนี้นะอีคำเตอีนัมบัดเบกปันเซตเบกกอลกามาABC สิมเงยเกยเพี้ยตรงนี้นะตานจงไปเงียบทีแรงอากิรองเทโลดีเวนไอ้ตัวมันปันเซตเบกสิมเทนขัดปันสมจังเบกหันเสียมนี้สินะเกณฑ์ตัวตึงอันเกณฑ์ไปหิงเอ้ทุกเกณฑ์นัดเตตัวปันทุกปันสักเนาะลงน้ำไหมตัวนี้อีเกนแคมเปลอิปุลาแคมเปลฮักกิจิงเลียนโลเกยจงอินะฮักกิจิงแค่ดิ่งอินะตัวปันและมีมัลขัดอินะฮักกิตังซัมไอสักเตเบลาปินะลุงดำโกนายจงอินะฮิดิ่งเกนดิ่งกิตังซัมเตจงอินะเบลับตอมินะอเวกปีนะกิจิงสักนี้อาจจะอุหิตาหังติวนะตัวปันทุพังเปียฮีpasien happy na to hi banga na pangte lukhenel kai nga thei ongkipan sak thei
ai na te nak pitan lungdam hi hang chi tua hun top na hian la tu na pasian na sem te zongina polpi akwa matekina thunget na khatve ivek pina ya hi san munang pai toina thunget sak nge ngai ina tua atop na pen pena upapa shadow khamina anek thunget na to ong khak sak le chi ama chel son lai ni happy na to apai the teng ong pai na amau te hi san mun ma pana panina thunget sak na nei ni amau tenget sak ni kuk din le ba ai lê việc pin là thung nàn này nè là mò lại ai là chiang thâu tàu pa tu ni na tàu pa hela na ta te nang ma thu piang na hang ina buol zo na matut na ngai na tàu pa tu ni lung ram ko na hun te hi bang na tàu pa nong kal son pi man kalung dama tàu pa na min kong pan hi tu ni nang ma mina tàu pa hi bang a tàu pa lung ram ko na kan na teu nang man thu pa nong pia tua chiang anong buol zo pia buat chiang tàu pa nong makaya buat chiang tàu pa thu pa na piang man kalung dama na min kong pan hi hina ta te hi chiang ong buol so na hi chiang buol zo pina hi chiang thu pa pia na hi mangin mai la ma jong tàu pa nang man thu pa pia na tàu pa sian oh ma suan pa tàu pa oh sin la di ma suan pa man tàu pa na man so pia oh hang sa na tàu na ma na pa alung kun na ma bangun tàu pa nang man thu pa tàu pa na kong len hi hallelujah amen tàu pa hi thân na pa te ya nang man thu pa kong pa so pi kong pa ko sa ya sagende hallelujah hallelujah siang thong tong pa tu ni na tong pa nang man dong de sak na hangina hibang in tong pa na ta te na lukhunel kai ngai na gwal zo na matut zo na dong pia hi matut na te tong pa nang ma hang hi sin to pa na tu lungdam thu kong puak ko hi o ma son ma ban am lai khem pe fil na chim na sin na ding o ki sam sum le pai a ki sam silam na lungpil na ha kan na chi tang na khem pe topa nang mana mau te tunga topa tung sakin la ama suan no tin zowi te ading nule pa ading in polpi ading in mimuan huai mi suan thaga so dong topa nang man thu phang piak sakin o bek tham len topa tu ni na zong hiamang in nang ma tunga lungnam ko na china neng na don na nei ding in topa o vai hom na te wa topa ei chiang topa nong bol so pia nek thei don thei ding topa nang man nong bol saka bek tham len to bo sian hibang ato pa inang ay nahang aluang kia ape kia na tate sumna bay na te thuking na pasien in to pa nang main sem na bo na to pa sumna hilo in to pa men na hisoy na mai lam ato pa o to pa mawang sem na to pa nang man tubang pia sakin o nero na tate pumpitak sa to kilama silam na sa na khalam salam kilam tak na an siang to an man panong so sak dingin kaum pa Yesu ka pasien na min lungdam kawin kazang ding hi amen.